ขอนอบน้อมเอาคุณพระแก้วเจ้าทั้งสามประการอันมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์คุณพ่อคุณแม่คุณครูบาอาจารย์คุณศีลธรรมกรรมฐานจงมาปกห่มรักษาครูบาอาจารย์พระเจ้าประสงค์ทุกรูปปกห่มรักษาประออกไม่ออกศรัทธาตั้นสาธุชนคนดีผู้สนใจใฝ่ในธรรมทุกท่านขอนอบน้อมสักการะบูชาองค์พระแก้วเจ้าทั้งสามประการอันมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์สักการะบูชาองค์พระเจ้าสี่สองเมืองซึ่งประดิษฐานณบริเวณม่อนพระสี่สองเมืองดอยนางแก้วที่นี่สักการะบูชาพระธาตุเจ้าจำลองทั้งสององค์พระธาตุเจ้าดอยสุเทพอันเป็นสัญลักษณ์ประจำเมืองเชียงใหม่สักการะบูชาพระธาตุเจ้าดอยตุงอันเป็นสัญลักษณ์ประจำเมืองเชียงรายอันเป็นที่กราบไหว้สักการะบูชาของบรรดาพุทธศาสนิกชนทั่วล้านนาและทั่วประเทศทั่วโลกน้อมระลึกนึกถึงบุญญาบารมีของพระมหาเถระทั้งสองรูปพระเดชพระคุณพระเทพวิสุทธิคุณอดีตเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่อดีตเจ้าวาดวัดบุพารามตาแปเมืองเชียงใหม่พร้อมกับพระเดชพระคุณพระสุนทรปริยัติวิกรมอดีตเจ้าคณะอำเภอเวียงป่าเป้าอดีตเจ้าอาวาสวัดป่างิ้วที่ทั้งสองได้เป็นเนติแบบอย่างให้บรรดาลูกหลานได้เจริญหอยตามจัดกิจกรรมสืบกำกึศยึดเจตนาเสริมสร้างศรัทธานำปาประชาชนญาติโยมท่านผู้ฟังที่ฟังทางบ้านหลายท่านก็ตื่นขึ้นมาตั้งแต่เมื่อเจ้าตีสามตีสี่มาจนถึงตอนนี้เวลา7 โมงกับ6 นาทีหลายท่านฟังตั้งแต่อยู่บนที่นอนหลายท่านฟังตั้งแต่อยู่ที่บ้านจนเข้าครัวเข้าห้องน้ำมาจนถึงฟังในรถเตรียมตัวออกเดินทางไปตามภารกิจการงานหน้าที่ของแต่ละท่านละคนบางท่านก็ไปทำงานซึ่งวันนี้เป็นวันอังคารวันที่2ของสัปดาห์ที่ญาติโยมจะต้องทำงานประกอบสัมมาอาชีพเลี้ยงดูครอบครัวจุนเจือลูกหลานหลายท่านทำงานราชการรัฐวิสาหกิจและเอกชนการใจถนนเฮาก็คือตั้งอยู่โดยความบ่ประมาทเดินทางเพื่อนร่วมเดินทางตามท้องถนนก็คือมีน้ำใจซึ่งกันและกันการเดินทางนั้นก็จะได้ปลอดภัยญาติโยมที่อยู่ที่บ้านเป็นคนเฒ่าคนแก่ป้าอุ้ยแม่อุ้ยวันนี้ตลอดทั้งวันก็จะได้ติดตามฟังรายการถ่ายทอดสดงานม่อนพระศรีสองเมืองซึ่งวันนี้เป็นงานสำคัญญาติโยมทั้งหลายจะได้ร่วมกันอนุโมทนาบุญท่านที่มาก็ได้เป็นสะพานบุญบางท่านได้ยินคนนั้นมาคนนี้มาไปบอกกล่าวก็ฝากกัน
บางท่านบ่ได้มาอยู่ที่บ้านก็ฮู้บรรยากาศอนุโมทนากับพ่อแม่พี่น้องศรัทธาญาติโยมทั้งหลายทุกคนตัวต่อไปนี้จะได้มอบหมายคือกับท่านสมชาติชาตะปัญโยอุทยานธรรมพระสุนทรมุนีได้ทำหน้าที่ไปจนถึงเวลา8:30ช่วงนี้กำเดียวถ้าพัฒหารเจ้ามาก็นิมนต์ตุลุงยองได้ฉันก่อนฉันเรียบร้อยเวลา8:30ก็มาเปลี่ยนท่านมหาก็จะได้ฉันเจ้าห้องต้อง9:00ญาติโยมเขาเปิ้นก็จะทยอยมาอันนี้ญาติโยมทั้งหลายก็จะได้ฟังบรรยากาศหลายท่านที่ดูภาพก็จะได้หันว่าบรรยากาศในงานเป็นอย่างไรอันตันใดเปิ้นตั้งซุ้มจัตตาลานที่เปิ้นทำกิจกรรมเป็นอย่างไรเปิ้นร่วมบุญกันเป็นไหนอย่างใดนั่นก็ติดตามรับฟังกันส่วนธรรมภาพก็คงบ่ได้อยู่ในส่วนประชาสัมพันธ์ปุณจะเข้าพิธีปุณถึงจะได้มาปะศรัทธาญาติโยมก็ขออนุโมทนาญาติโยมเชิญชวนได้ติดตามรับฟังกันไปขอบคุณสถานีแม่ค่าย FM 104.50 สถานีวิทยุพระพุทธศาสนาการศึกษาและวัฒนธรรมได้มาเป็นแม่ข่ายกระจายเสียงไปสู่ศรัทธาญาติโยมผู้ฟังทางบ้านท่านอาจารย์พระครูสมุวิสุวัฒน์วรกิจโจผู้อำนวยการสถานี FM 104ได้ช่วยกันทำหน้าที่ดูแลได้ควบคุมเสียงได้ควบคุมภาพบางครั้งก็รีโมทเข้ามาตัดหันบัจับตัดนี้วิดไปจะเติมที่ไหนขาดตัดใดก็ช่วยกันพ่อช่วยกันดูแลเพื่อเป็นสะพานบุญไปสู่ญาติโยมผู้ฟังทางบ้านญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลายพลังแห่งความดีจะดึงดูดเปื้อนดีๆเรื่องราวดีๆมาหาคนดีอยู่เสมอวันนี้เราจะได้มาทำความดีมาสร้างบารมีร่วมกันขออนุโมทนากับศรัทธาญาติโยมท่านสาธุชนทุกคนทุกท่านได้ตั้งอกตั้งใจได้น้อมนำจิตใจญาติโยมเพื่อเป็นบุญเป็นกุศลตื่นเจ้าขึ้นมาก็เกิดแต่เรื่องราวดีๆทำแต่เรื่องราวดีๆก็จะดีตลอดทั้งวันอนุโมทนาทุกท่านนิมนต์ท่านมหานิมนต์นอบน้อมต่อพระรัตนตรัยแก้วเจ้า3ประการน้อมสักการะบูชายังองค์สารูปปิมปาพระเจ้าศรี2เมืองสักการะบูชาต่อพระธาตุสี2เมืองซึ่งตอนนี้ก็ได้ประดิษฐานบนหม่อนพระศรี2เมืองเป็นที่เรียบร้อยทุกประการแล้วศรัทธาญาติโยมทั้งหลายอ่านไหว้สาการวะแสดงความเคารพแสดงความนับถือต่อครูบาอาจารย์พระมหาเถระพระเถรานุเถระเปื่อนสหธรรมิกสหพรหมจารีทุกรูปทุกองค์ด้วยความเคารพแสดงความเคารพนับถือต่อครูบาอาจารย์ในเครือข่ายคลื่นสีขาวทุกรูปทุกองค์เจริญสุขเจริญธรรมศรัทธาญาติโยมสาธุชนพี่น้องติดตามฟังรายการในเครือข่ายคลื่นสีขาวที่ครูบาอาจารย์เปิดนำสารธรรมมาจัดนำกิจกรรมดีๆมาบอกมากล่าวให้ศรัทธาทั้งหลายได้ร่วมบุญร่วมกุศลกันทุกวันขอให้ทุกท่านมีความสุขสวัสดีกันจุผู้จุคนในเจ้าของวันนี้และทุกวันตลอดปีตลอดไปเนอพบกันแล้วพบกันแห่มละเจ้านี้มีการถ่ายทอดสดตีหม่อนพระศรี2เมือง
ก็จะมีอาตมาภาพได้กับท่านตุลุงยองจะเป็นผู้ที่ช่วยเหลือครูบาอาจารย์ในการประชาสัมพันธ์ในการอู้การจาบอกกล่าวเล่าความต่างๆความเป็นมาเป็นไปในบรรยากาศที่เปิ่นมาทำบุญสุนทรตาลที่ม่อนพระศรีสองเมืองถ้าจะปล่อยให้ครูบาอาจารย์เปิ่นจัดการอยู่คนเดียวศรัทธาทั้งหลายงานในหน้าที่พิธีต่างๆมันจำเป็นจะต้องมีคนกำกับมีคนดูแลมันก็จะลำบากเนาะอาตมาภาพเองในฐานะที่ได้รับโอกาสได้รับเมตตาจากครูบาอาจารย์ในเครือข่ายบ่ว่าจะเป็นท่านผอ.ท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมที่อาสามาดูแลเครือข่ายให้พี่น้องหมู่เฮาได้ทำงานกันด้วยความสะดวกสบายหลวงปู่ท่านพระครูปฏิภาณธรรมทินปีท่านเปื่อนสหธรรมิกครูบาอาจารย์ของอาตมาทุกรูปทุกองค์ในเครือข่ายที่เปิ่นจัดรายการอยู่ก็ได้มอบหมายให้ได้ทำหน้าที่ตรงนี้จะสมบูรณ์บ่สมบูรณ์จะได้ก็ต้องขอกำลังใจจากศรัทธาด้วยเนอะจากครูบาอาจารย์จากศรัทธาที่เมตตาอุปถากอุปถัมภ์ดูแลให้คำสั่งให้คำสอนให้กำลังใจกับอาตมาภาพพระมหาสมชาติชาตะปัญโยสุนทรอุทยานธรรมพระสุนทรมุนีบ้านตกหัวจ้างบ้านหัวตุ่งสามัคคีตำบลพระบาทอำเภอเมืองจังหวัดลำปางได้เป็นผู้ดำเนินรายการพบปะกับศรัทธาญาติโยมในช่วงนี้ก็ถือว่ามาพบมาปะกันบอกบรรยากาศเจ้านี้ตีมอนพระศรีสองเมืองเป็นจะได้พ่องเนาะอาตมาภาพสะดุ้งตื่นขึ้นมาแต่คืนก็ทำงานหลายอย่างเนาะก็ดึกอยู่นอนเข้าจำวัดดึกละปฏิบัติธรรมก็อยู่ดึกพอสมควรสะดุ้งตื่นมาตายละตีสี่ก็นึกว่าตีสี่จะต้องมาจัดรายการช่วงนั้นก็ฟังก็มาหันครูบาอาจารย์เก็บเต็นเก็บผ้าเก็บกวาเก็บอย่างต่างๆเก็บสัมภาระเพื่อจะจัดสถานที่กันแล้วมาหูตะกี้เปิ่นตื่นตั้งตีสองนะตุลุงเปิ่นตื่นเจ้าตุลุงนี่เปิ่นตื่นเจ้านอนดึกตื่นเจ้าทำหน้าที่จัดรายการช่วงเจ้ามืดตีสองเปิ่นตื่นแล้วนะสถาตีสองตีสามจัดรายการถึงตีสี่ตีห้าปารามีธรรมสร้างสมมาเนาะอายุก็ว่าใจน้อยแล้วนะแต่ว่าก็ตื่นเจ้าก็เพื่อศรัทธาญาติโยมทั้งหลายเนอะครูบาอาจารย์ทำหน้าที่ตรงนี้บ่ได้ทำเพื่อตัวเขานะศรัทธาทำเพื่อพระศาสนาเผยแผ่พระธรรมคำสอนนำศรัทธาญาติโยมเป็นการสืบกำคึดยึดเจตนาเสริมสร้างศรัทธานำป่าประชาชนตามแบบอย่างหีดห้อยของครูบาอาจารย์แต่ก่อนเก่าที่เป็นทำแบบอย่างที่ดีงามไว้ฮือเฮาก็คือพระเดชพระคุณพระสุนทรปริยัติวิกรมและพระเดชพระคุณพระเทพวิสุทธิคุณอดีตเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่ที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่ท่านเจ้าคุณพระสุนทรปริยัติวิกรมเจ้าคุณมหาทรัพย์ติสธาทั้งหลายยังหู้จักชื่อเสียงเรียงนามอยู่เป็นนักเทศชื่อดังเป็นนักเทศที่บ่ยอมจนศรัทธาทำในสิ่งที่บ่ดีบ่งามสิ่งไหนความลุ่มหลงงมงายท่านอาจารย์เป็นจะต่อต้านคัดค้านพยายามดึงประชาชนให้กลับมาสู่ร่องรอยที่ถูกต้องมาอยู่ในศีลมาอยู่ในธรรมการสร้างพระธาตุสีสองเมืองการสร้างพระเจ้าสีสองเมืองศาลาพระสีสองเมืองที่นี่วัตถุประสงค์หลักศรัทธาทั้งหลายต้องการนำคนออกมาจากความลุ่มหลงงมงายมานับถือเข้าใจพระรัตนตรัยอย่างท่องแท้เวลาจะไหว้อายังก็ขอให้สิ่งที่ไหว้ที่สานั้นมีประโยชน์เกื้อกูลแก่ตนแท้ๆเนาะเพิ่นก็เลยสร้างสารูปปิมปาชื่อว่าพระเจ้าสีสองเมืองศรัทธามาพอเอาคนเดียวเนาะอาตมาบาจักอยากจะบอกบาจักบรรยายพระพุทธรูปหรือว่าพระสารูปปิมปาสีพระสีสองเมืองนั่นสง่างามงดงามพระพักตร์ของพระองค์พระพักตร์ของพระพุทธรูปหรือว่าสารูปปิมปาเนี่ยสงบเยือกเย็นศรัทธา
พี่น้องหมู่เฮาผ่านไปผ่านมาขึ้นมากราบสักการะบูชาไหว้สาก็จะหันด้วยตัวเองอาจจะมีความสงบพรมเย็นในจิตในใจเนาะเอานะวันนี้ศรัทธาทั้งหลายที่อยู่ต่างบ้านต่างจองก็ดีก็ยังมีโอกาสยังมีเวลาที่จะห่วมกินหอมตาลกับการที่ครูบาอาจารย์เป็นจะฉลองสมโพธิจ่อฟ้าใบลากาปันลมอายังต่างๆเนาะกระดิ่งเด้งรู้งามเนื้อสถาทาลมปัดมาแห้งๆจะกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งตอนนี้ประดับประดาแขวนไว้หมดแล้วนะแขวนไว้หมดแล้วแต่ยังบัดได้ยื่นยงกำเตื้อวันนี้ละศาลาที่เขาใจมาจัดเมินละสร้างเสร็จเรียบร้อยติดจ่อฟ้าใบละกาปันลมเนาะจ่อฟ้าใบละกาไออย่างต่างๆแขวนกระดิ่งแขวนเด้งเรียบร้อยหมดสิ้นเรียบร้อยละถือว่าสมบูรณ์แบบแล้วนะก็จะได้ยกยืนยอตานเป็นถาวรวัตถุในพระพุทธศาสนาก็ถือว่าเป็นศาสนสถานนอกวัดวาอารามเป็นศาสนสถานที่สักการะสักการะบูชานอกวัดวาอารามที่งดงามแห่งหนึ่งในประเทศไทยศาลาที่ประดิษฐานพระพุทธรูปเจ้าสารุปิมปาพระศรีสองเมืองเอาจ่อฟ้าปันลมมาพอเอาคนเดียวศรัทธาทำอย่างประณีตงดงามใจปัจจัยในการสร้างนักหนาพอสมควรซึ่งก็ได้ศรัทธาสาธุชนเป็นเจ้าภาพมาส่วนหนึ่งแล้วอีกส่วนหนึ่งก็คงจะเป็นที่อีปออีแม่เท่าแก่หมู่เฮารวมกันสนับสนุนสมทบมาเนอะโอ้บัจใจว่าอันรอให้กับเจ้าภาพเป็นเจ้าภาพอยู่คนเดียวเพราะมันเป็นเงินจำนวนนักจำนวนหลายจะมามอบหมายให้ไปเป็นเจ้าภาพคนเดียวในสถานการณ์อย่างอีเงินทองกะหายากหาเขียมอีปออีแม่มันก็จะเป็นภาระกันเนาะแต่จะได้ก็ตามเนอะครูบาอาจารย์เปิ่นสร้างสิ่งดีงามอย่างอีก็มีศรัทธาสาธุชนประวารณาว่าโอ้อาจารย์เจ้าขอร่วมบุญด้วยเนอะอีนะซึ่งก็หมายมีศรัทธาแม่โยมแม่การดาศรีเนตรพร้อมกับครอบครัวลูกหลานของอีแม่เปิ้นเป็นเจ้าภาพตั้งต้นมาที่60,000 บาทจากนั้นก็ติดตามลำตัวมาโดยแม่ศรีไลคัตติยราชบ้านป่างิ้วเวียงป่าเป้าอีแม่ก็ร่วมสมทบมาแห่ม20,000 บาทศรัทธาจากนั้นก็มีโยมป้อมานิดแม่ศรีพันจิตตาดูบ้านยางครามอำเภอดอยรอจังหวัดเชียงใหม่อีปออีแม่เปิ้นร่วมบุญมาแห่ม20,000 บาททัดจากนั้นลงมาก็ติดตามมาโดยแม่กองคำทองคำพร้อมกับลูกหลานบ้านสันสลีเวียงป่าเป้าห่วมบุญมาแห่ม20,000 บาทแต่ว่ามีโอกาสได้ผ่านไปที่หน้าบ้านอีแม่ปอกำนันเปิ้นจี้ให้พออีแม่เปิ้นอยู่นี่เนออีนะก็ได้หันบานละลักหัน จากนั้นก็มีโยมแม่ขวัญใจพงพิพัฒน์แม่จันสุดาขันติธารางกูลแม่พิมพินันสิริพิพัฒน์แม่พันนีจารุพัฒนสิริกุลแม่บุภาจิตตรัตนเสนีก็รวมกันมาสถาเป็นเงินอยู่ 10,000 บาทเนอะอีกคณะหนึ่งก็เป็นคณะของท่านนายผลเศรษฐ์นางยืนกันทาเป่งพร้อมครอบครัวพี่น้องจากเวียงป่าเป้าก็ถวายมะแหม 10,000 บาทอันนี้ก็คือปัจจัยที่มาเป็นก้อนเป็นคณะเป็นกลุ่มศรัทธาพี่น้องซึ่งก็ยังขาดอยู่นะขาดปัจจัยที่จะเต็มในส่วนของเจ้าภาพเจ้าฟ้าใบรากาอะไรอย่างต่างๆวันนี้ก็เลยเป็นอีกวันหนึ่งที่ศรัทธาพี่น้องอีปออีแม่ทั้งหลายจะได้มาร่วมบุญกับครูบาอาจารย์ในการที่มาเพิ่มมาเติมให้มันครบให้มันเต็มเขาจะบาเบิกบาถอนจากทั้งกองทุนพระศรีสองเมืองเพราะยังมีงานไปตั้งนาแห่มนักอยู่อีปออีแม่ก็จะอาศัยจากพระป่าสามัคคีจากอีปออีแม่ตั้งหลายคนดีคนจิตใจดีงามตั้งหลายที่จะมาร่วมบุญกันในวันนี้จะเป็นพิธีของการเสิร์ฟหุราชตาหนึ่งเป็นการสร้างเรียกว่าทำให้สถานที่แห่งนี้แล้วสิ่งปลูกสร้างต่างๆติดสร้างอยู่ในบริเวณนี้เป็นของบริพุทธพุทธผ่องใสเป็นมังคละ
ให้เรียบร้อยเหียก่อนตลอดถึงจะสืบจะตาให้ศรัทธาญาติโยมเจ้าภาพโดยเจ้าภาพทุกคณะเนอะบ่ได้หมายความว่าเจ้าภาพที่เป็นห้อมนักถึงจะมีสิทธิ์สืบจะตานะอีปอยแม่จะไปกึดจะนั่นเจ้าภาพเปิ้นก็บ่ได้กึดจะนั่นเนอะอีปอยแม่เปิ้นเป็นเจ้าภาพมา5-6 หมื่นกาอย่างก็ดีเนี่ยเปิ้นบ่ได้บอกว่าเปิ้นเป็นเจ้าเข้าเจ้าของแต่เพียงผู้เดียวคนอื่นห้ามยุ่งบ่ใจจะนั่นเนอะเครือข่ายของคลื่นสีขาวเป็นผู้ที่มีน้ำจิตน้ำใจเป็นผู้ที่มีเมตตาธรรมเป็นที่ยึดเหนี่ยวศรัทธาฉะนั้นเฮาเนี่ยยังทุกอย่างเนี่ยก็เปิดโอกาสหมดเปิดห้องว่าถ้าภาษาทั่วไปก็โอเพนนี่นะเปิดต่างคือทุกๆคนได้มีส่วนร่วมกันในการทำบุญครั้งนี้การเสิร์ฟจตาก็เหมือนกันเปิดโอกาสให้ทุกคนได้มีส่วนร่วมในการมาเสิร์ฟโหราจตาด้วยการทำบุญเป็นบังกละในวันนี้ซึ่งพิธีในตอนเช้าเนาะ ก็จะเริ่มประมาณพิธีนะพิธีก็จะเริ่มตั้งแต่เวลา9 นาฬิกานะ9:39 นาทีนี้ก็จะมีการไหว้พระสมาทานศีลเรียกขวัญบายสีสู่ขวัญตามประเพณีตั้งเหนือตั้งล้านนาของเฮาซึ่งมีความละเอียดอ่อนในขั้นตอนการทำบุญอย่างยิ่งเนาะภาคอื่นบ่ค่อยมีนะศรัทธาบายสีสู่ขวัญอย่างต่างๆนี่บ่มีแต่ว่าบ้านเฮาบายสีสู่ขวัญก่อนจะถวายทานก็สู่มากกว่าทานเนี่ยเว้นทานเนี่ยอันนี้ก็คือภาคอื่นเป็นอาจจะอีกรูปแบบหนึ่งแต่ภาคเหนือมีความละเอียดอ่อนก็จะบายสีสู่ขวัญให้เจ้าภาพเหี่ยก่อนแล้วก็เวลา10 นาฬิกาจะเป็นการเจริญพระพุทธมนต์สืบชะตาแล้วก็สวดธรรมจักรปวัตนสูตรสมโพธิเจ้าฟ้าไบรากาอันนี้สำคัญเนอะศรัทธากดเตื้อเขาจะไปฟังเจริญพุทธมนต์จะบ่มีบทของสวดธรรมจักรปวัตนสูตรที่นี่ที่พระธาตุสีสองเมืองที่เนี่ยครูบาอาจารย์เปิ่นบอกว่าเขาต้องเป็นผู้ที่ทำอย่างก็ตามต้องเป็นสัมมาทิฏฐิเอาพระธรรมนำเอากรรมสั่งสอนของพระพุทธเจ้ามานำธรรมจักรปวัตนสูตรคือสูตรแรกที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ได้ตรัสได้เปิดเผยได้เผยแผ่ได้ทำให้คนทั้งหลายได้รับรู้ได้เข้าใจว่าธรรมะคือสิ่งที่จะนำทางชีวิตของเราไปสู่ทางสงบเย็นศรัทธาก็จะมีการเจริญพระพุทธมนต์สืบชะตาสวดพระธรรมจักรปวัตนสูตรเนี่ยชุดเต็มเลยนะศรัทธาเป็นการเฉลิมฉลองสมโภชเจ้าฟ้าไบรากาเสร็จแล้วเวลา 11:09 นาทีจะเป็นพิธีการในการยกเจ้าฟ้าขึ้นประดิษฐานบนศาลาพระเจ้าสีสองเมืองเสร็จจากการยกเจ้าฟ้าเรียบร้อยก็จะเป็นการถวายปัจจัยทายธรรมแด่พระสงฆ์องค์สังฆเจ้าตนเมตตาติมาฮับนิมนต์แล้วก็จะมาเจริญพระพุทธมนต์มาสวดธรรมจักรก็จะถวายปัจจัยทายธรรมเพื่อเป็นการดูแลลดการะครูบาอาจารย์ที่เปิ้นเดินทางมาเองสถานทั้งหลายถวายเพื่อประโยชน์ในการสร้างคุณงามความดีของครูบาอาจารย์ต่อไปตั้งหน้าเสร็จแล้วเสร็จพิธีก็กำหนดการดังกล่าวนี้แล้วก็จะเป็นการพระสงฆ์องค์สังฆเจ้ารับเพลเรียบร้อยศรัทธาถวายเพลเรียบร้อยศรัทธาเป็นห้องก็จะได้กินข้าวกินปลาด้วยกันอันนี้ก็เป็นพิธีคร่าวๆเนอะอย่างที่จะเปลี่ยนแปลงก็คงจะถึงหน้างานก่อนเดี๋ยวครูบาอาจารย์ถ้ามีอย่างที่มันจำเป็นต้องเปลี่ยนเป็นก็จะแจ้งให้ทราบเพราะเป็นรายการสดศรัทธาวันนี้จะถ่ายทอดทั้งวันที่อาจารย์ได้แจ้งศรัทธาไปแต่เจ้าก็จะแจ้งกันให้ทราบเนาะการสร้างคุณงามความดีสร้างสมปรมีธรรมศรัทธาทั้งหลายเป็นสิ่งที่ตังคติของทั้งพระพุทธศาสนาเฮาพระพุทธองค์ทรงสั่งสอนทรงบอกกล่าวให้พุทธศาสนิกชนได้รับรู้ว่าการสร้างบุญญาบารมีเป็นสิ่งที่จำเป็นเป็นสิ่งที่ควรทำเป็นสิ่งที่ต้องทำถ้าเรายังมีชีวิตอยู่สิ่งที่จะต้องทำอันแรกก็คือชำระจิตใจจากกรรมที่มันบดีกรรมบดีเป็นห้องว่ากรรมด
อกุศลละกรรมเราจะต้องละหื้อใดก่อนละอกุศลละกรรมหื้อใดกรรมดำละหื้อใดเจริญกรรมขาวก็คือการสร้างบุญญาบารมีเริ่มจากการหื้อตาลศรัทธาหื้อตาลดีแล้วกาจิตใจเฮาโอ้เป็นปกติจิตใจของเฮาใบตระหนี่ที่เหนียวเป็นจิตใจที่พร้อมจะปลูกคุณงามความดีเข้าไปก็เหมือนเขาเตรียมนานะศรัทธาถ้านามันอุกมันรกเขาจะหว่านกล้าเข้าไปมันบ่ได้นาอุกนารกก็เหมือนกับจิตใจเฮาที่มันอุกมันรกนั่นเขาจะเอาสิ่งดีๆใส่ไปบ่ได้สิ่งที่อุกที่รกที่บ่ดีบ่งามเนี่ยเปิดห้องว่าอกุศลกรรมอสุกุศลธรรมก็คือกรรมบ่ดีนั่นนะกรรมดำกรรมดำกันที่เป็นบาปก็การฆ่าสัตว์ตัดชีวิตการลักยกของเปิ้นค้าอันนี้คือสิ่งที่ทำให้จิตใจของเฮารกหรือว่าสกปรกเฮาจะแยะจะใดให้มันบารกบ่สกปรกเฮาก็ต้องวางหรือว่าเพ่วสิ่งหมู่นี้ให้ออกไปให้ได้ก่อนพอเพ่วพัดดีแล้วกาเหมือนกับเตรียมดินเตรียมนาที่จะปลูกข้าวปลูกกล้าซับดินซับหยังเรียบร้อยแล้วเนาะเตรียมใจเรียบร้อยแล้วบ่ทำความชั่วทำแต่คุณงามความดีอันนี้ก็คือจิตใจมันพร้อมที่จะยกระดับขึ้นมาระดับต่อจากการเตรียมดินหรือว่าการทำให้จิตใจของเฮาดีขึ้นต่อจากนั้นก็คือการรักษาศีลศรัทธาทั้งหลายรักษาศีลรักษายะหยังก็เป็นการรักษาใจนั่นนะเหมือนกับเขาปลูกข้าวปลูกกล้าลงไปในนาเขาจะเอาข้าวกล้าที่บดีปลูกลงไปกะเนาะถ้าหวานกล้าเปิ่นคัดเอาข้าวรีบออกเห็นหรอเอาข้าวที่มันเต็งเต็มใส่เข้าไปหรอหวานเข้าไปแล้วก็เผาดูหือน้ำหือปัจจัยต่างๆเช่นปุ๋ยก็ดียังก็ดีปุ๋ยมักปุ๋ยอินทรีย์นี่ก็หือลงไปใส่ลงไปอันนั้นเปรียบเสมือนศีลนะศรัทธาศีลที่เขาฮับมาเนี่ยก็คือสิ่งที่จะมาเติมหือพื้นดินคือจิตใจของเฮานั้นนะมีสิ่งที่ดีที่งามงอกงามขึ้นมาศีลทำให้เกิดบุญเกิดกุศลเกิดบุญจะได้ถ้าเฮารักษาศีลบ่ฆ่าสัตว์เนี่ยบุญก็คือความดีงามความสุขสบายความเมตตากรุณามันเกิดขึ้นในจิตในใจเฮาซึ่งมันตรงกันข้ามกันถ้าเฮาบ่มีเมตตาก็คือโหดร้ายเนาะใจร้ายใจดำฆ่าสัตว์ตัดชีวิตลักยกของเปิ่นหลู่เมียหลู่อย่างเปิ่นแย่งสามีเปิ่นกินเหล้าเมายาตีหัวกันขี้จุขี้ไล่ถ้าเป็นอย่างอีนั้นก็คือทำหืนนาของตัวเก่าลกไปแหมเนี่ยเปิ่นถึงบอกเอาศีลมาเป็นตัวควบคุมเอาศีลมาเป็นตัวบังคับถ้าศีลมาควบคุมศีลมาบังคับแล้วนาของเฮาก็จะเป็นเนื้อนาที่ดีที่งามเป็นเนื้อนาบุญพระสงฆ์องค์สังฆเจ้าพระอรหันตเจ้าเปิ่นบอกว่าเป็นเนื้อนาบุญศรัทธาก็คือตัวนี้เองเปิ่นปฏิบัติดีปฏิบัติชอบรักษาศีลเป็นต้นแบบเป็นตัวอย่างให้ศรัทธาญาติโยมพระสงฆ์227ศรัทธาญาติโยมศีล5ศีล8มันก็เป็นสิ่งที่เกื้อหนุนจุนเจือกันทำให้สังคมเฮาสงบร่มเย็นในการสร้างบุญสร้างกุศลก็จะต้องมีสัมมาทิฏฐิเหมือนกันศรัทธาทั้งหลายจะหันว่าในพระสงฆ์องค์ข้าเจ้าในเมืองไทยของเขาต่างคนต่างกับบางพ่องก็สร้างสิ่งที่ใหญ่โตสิ่งที่ว่าบ่มีที่ไหนในโลกนะหลวงปู่ทวดใหญ่ที่สุดในโลกเป็นต้นเนาะพระเจดีย์ใหญ่ที่สุดในโลกเอามาอวดกันเอาไปเอามาหมอนั้นใหญ่หมอนั้นก็เอาใหญ่กว่าเอาใหญ่ที่สุดในโลกแล้วก็บางสิ่งบางอย่างก็ถือว่าถ้ามันเป็นประโยชน์ก็ดีแต่ถ้ามันบ่เป็นประโยชน์มาเนี่ยบ่แล้วสร้างบ่แล้วก็เป็นภาระคนตั้งหลังจะมาตุกมาลื้อมาถอนก็ยากแต่ครูบาอาจารย์ในเครือข่ายคลื่นสีขาวเขาทำทุกสิ่งทุกอย่างปรึกษาหารือกันเอาประโยชน์มาเป็นที่ตั้งเอาประโยชน์มาเป็นหลักก่อนอันนี้มันมีประโยชน์ก่อมันควรจะเนี่ยควรจะสร้างก่อควรจะทำก่อก็ถึงจะลงมือทำกันนะศรัทธาบัดใจว่าใครเนี่ยอย่างก่อเนี่ยใครทำอย่างก็ทำบ่มีเนอะในเครือข่ายคลื่นสีขาวเปิ่นจะละเอียดในการจะทำงาน
อาตมาทับใจครูบาอาจารย์ได้หันความละเอียดอ่อนในทุกขั้นตอนการทำงานก่อนจะเริ่มทำปรึกษาหารือกันบ่ฮู้กี่รอบทำไปแล้วมีปัญหาเล็กๆน้อยๆก็เอามามามาหาทางออกด้วยกันทำไปแล้วมาช่วยกันหาทางออกตลอดเวลาอันนี้คือสิ่งที่เครือข่ายครูบาอาจารย์ในคลื่นสีขาวทำมาตลอดแล้วที่สำคัญการจะบอกบุญกับศรัทธาญาติโยมเนี่ยบ่ใจบอกไปเรื่อยได้เนาะเปิ้นจะมีขั้นมีตอนมีบอกโอ้อันนี้ก็ยะเนื้ออันนี้ก็ยะเนื้ออันนี้ก็ยะเนื้อเนี่ยทำบุญเป็น10อย่างมันเมาหัวศรัทธาเปิ้นก็จะบอกเป็นเรื่องเป็นราวอย่างปอกับปออย่างเก้าอี้นี่นะเปิ้นจะเอา300เปิ้นก็เอา300แต่อันศรัทธาถ้าหอมมานักกว่านั้นฮับก็ฮับเอามาเนี่ยอย่างเอามาเปลี่ยนเป็นโต๊ะกาเอามาเป็นตังเป็นที่เก็บของอย่างก็จะว่ากันไปอันนี้ก็คือศรัทธาสบายใจได้เนอะถ้าครูบาอาจารย์ที่เปิ่นเนี่ยเปิ่นสร้างในเครือข่ายคลื่นสีขาวหอมแล้วบ่ผิดหวังหอมแล้วเนี่ยได้บุญแน่นอนได้ความสุขใจแน่นอนต้องอธิบายชี้แจงกันก่อนทั้งนั้นที่จะทำไปแล้วใดต่อใดขาดต่อใดเหลือต่อใดเปิ่นจะแจ้งผ่านรายการที่ครูบาอาจารย์เปิ่นจัดตลอดก็ขอให้สบายใจเนอะอีปออีแม่ฟังตุลูกอยู่ต่างบ้านต่างจองก็ยกมือโมทนากับปุญญาปารมีที่ครูบาอาจารย์ได้ร่วมกึศร่วมสร้างได้สืบกำกึศได้ยึดเจตนาตามครูบาอาจารย์ได้สร้างศรัทธาให้กับประชาชนและก็ที่สำคัญก็คือนำป่าประชาชนออกมาจากความงมงายถวายความเคารพครูบาอาจารย์ท่านพระครูมาแล้วมาเจ้ารู้วันนี้ ตันหนาวอยู่มาตันหนาวอยู่ท่านพระครูโสพลปริยัตินะมาเจ้าตะกี้มีเจ้าภาพมาเนอสถาบรรยากาศตอนนี้ครูบาอาจารย์ท่านพระครูโสพลปริยัติวัดพระสิงห์วรมหาวิหารเชียงใหม่ครูบาอาจารย์เจ้างานตั้งศาสนางานตั้งการปกครองนั่งตั้งการเผยแพร่ก่อนนักหนาแต่เสียสละเวลามาเนอะถือว่าเป็นครูบาอาจารย์ที่ต้องเคารพนับถือหรือว่าบูชาอีกรูปหนึ่งในเครือข่ายของเราวันนี้เจ้าภาพใหญ่เนาะมาแล้วคุณแม่การดาศรีเนตรหอเจ้ากจากไม่ใช่หอเจ้ากจากอำเภอหางดงพร้อมครอบครัวมาแล้วยังอีแม่ไข่หันหน้าแม่การดาคนใดนี่โอ้แม่การดายังหนุ่มยังเป็นสาวอยู่เนอะ 64อีแม่หน้าเปิ่นอายุเปิ่นนักนะหน้าเปิ่นหนุ่มอยู่นะอันนี้บัดใจย้อนนะเขาพอกันตามจริงนี่ละโยมแม่การดาเป็นเจ้าภาพเก้าที่แรกว่าบัดเนี้ยเราก้าเจ้าฟ้าใบละกานี่บ่มีตังค์อีน่ะอีแม่เปิ่นว่าอีแม่หอมไปก่อนกันแล้วกันอีวะอีแม่เปิ่นหอมมากันนี่ก็มีคนหอมติดตามมาก็เลยกลายเป็นเจ้าภาพเก้าไปโดยปริยายเนอะเก้าแปลว่าหอมก่อนนะศรัทธาบัจใจว่าเป็นเจ้าเข้าเจ้าของเจ้าเก้าเจ้ากกเนอะบัจใจจะอันนะเปิ่นหอมก่อนบ่ได้เปิ่นถือว่าเปิ่นได้หอมก่อนแล้วคนอื่นๆก็หอมตามเนาะเนอะศรัทธาทั้งหลายตอนนี้ครูบาอาจารย์เพิ่นเดินทางมากันแล้วเริ่มจะหายหนาวแล้วเนอะคึกคักมาแล้วนะตุลุง ก็เดี๋ยวเมียงก็จะมาแห่มแล้วเนอะตุลุงเพิ่นกะช่วยการช่วยงานตั้งแต่เจ้ามาแล้วศรัทธาเฮ้ยมากันนี่นะทุกปีหนุ่มนี่ความจริงเป็นอยู่ทีมถ่ายทอดสดนะแต่ว่าพอมาที่นี่นี่ช่วยงานกันหมดนะ บ่ได้คุ้มกองอย่างเดียวนะกวาดขยะจัดโต๊ะจัดเก้าอี้พระเน้นหน่อยของเขาก็เหมือนกันเน้นเจืออย่างก็อาจารย์เน้นหน่อยของเขาเจืออย่างก็สามเณรณัฐพลเนาะสามเณรณัฐพลถ้าอีแม่เคยดูตีอัน YouTube เนี่ยวัดฝ่ายหินนะตีนั่งรับขำกล้องนะ เพิ่นสวดมนต์กันดึกนิดหน่อยขันรับนั่งรับขำกล้องกันนะเป็นตาดีอินดูเนาะแล้วก็ของแขวใจครูบาอาจารย์ใจอย่างกับปล็อกอันนี้ก็บอกว่ากินข้าวเหี่ยวฟองเนื้อเน้นนี่นะเพราะตัวเพิ่นผอมลงไปเพิ่นก็บอกว่าฉันอยู่นะอาจารย์อีวะ แต่มันบอกอ้วนอีเราท่านพระครูโสพลปริยัติได้เดินทางมาพร้อมกับศรัทธาญาติโยมปล่อยอาจารย์เต็มยศเนาะสาธุ
ฮะมัดแต่วันซืนแล้วนะมาวันที่8วันนะปนานวันแล้วเอาตัวลุงจดจื่อปนานให้เฮาจิมล่ะสาธุเนาะโอ้ปนานมาแล้ววันนี้มาได้เป็นปนานแล้วเด้อ วันก่อนไปเป็นปนานที่อันวัดไฝหินวะนะ วันนี้ปนานแต้มาแล้วสบายใจ อันนี้คือปวดจานปวดหนานแต่นะนี่นะเปิดมัดปวด มันก็อยู่จานเจ็ดลินวัดที่ โอ้เปิดอาจารย์เจ็ดโอ้อาจารย์เจ็ดสีเนาะ โอ้อันหักโอ้ วัดพระสิงห์เนอท่านพระครูโสพลปริยัติเลขานุการรองเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่โอ้ท่านพระอาจารย์เมตตามาร่วมงานวันนี้เดินทางมาถึงแล้วศรัทธาติอยากจะพบครูบาอาจารย์เนอะพระมหาเถระที่เดินทางมาร่วมงานในวันนี้ตลอดถึงที่เปิ่นจัดรายการอยู่ท่านครูบา40,000ก็ดีตุลุงยองก็ดีท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมก็ดีถ้ามาเจ้าก็จะได้อู้กันนะถ้ามาตอนข่อยขวายนี่ก็ยังว่านั่นเนาะคนมานักมาหลายมันสล้นนะคนใดตุลุงยองคนใดท่านสมชาติคนใดท่านพระครูโสพลอีนะมันก็จะบ่ได้บอกกันนะเนอะมันก็จะเข้าพิธีอย่างเดียวนะเข้าพิธีก็ว่ากันไปตามหน้างานคนนั่นคนนี้เข้ามาในช่วงที่พิธีใหญ่นั้นท่านพระครูอภิวัตรก็จะดูแลเพราะบ่อยากให้เกิดความผิดพลาดส่วนก่อนจะเข้าพิธีนี่ก็เดี๋ยวช่วงที่คนมานักมาหลายตุลุงยองของเฮาเปิ่นจะเข้ามาทักทายมาปกปะกับศรัทธาญาติโยมตัวลุงเปิ่นอยู่ในพื้นที่มาเมินเปิ่นหูจักคนนั่นคนนี้ไผเป็นไผอีน่ะส่วนอาตมานั่นก็บ่ค่อยชำนาญเท่าใดนะว่าโอ้คนนั้นรูปนั้นเป็นไผต้องอาศัยครูบาอาจารย์คนที่เปิ่นจะมาจองเหรียญเนอะวันนี้ก็ครูบา40,000ก็งานหลายด้านแต่ก็ยังเปิดโอกาสให้ศรัทธามาจองเหรียญติพระธาตุสีสองเมืองนี่ได้ตัวประชาสัมพันธ์ครับอีปออีแม่เฉพาะต่างอำเภอต่างจังหวัดเนอะตีมาพระธาตุสีสองเมืองจองนี่พี่น้องเวียงป่าเป้าทำความเข้าใจเวียงป่าเป้าเฮานะผู้ใหญ่บ้านทุกหมู่บ้านเนอะฮับจองบัดต้องมาที่นี่มันจะกวนกัน แล้วก็ตีบ้านเฮาเนี่ยผู้ใหญ่บ้านชัดเจนกว่ามดบัดเดียวนี้เหรียญมาแล้วเนอะเสียงตามสายจักคืนกำเดียวเขาก็ไปเอาได้แล้วเนี่ยแล้วก็เวลาเปิ่นจองเนี่ยผู้ใหญ่บ้านเปิ่นก็ประกาศให้ทราบว่าบัดเดียวนี้เขาได้มีการจองเหรียญไปเต่าอีเนอะอีน่ะศรัทธาการจองเหรียญนี่นะเขาได้เหรียญอันเป็นมงคลยังบ่ปอเนอะอีปออีแม่เขายังได้ปัจจัยส่วนหนึ่งก็คือ100เนี่ยมันก็บ่ได้เอาไปใช้ในการปูจาสร้างเหรียญทั้งหมดหรอกก็มีส่วนติมันเป็นส่วนต่างเปิ้นจะเอามาเข้าเป็นกองทุนพระสีสองเมืองเนอะเอามาเข้ากองทุนพระสีสองเมืองบัดเดี๋ยวนี้เลขที่กองทุนแต่คืนนี่เฮาลืมไปเห็นมั้ยเปิ้นจดไว้ให้แล้วนะตุลุงยองถ้ามีใบนั่นแหมเดี๋ยวเอาให้ผมจิมผมแต่คืนที่ตุลุงเอาไว้ผมเอาวางไว้ที่โต๊ะหันมันไปไหนบ่ฮู้ละเนาะกองทุนพระสีสองเมืองบัดเดี๋ยวนี้ศรัทธาอยู่จังเจียงไฮ้พะเยาลำปางมาหอมหมาบัดตันแล้วอีนะจะหอมบุญกับเปิ้นเจ้าฟ้าใบรากากระเด้งดิ่งกระเด้งอย่างเด้งนะกระดิ่งเนาะห้องว่ากระดิ่งอีดีกว่ากะแต่ว่ากำเก่าเป็นวัดเด้งเปิ้นเอาไปห้อยที่งัวก็เป็นเด้งงัวแต่ว่าเอามาแขวนอย่างอีก็เป็นกระดิ่งนะศรัทธาทั้งหลายเป็นละกังน้อยนั่นนะมาห้อยดังกุ้งกิ้งเนี่ยเปิ้นไปเลือกมางามเนอะมีใบโพเนี่ยนะเวลาลมพัดมันก็ติ้งตองติ้งดงเนี่ยใครจะให้จะหอมมาบ่ต้องเจาะจงก็ได้บ่ต้องเจาะจงอันนี้เก้าอี้เนอะอันนั้นอันนี้เนี่ยหอมมาก็จะเข้าอยู่ในกองทุนพระสีสองเมืองนี่กระเดียวก็จะขอหมายเลขเนอะหมายเลขกองทุนพระสีสองเมืองประกาศให้สัก 2-3 รอบเพื่อศรัทธาญาติโยมที่เปิ่นฟังตอนเจ้านี้ก็จะได้ฟังไปด้วยกันเนอะแต่ว่านี่ท่านพระครูท่านพระครูสมุวิสุวัฒน์วรกิจโจเปิ่นส่งมาให้ตัวเดพอร์ตตัวนี้ก็ได้มีอยู่เนอะศรัทธามันอยู่แหมอันหนึ่งเดี๋ยวก็ขอกันแล้วกันเดี๋ยวก็ขอเอากันแล้วกัน
อาสทาญาติโยมทั้งหลายวันนี้พอเวลาก็ยังมีเวลาขออุดต่อแหมสักหน่อยก่อนแล้วกันก็ขอบอกอันเลขที่บัญชีเนาะเพื่อเปิ้นอยู่ไก่เนาะครูบาเนาะเปิ้นจะมาห้อมบ่ได้มาบ่ตันแล้วอีน่ะอันนี้จดเนอะอีปออีแม่เนอะแม่อุ้ยเขียนจ้าเขียมปากกาไว้เขียมกระดาษไว้เลยเขียมปากกาไว้เขียมกระดาษไว้เลยชื่อบัญชีกองทุนนะชื่อบัญชีกองทุนพระ42เมืองเนอะบัญชีที่เป็นเปิดไว้เนี่ยชื่อบัญชีว่ากองทุนพระ42เมืองจดไว้กองทุนพระ42เมืองเลขที่บัญชีเลขที่บัญชีบ่ต้องเขียนคำว่าเลขที่ก็ได้เนอะเขียนเลขไปเลยเขาจะบอกเลขแล้วเนอะกำนี้จะอ่านกำ4ตัวเนอะฟังแหมรอบเนอะอ่านกำ4ตัวจดตันเนาะจดบัตรตันกันเดี๋ยวจะบอกแหมรอบหนึ่งธนาคารทกส.สาขาเวียงป่าเป้าเนอะอีปออีแม่ทั้งหลายธนาคารทกส.สาขาเวียงป่าเป้าเอาละตอนนี้เจ้าอยู่วังพ่องก็ท่าว่าท่านสมชาติจะเปิดสายให้อีแม่โทรไปก่อนจ้าอีน่ะทำความเข้าใจกันก่อนเปิดสายมาถ้าจะเรื่องจองเก้าอี้พังเตือกเนาะจองเก้าอี้นั้นจะประกาศกันปุ้นหลังวันนี้ก็คือวันที่12วันพุธเขาจะกันเรื่องเก้าอี้วันนี้ก็จะกันเรื่องเนี้ยจะหอมเจ้าฟ้าใบละกาปันรมจะเข้ากองทุนพระ42เมืองโทรมาบอกได้แต่ว่าก็ขอเป็นอย่างว่าจะไปฮื้อเฮาจดมันจะเสียเวลาคนอื่นก็จะฟังโทรมาตู้จดอีแม่จิ้มอีนะอีแม่หอมตัวบัดต้องโทรบัดต้องบอกตอนนี้เตื้อแต่ว่าถ้าจะฮื้อเฮาจดแต่กันเดียวถ้าเขาออกรายการไปแล้วเป็นตู้ลุงยองเข้ารายการมาอีแม่ก็โทรมาหาเฮาอีปอก็โทรมาหาเขาจะจดฮื้อถ้าอีแม่อีปอโทรบ่จ้างโอนบ่จ้างเขาก็จะหอมฮือไปก่อนแต่วันหลังจะไปลืมนะ ต้องเอามาคืนนะเนาะเอาละวันเดียวนี้จะเปิดสายแล้วนะจะฟังอยู่ที่ไหนฟังพี่น้องลำปางบ้านสีหมวดเก้าใดแล้วกี่เต่าใดแล้วจะหอมจะหอมเจ้าฟ้าใบละกาไผจะหอมเนอะก็เปิดโอกาสแล้วนะเนี่ยเอาโทรเข้ามาโฟนอินเข้ามาจากตังได้โทรมาถ้าหับสายแล้วปุ๊บอีแม่ปิดลีวิทยุเหี่ยกรรมบางพ่องเปิ่นบอกเข้าใจโทรมาครั้งแรกตื่นเต้นไหวสายนะความจริงเปิ่นไหวสาเขาเจริญพรอีแม่ก็เจริญพรอาจารย์ถ้าทุกเจ้าเจริญพรศรัทธาต้องไหวสาเนอะที่ครูบาอาจารย์เพิ่นได้บอกได้กล่าวไว้นะทุกเจ้าเจริญพรเขาก็ไหวสาว่าเป็นหลู่ของเปิ่นนะไหวสาเรียบร้อยแล้วกายอีแม่ลีวิทยุเลยถ้าเปิ่นฮับแล้วลีเลยถ้าไปทาฟังวิทยุบ่ได้เขากันนี่กว่าจะไปถึงวิทยุมันใช้เวลาเป็นนาทีเว้ยนะภาษาของตั้งเครื่องการจัดรายการเป็นว่าเสียงมันจะน่วงกันวะมันจะไปถึงจ้าถ้าเขาไปฟังที่วิทยุยังมาฮับสายแม่ตั้งเดียวปัจจัยเปิดฮับแล้วพอเปิดฮับแล้วปุ๊บอีแม่ปิดวิทยุกันเลยมันก็จะไปออกที่วิทยุปุ่นเพราะอีแม่ยั่งกับเฮาปุ๊บก็ไปเปิดฟังเสียงที่แม่ไปตะกี้กำลังออกเนาะเข้าใจกันเนอะ08088444173ใครจะมาเป็นสายแรกลองฟังหรอ
พี่น้องตังเชียงใหม่นะพี่น้องตังลำปูนแม่ลิบันโทอยู่กับบาอยู่เนอะพี่น้องเวียงป่าเปาแม่ขจานแป้น่านพะเยาพี่น้องตังจะเดินทางไปตังแม่จันแม่อายถัดตอนนี่ฟังได้ก็คลื่นสีขาวถึงก็บ่ถึงเนาะอาตมาจะเดินธุดงค์ไปทางพุทธวันนี้ตอนบ่ายโมงกึ่งก็จะออกเดินทางแล้วเนอะเสถาบ่ายโมงกึ่งนี่แล้วบ่ฮู้ก็ไปละอธิษฐานแล้วเนาะอธิษฐานธรรมยาตราหรือว่าธุดงควัตบ่ายโมงกึ่งก็จะออกจากดอยนางแก้วเดินไปต่างเส้นทางดอยสะเก็ดแม่ริมเข้าไปเจียงดาวแม่แตงไปปุ้นใจปราการฝางไปแม่อายไปทางปุ้นนะติได้อู้กันมาหลายวันแล้ววันนี้บอกอู้ซ้ำละเนาะบอกว่าจะเดินวันนี้ก็พอแล้วนะโอ้มาแล้วบ่ได้เปิดอันเสียงโทรศัพท์เลยบ่ได้ยินนะมัวแต่อู้ทิกๆเอาละ1819จากตั้งได้ได้เลยอีเมลว่าไปจากไหนโยมปี่พิสมัยโอ้ยมปี่พิสมัยโอ้บ่ได้จดเบอร์ยมปี่ตั้มเดียวจ้าโยมปี่สบายดีอากาศตั้งเชียงใหม่สบายอยู่เนาะโอ้หนาวต่ำนี่นะตั้งเพศก็ตั้งเพศตั้งเชียงใหม่หนาวตั้งเพศก็คูณ2นะไอ้ปี่อยู่บนดอยพี่เนี่ยตื่นมาบัดเจ้าสายแรกได้ฟังเสียงคนงามเนอะเสียงม้วนโยมปี่พิสมัยรายการธรรมะคลายเครียดทางสถานีวิทยุวัดฝ่ายหินเนาะพี่เนาะบ้านโยมปี่นี่มันติดน้ำอย่างติดน้ำมันก็หนาวแล้วเนาะเพราะว่าไอความเย็นมันขึ้นมาเนาะพี่เนาะทางหลังบ้านคือปั้มปลูกดอกแล้วคนใส่น้ำดอกก็เลยเย็นเข้าไปใหญ่เลยน่ะดีต้องมันจะต้องหน้าผู้หนาหน้าห้อนน่ะมันจะดีนะหน้านี่มันหนาวท่านวันใหญ่เนี่ยท่านมหาเจ้าพี่เจ้าบุญรักษาพี่เนอะบุญรักษาขอบคุณโยมพี่พิสมัยเนอะขอฮับสายต่อไปเจริญปอนรายงานตัวเลยจ้าก็ลุงเจริญปอนจากทางใดน้องไม่เซบ้านน้องคือกว่าเจ้าดีบ่ได้มาเนาะวันนี้เนาะเจ้าบ่ได้มาเจ้าบ่ได้มาขออิติปิโสสักหน่อยละอิติปิโสรอบหนึ่งอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาสรณะคัมปันโนสุขโตโลกวิโทอนุตตโลปุริสธรรมสารทิสัทแท้เทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติสาธุหลานน้อยนี่เก่งเนอะเปิ่นสวดมนต์มาตั้งแต่ปากบะจ่างพุ่นละเขียนก้อไก่บะจ่างแต่สวดมนต์ใดเนอะอนุโมทนาบุญเนอะลูกเนอะเจ้าไว้เจ้าเจริญปอนสายต่อไปเจริญปอนเจ้าแม่อันนี้อยากจะแลหนองแปลกที่ตัวเนอะตัววันนี้โทรมาถึงฟังแล้วมั่วไม่ที่ไอปอนก็ได้ดีกะดีกะบอกเป็นยังแม่มาบอกได้ก็บอกเป็นยังทรงใจมาเนอะอนุโมทนาตัวเปิ่นเนอะไม่ยกหูไหวตัวจะถูกจัดเตียนเสียจะเตียนถูกเตียนตัววันเนอะลุงเนอะดีกะไม่ใจจะได้แปะหาว่านี่มนมันต้องเตี้ยบอกว่าแล้วน้องปุ๊บแล้วพี่เจ้าเคยปุ๊บเจ้าถ้ามีโอกาสเราจะแตะทางตรงเนาะเจ้าแม่มีโอกาสก็ตึงได้ไปหากันเครือข่ายหมู่เฮาละกันบ่ได้แม่มันตึงได้ไปปะกันเนอะจะมีความดีมีก็กันดีกว่าเอาแล้วท่านเทศดีเทศดีว่าเจ้าเจริญปอนเจริญปอนขอบคุณแม่ที่เป็นกำลังใจให้ครูบาอาจารย์ทุกรูปทุกองค์เนอะบัดเดี๋ยวนี้ก็ช่วยกันจัดอยู่บนศาลาพุ่นนะว่าเอาเสียใจที่มันแบบมีไปด้วยเนี่ยแกเนี่ยอดเอาเด็กอ่ะไม่เกิดแม่ผมมีเด็กก็เสียช่างมันเนาะเป็นเนาะก็เสียไปเนี่ยโรคมีการพักคนเดียวปลุกต่อยอ่ะเจ้าก็อันนี้ก็เจ้า19แล้วเนี่ยแล้วก็ขี่รถเรียกตั้งแต่150อยู่
เดี๋ยวเก่าเอา มันก็ เจ้า ได้จริงแค่ เจ้าสาธุสาธุเจ้าอีแม่เนาะเอาแบ่งสายคนอื่นของเนาะแม่เนาะขอบคุณอีแม่เนอะ มันได้เอาเหนียวไปโฮมไปอย่างขอลูกมือไหวเอาก่อนเนาะ เจ้ายกมือไหว้ไปมือสา แต่เจ้า อินดูคิดเราก็ตีนตัวนะอินดูก็ต้อง เจ้าบุญรักษาเนื้อแม่เนอะเจริญพร เรื่องเจ้า เจ้าเจ้า มีเนอะเดี๋ยวก็จะเก็บไปได้คุย เจ้า ความรู้คนชาวบ้านได้ทั่วหมดแม่หมดเนอะ เจริญปอนครับอีแม่เจริญปอนเอ้าขอสลับสายฮับสายต่อไป4074จากทางใดจ้า ภาษาเจ้าจากตะกับแปงเจ้า โอ้แม่หยัง แม่อันเจ้าอยู่บ้านแม่โฮมแต่บนต้นเตาเจ้า แม่อันน้ำสกุลอย่างก็ เชื่อคำฟู เชื่อคำฟู เจ้า เชื่อคำฟูอยู่บ้านสันกระแปงอีกอะบ้านอย่างก็ อยู่บ้านแม่โฮมเจ้า บ้าน อำเภอ แม่ ตะกับแปงเจ้าตำบลต้นเตาเจ้า สันกำแปงต้นเป่าเนาะอีแม่ฟังชัดเจนดีเนาะ เจ้าชัดเจนดิเจ้าโทรมาเป็นครั้งแรกนะฟังแต่ฟังท่านตลอดเลยเจ้า ดีกะ ตั้ง ดี แต่ กะ ท่านออกครั้งใหม่ๆครั้งแรกล่ะ ดีละเนาะก็มีโอกาสได้บอกเบอร์โทรมันน้อยคนทั้งหลายคนก็ได้ยินบันน้อยเนาะ ถ้าทราบมาเจ้าสังกับแปงบดีลืมกันนะเจ้า เจ้าอีแม่ถ้าเขาเข้ามาตั้งสันกำแพงเขาจะบอกเนื้อแม่เนอะตอนนี้มันจะเดินไปทางอื่นก่อนเนาะถ้ามาตั้งสันกำแพงก็จะแจ้งเฮือนขึ้นสีขาว ตั้งต้นเตาตั้งไม่โฮมนี่เปิ้นฟังกันหลายอยู่นะแต่บะมุยใส่โถ นะกะเดี๋ยววันหลังก็บอกให้อีแม่วันหลังจะบอกให้อีแม่เนี่ยว่าอีแม่เขาจะไปสันกำแพงเนื้ออีกอะเนาะสาธุสาธุบุญรักษาโยมแม่อันเนอะโยมแม่อันจากสันกำแพงเนอะตอนนี้เจ้าภาพเปิ้นมากันพ้องแล้วศรัทธาทั้งหลายโยมแม่กันดาศรีเนตรนะจากอำเภอหางดงพร้อมครอบครัวเปิ้นมาเตรียมสำหรับไตรยาตานเรียบร้อยละนะแล้วก็มีครูบาอาจารย์ท่านพระครูโสพลปริยัติเลขานุการของรองเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่นะจากวัดพระสิงห์วรมหาวิหารแล้วก็ได้เดินทางมาช่วยกันเตรียมสถานที่สถานที่วันนี้การจัดศาสนพิธีงดงามเพราะครูบาอาจารย์เพิ่นมาช่วยกันตั้งแต่เจ้าละเนาะคนบ่มีนักบ่มีหลายที่ช่วยกันเพราะจำกัดที่เปิ้นยังมาบ่ถึงเตื้อแต่ว่าที่อยู่ที่นี่ก็ช่วยกันเนาะถึงตุลุงยองถึงท่านพระครูอภิวัตทุท่านครูบา40,000ที่มาถึงแล้วก็ช่วยกันแหมท่านพระครูโสพลปริยัติศรัทธาทั้งหลายอันนี้บรรยากาศในงานเนาะเบอร์โทรของอาตมา0808844173เนอะอีแม่บางครั้งบางทีเวลาจัดได้การช่วงเวลาอื่นเนี่ยเวลามันน้อยเวลามันหีบเวลามันเห่งก็บ่ค่อยได้บอกเบอร์โทรนะวันนี้มีช่วงจังหวะก็บอกเพื่อศรัทธาจะได้จดไว้ถ้าจะโทรหาอาตมาเพื่อจะร่วมบุญกับธรรมยตราก็โทรตอนเที่ยงถึงบ่ายโมงครึ่งวันนี้จะออกเดินแล้วยั่งอธิษฐานธุดงควัตร2 วันตั้งแต่วันที่8ตอนบ่ายเวลาบ่ายโมงครึ่งวันนี้ก็เวลาบ่ายโมงครึ่งจะอธิษฐานครับธุดงควัตรก็จะเดินลงจากดอยนางแก้วไปทางดอยสะเก็ดไปทางแม่ลิมแม่แตงไปเชียงดาวใจประการฝางแม่อายตัดตอนไปแม่จันสดไปทางเชียงแสนเชียงหายพุ่นนะ2,000 กิโลถึงไหนถึงหั่นเนอะศรัทธาแต่ว่าจะให้มันวนมาที่สุนทรมุนีเนอะที่จังหวัดลำปางพี่น้องทางลำปางรายการตอนนี้ออกอากาศอยู่ก็ลองโทรมามาบอกกำเนอะพี่น้องทางลำปางตะกี้หันโทรมาหาท่านอาจารย์สาธิตอยู่นะโยมแม่น้อยถ้าโทษได้ยินก็บ่ได้ยินเนาะถ้าลำปางออกอากาศอยู่แจ้งให้ทราบกำเนอะพี่น้องทางตกหัวจ้างทางบันหัวตุ่งสามัคคีตุละวัดมาหลายวันแล้วเนาะบ่ได้ใส่บาตรกันจะได้ก็ห่วงใยกันอยู่เนอพี่น้องทางบ้าน4 หมวด 9หลวงป่อเจริญก็ตะวาเพิ่นก็แจ้งมาสถาว่ามีคนหอม
เก้าอี้เพิ่มนี่เป็น10ตัวนะท่านว่าก็บ่เป็นหยังเอาไว้ตีอีปอหันเนอะกะเดียวเอาไว้อีตีอีปอหันก่อนแล้วก็โทรมาบอกเฮาแห่อันน่ะได้เก้าอี้กี่ตัวเอาสตังค์ไว้หันเฮาจะโอนตังค์ที่มีอยู่ในบัญชีของตัวเก่าเนี่ยเข้าไปให้ครูบาอาจารย์เปิ้นเฮียก่อนเอาศรัทธาพี่น้องที่จะโทรมาที่จะจดชื่อบัญชีกองทุนพระศรีสองเมืองเนอะกองทุนพระศรีสองเมืองเปิดที่ธนาคารธกส.สาขาเวียงป่าเป้าโดยครูบาอาจารย์หลายรูปหลายองค์เปิ่นรับหน้าที่ในการดูแลบัญชีกองทุนพระศรีสองเมืองหนึ่งในนั้นก็มีหลวงปู่พระครูปฏิภาณธรรมทินเป็นผู้พอกอยช่วยเหลือหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอเวียงป่าเป้าในการดูแลบัญชีกองทุนพระศรีสองเมืองเนื้อสถาทั้งหลายเลขที่บัญชี0200 5719 5524 0200 5719 5524สถาโจทย์ไวเนอร์0200 5719 5524เป็นเลขบัญชีของกองทุนพระศรีสองเมืองซึ่งจะเป็นกองทุนที่อนาคตตั้งหน้าก็อาจจะได้ยกระดับขึ้นมาถ้ามีเงินปอที่จะเป็นมูลนิธิมีคนช่วยกันกึดช่วยกันทำครูบาอาจารย์เพิ่นก็จะทำเป็นมูลนิธิพระศรีสองเมืองซึ่งมันจะได้ยืนยาวออกไปจะได้มีดอกมีผลมาบริหารดูแลหม่อนพระศรีสองเมืองของเฮาที่นี่อันหยังก็ตามศรัทธาที่เฮาสร้างบ่เดียวนี้งามเอียวันนาเหมือนไปมันก็ชำรุดทรุดโทรมไปตามเหตุตามปัจจัยก็จะต้องอาศัยเงินที่พี่น้องเฮาหอมมาในกองทุนพระศรีสองเมืองมาบูรณะปฏิสังขรณ์ซ่อมแซมดูแลให้มันดีมันงามตลอดไปเบอร์กองทุนพระศรีสองเมืองเนอะเลขที่บัญชีนะ0200 5719 5524 0200 5719 5524เนอะโอ้เพิ่นโทรมาเจริญพรโอ้วางสายไปเห็นแล้ว1922เนอะโทรมาเห็นไหมโอ้เฮาเป็นว่าบ่ได้อันเปิดเสียงนะบ่ได้เปิดเสียงมันก็บ่ได้ยินศรัทธาโทรเข้ามาเนอะ0807699221โทรมาตะกี้อาตมาบัตันฮับเนอะโทรมาแหมใหม่โทรมาแหมใหม่เนอะ0807699221นะเป็นชื่อของเป็นโทรศัพท์ของภายโทรมาแหมกรรมเนาะตะกี้บัตันฮับสายก็ขอบคุณกำลังจิตกำลังใจที่ศรัทธาญาติโยมโทรมาฮื้อกำลังใจครูบาอาจารย์ที่มาทำหน้าที่อยู่ตรงนี้ทำหน้าที่ในการดูแลพอกอยต้อนรับศรัทธาสาธุชนที่เป็นเจ้าภาพเนาะเจ้าภาพเปิ่นก็มาเป็นเจ้าภาพอันเจ้าฟ้าใบละกาปันลมซึ่งก็มีหลายกลุ่มหลายคณะด้วยกันนะอาตมาได้ประกาศไปส่วนหนึ่งแล้วเจริญพรไปสาเจ้าจ้าแม่จากไหนจ้าจากลำปางเจ้าโอ้ไผ่เอ่ยจากลำปางนี่บ้านเดียวกันอ๋อจำแม่มาได้เลยอีแม่เขาบ่ได้จดไว้ห่อในเบอร์นี่แม่สีมาบ้านห้องเลยนะอีแม่สีนวลนะกะแม่สีมาแม่สีมากะจิตบ้านห้องเนี่ยบ้านห้องบ้านห้องเขาบ่ได้จดเบอร์อีแม่ไว้ตั้งเดียวอีแม่เปลี่ยนเบอร์กะแม่มีเบอร์แต่ในเคียงนี่กะแม่โทรหามันหรอกเขาบ่ได้บันทึกไว้ท่านมาหาอยู่จังไงเหรอวันนี้อยู่ที่พระศรีสองเมืองนะอีแม่ช่วยงานครูบาอาจารย์ที่นี่แม่ฟังทุกคนแต่บอกว่าได้โทรดีละเป็นกำลังใจกันอีแม่ฟังจากวัดบุญญาวาสเนาะจ
เจ้าได้ชัดเจนดีเนอะ โอ้ดีกะไปจัดไก่เนาะวัดบุญยวาสเฮาไปถึงบ้านห้องพุ่นน่ะ เจ้า บ้านห้องตำบลบ้านเอื้อมเนาะแม่เนาะ เจ้า ตำบลบ้านเอื้อมอำเภอเมืองจังหวัดลำปางขอบคุณโยมแม่เนอะแม่สีมาบัดเดียวยิบจักอยู่ก่อนฮะเนี่ยการอยู่ก่อน เจ้าตักพาอยู่บ้านเนี่ยเจ้า เอาตัดผ้าอยู่เนาะเจ้า ดีแล้วเนอะแม่เนอะดีแล้ว เดินทุกโลรักษาสุขภาพนะเจ้า สาธุอีแม่ก็เหมือนกันอยู่บ้านอยู่จองเป็นวัดเป็นไอก็บดีเนอะดูแล โอ้ สุ แม่ ขภาพ ว่าสบายแม่เป็นไปฉีดยาวัคซีนเสร็จเข็ม3มาบอกว่าสบายเนี่ย โอ้ดอกเข็ม3แล้วกะเฮายังเข็ม2อยู่นี่แม่ก็ดูแลตัวเก่าเนอะผังเนี่ยการนักเตอเนอะผังเนี่ยการไออย่างนักเตือมันจะเป็นอันตรายแม่ดูแลอาการตัวเก่าเช็คอาการตัวเก่าเนอะสังเกตตัวเก่าไปเนอะเจริญพรครับอีแม่เนอะบุญรักษาบุญรักษา สาธุเจ้า เจริญพรขอบคุณนักอีแม่แฟนรายการตัวยงเนอะอันนี้อีแม่บอกก่อนนี่เขาจัดรายการอยู่ลำปางอีแม่ก็ฟังตลอดแม่ย้ายแม่สีมานะบ้านห้องเขาเดินทุดงไปติป่าจ้าบ้านห้องอีแม่ก็มาเอาน้ำเอาอย่างมาสู่มาตำนะขอบคุณเนอะโยมแม่สีมาบ้านห้องโอ้ตอนนี้ศรัทธาที่เป็นเจ้าภาพเนาะก็จะบันทึกภาพเหตุกรรมก่อนถ่ายรูปถ่ายอย่างไว้เป็นหลักฐานเนอะศรัทธาตอนนี้ที่พระธาตุสีสองเมืองเนี่ยเจ้านี่ก็มีคนบ่นักบ่หลายเตือนเนอะศรัทธาพี่น้องจากตังหางดงเนาะที่เป็นเจ้าภาพเจ้าฟ้าใบรากาเป็นต้นเป็นเก้าศรัทธาทั้งหลายได้ร่วมบุญด้วยกันเนี่ยก็คือครอบครัวของโยมแม่กันดาศรีเนตรจากอำเภอหางดงพร้อมครอบครัวของเปิ้นตึงลูกหลานตานเต้าอายังเนาะหลายผู้หลายคนเปิ้นก็มาแล้วก็นำปัจจัยมาถวายไว้ที่ครูบาอาจารย์ไปชำระนี่ตามกฎหมายก็ไปจ้างเปิ้นไปเอาของเปิ้นมาก่อนเนาะแต่ว่าบอกเปิ้นแล้วรับผิดชอบหมดทุกประการก็ได้เป็นเจ้าภาพเนื้อศรัทธาเนาะตอนนี้เปิ้นก็ถ่ายรูปกันอยู่เนาะศรัทธาทั้งหลายศรัทธาทั้งหลายเนื้อที่อยู่ตั้งบ้านจะโทรมาให้กำลังใจจะมามามาให้มาหอมกดตันอยู่เนอะเจริญพร สาธุเจ้า เจ้า จัดได้ แม่ น้อยได้รอเจ้า โอ้ดอยหล่อเนาะแม่ฟ้องจันทร์ก็นี่ เจ้า โอ้แม่ฟ้องจั ฟั น ง ทร์ อยู่เจ้า ดอยหล่อหนาวก็ แนวมะเจ้าเมื่อวันมาต่อนัดสักตอดได้ฮ้อนจ้ะ โอ้เหมือนกันตั้งเพศก่อนหนาวตั้งแต่ตะคืนมาแล้วนะเจ้าต ตั้ อน ง ดึกๆมันหนาวเจ้าตอนเช้ามันก็บอกว่าหนาวได้เจ้า สาธุแม่โอ้แล้วตั้งเพศก็เย็นเนอะเย็นจิลีล่ะเจ้า ถ้าเขาแบบเนี้ยอย่าง เป็นกำลังใจให้อยู่นะเจ้า เจ้าขอบคุณอีแม่นะขอบคุณนักขอบคุณ เจ้า นัก เจ้าสาธุแม่ฟ้องจันทร์ เจ้าสาธุเจ้า จากดอยหล่อเนอจากดอยหล่อปากตังเจริญบุญนะเนาะพี่น้องจากตังดอยหล่อโทรมาแล้วพี่น้องจากตังเวียงปะเป้าสงสัยบัดให้ทอดก็ว่าใดเวียงปะเป้าบ่ได้ยินสักสายเนอะก็ว่าแห่มาพบกันนี่เลยบัดโทรสักคำนะถ้าจะบ่ได้มาถ้าไผ่บ่ได้มาเนอะจะรวมให้รวมหอมอาตมาก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ชื่อบัญชีกองทุนไว้อีแม่อีพ่อคนใดที่อยู่ที่ไหนจดง่ายเนาะก็จดไว้คือคนเฒ่าคนแก่ในหมู่บ้านในชุมชนที่เปิ่นฟังรายการตั้งคลื่นสีขาวบางเตื้อเปิ่นอยากจะหอมอีแม่หอมแล้วแต่ว่าคนอื่นเปิ่นบ่ได้หอมกับเตื้อจดไว้คือเปิ่นเหี่ยก็ได้เนาะจดแล้วก็แจกกันเนอะกองทุนพระสี่สองเมืองนะอีปอยอีแม่ทั้งหลาย0200 5719 5524 0200 5719 5524เนอะจดไว้เอาแบ่งให้คนเฒ่าคนแก่ช่วยกันเนาะเพิ่นใครทำบุญแต่ว่าเนี่ยจะได้ไปก็บ่ได้อีแม่ติดเตียงอยากจะหอมครูบาอาจารย์
ตีพระศรีสองเมืองนะอยากจะเป็นเจ้าภาพร่วมกับเจ้าภาพเก้าเปิ้นที่เป็นเจ้าภาพเจ้าฟ้าใบละกาแม่จะเนี่ยจะได้ก็โอนเข้าบัญชีอีแม่จะหอม100เนี่ยจะได้ก็บอกให้ลูกให้หลานอีละเอาตังค์นี้ไป100โอนให้แม่กำละโอนเข้าไปบัญชีกองทุนพระศรีสองเมืองมันง่ายอีแม่มันบัดต้องมาเดินทางมาถึงเพกว่าจะเดินทางมาถึงเนาะใจเวลาเมินเห็นนะเจ็บปวดเมื่อยมดเนาะและปลายบปอเนี่ยก็จะต้องเสี่ยงกาน้ำมันลดอายังกากินกาไว้อันนี้บ่ต้องแล้วมีสตางค์20 30 100 200ก็โอนมาได้เนอะเข้ามาเป็นกองทุนเอาไว้เนี่ยบ่หยังนะกองทุนนี้เปิ้นก็เอามาว่าเดี๋ยวนี้เจ้าฟ้าใบละการาคามันก็หลายสตางค์เจ้าภาพเก่าเปิ้นก็ส่วนหนึ่งแล้วก็บ่อยากจะรบกวนเปิ้นนักเอาหมออีป่ะเอาคนอื่นๆพ่องช่วยกันมาตะกี้ก็ประกาศรายชื่อไว้ 3-4 คณะด้วยกัน6คณะศรัทธา6คณะด้วยกันคณะที่มาแล้วนี่ก็คือคณะของโยมแม่กันดาศรีเนตรเปิ้นมาถึงแล้วก็ได้เป็น1คณะไปแล้วแต่พี่น้องศรัทธาเฮาเนอเฮาหอมเปิ้นนะก็ได้เต่าเปิ้นมดบุญกุศลยกท่วมมือท่วมหัวเจาะใส่กระหม่อมจอมขวัญของเฮาอยู่ที่บ้านที่จองก็ได้บุญด้วยกันแล้วนะได้บุญด้วยกันแล้วตั้งเจ้าภาพเก้าก็ดีหมู่ที่เป็นอยู่ที่นี่ก็จะทำหน้าที่แทนพี่น้องไหวพระหับศีลแทนพี่น้องที่อยู่ตั้งบ้านอีป่ออีแม่ที่ฟังอยู่ตั้งบ้านบัดเดียวนี้ก็ขจายกินข้าวเห็นเนอะกินข้าวกินปลาอย่างเรียบร้อยแล้วช่วงที่เปิ่นเข้าพิธีนั้นโอ้โยมแม่เปิ่นถวายมาน่าจะเดินธุดงค์โยมแม่โยมแม่ทราบแล้วเนาะวันนั้นอธิษฐานออกจากธุดงค์บ่ายโมงครึ่งวันนี้ก็จะอธิษฐานเข้าบ่ายโมงครึ่งเมื่อวันที่8เดินทางมาถึงตรงนี้บ่ายโมงครึ่งอธิษฐานออกแล้วก็เดินทางไปไฟหินโอ้สาธุโยมแม่โอ้สาธุบุญรักษาเนอะแม่เนอะครูบาอาจารย์เนาะครูบาอาจารย์เปิ่นก็มีญาติโยมที่อุปถากอุปถัมภ์อยู่ศรัทธาเปิ่นบอกไปที่เมืองปานโดยว่าโอ้ดีใจโยมแม่กันดาเนาะก็เปิ่นหลายเปิ่นนักเปิ่นหลายบางครั้งบางทีเขาก็จำเปิ่นบ่ได้ศรัทธาแต่อีแม่เปิ่นบอกว่าที่เมืองปานอีแม่ก็ไปนะว่าก็ขอบคุณโยมแม่เนอะเปิ่นถวายมาเพื่อเป็นปัจจัยสมทบที่อาตมาจะธุดงค์ไปช่วยครูบาอาจารย์ที่วัดพระบาทอุดมน้ำบ่อสาวาที่ออกอากาศสถานีวิทยุอยู่ที่ปุ้นเนาะก็จะไปช่วยครูบาอาจารย์ทั้งปุ้นเป็นปัจจัยเท่าใดก็คงบ่ว่ากันเนาะสถานเนาะส่วนในโครงการที่ธรรมยตราเพื่อการศึกษาอาตมาก็คิดว่าบุญญาบารมีที่เขาต่อบุญอย่างอีนั้นมันก็คงจะเพิ่มจะเติมมาแหมนักอยู่ตอนนี้มีความจำเป็นต้องช่วยดูแลครูบาอาจารย์เปิ้นก็จะช่วยเปิ้นไปก่อนเพราะว่าถ้าบ่มีสถานีวิทยุที่เมืองฝางออกอากาศไปบอกสถาญาติโยมว่าอาตมาภาพได้ทำมยตราเพื่อการศึกษาละอ่อนโรงเรียนขนาดเล็กเมื่อปีที่ผ่านมาก็คงจะบ่ได้ปัจจัยนะมาช่วยจ้างครูไปสอนที่โรงเรียนตรงปงที่อาตมารับผิดชอบดูแลก็เพราะความเมตตาอารีจากครูบาอาจารย์ก็ต้องลืมบ่ได้ศรัทธามีโอกาสจะตอบบุญแทนกุลก็ต้องทำทันทีเนาะเฮาบอกฮู้ว่าวันพุธสำหรับเฮาจะมีอยู่ก่อนแต่วันนี้ยังมีลมหายใจอยู่บ่เจ้านี้ยังหายใจอยู่บ่แล้งถ้ายังหายใจอยู่ก็ทำความดีต่อไปตื่นเจ้ามาถ้ายังหายใจอยู่มีกำลังร่างกายที่แข็งแรงยังหายใจอยู่ก็จะต้องตอบบุญแทนคุณครูบาอาจารย์การเป็นคนกตัญญูเป็นว่าเป็นเครื่องหมายของคนเจริญเป็นเครื่องหมายของบัณฑิตเนาะศรัทธาทั้งหลายก็คงจะเช่นเดียวกันใครมีอีป่ออีแม่อยู่ที่บ้านเนอะเปิ่นเคยไปทำบุญสุนทรทานไปกินไปทานไปส่งอีแม่ที่ดอยนางแก้วกำเตออีน่ะโอ้เขาบอกว่างนะเขาจะไปแอวอีน่ะโอ้ขอเตอเนอะลูกหลานทั้งหลายเวลาที่เปิ่นมาได้เวลาที่เปิ่นไข่มาส่งเปิ่นเหตุกรรมเวลาที่เปิ่นมาบ่ได้เปิ่นไปบ่ได้เปิ่นบ่ไข่ไปเฮามาเมกเปิ่นไปจะใดมันก็บ่เป็นประโยชน์บ่มีประโยชน์
ตอนนี้อีปออีแม่เปิ้นค่อยมาเปิ้นค่อยแอวถ้าเปิ้นบ่ค่อยแอวก็ตามบางเทื่อเปิ้นเกรงใจลูกเกรงใจหลานเขามีการอยู่ก้าอีกหมู่เฮาทั้งหลายถ้าได้ฟังที่เปิ้นประกาศกันก็ดีได้การวิทยุที่อีแม่เปิ้นฟังหั่นโอ้บัดเดียวเปิ้นมีงานบุญที่พระธาตุศรีสองเมืองเด้อก็ถามเปิ้นเหตุกรรมอีแม่ใครไปก็อีป่อใครไปก็ข้าเจ้าจะไปส่งบุญมันก็จะเกิดกับเฮานะศรัทธาความกตัญญูกตเวทีมีในจิตในใจนั่นแหละเป็นบุญเป็นกุศลอย่างใหญ่หลวงปกปักรักษาปกป้องคุ้มครองเฮาไปตลอดจะบ่มีอย่างมาทำร้ายกำกลายเฮาได้ความกตัญญูเกิดที่ผู้ใดคนนั้นเจริญความบอกกตัญญูเกิดขึ้นกับผู้ใดด่าปอตีแม่เปิ่นหวานไปหันหน่อยนี่หน่อยเอ็กใส่เปิ่นนี่นะหันน้ำตาปอแม่นั้นเป็นความสุขคนอย่างอันนี่จะทุกข์เต้าตายเนอะบ่ได้แจ้งนะแต่ว่ามันเป็นจะนั้นศรัทธาบ่อยากจะให้ศรัทธาพี่น้องหมู่เฮาเป็นจะนั้นพ่อแม่คือพระอรหันต์พระอรหันต์ที่ไหนจะมีความสำคัญต่อพ่อต่อแม่บ่มีอีกแล้วโยมแม่มาแล้วดอกมาแล้วโอ้แม่เลี้ยงเอียงคำทยอยมาเรื่อยๆเนอะครูบาอาจารย์บ่มีใบร้อยป่นเลยเฮ้ยต้นนี้นะ เจ้าภาพคณะหนึ่งโยมแม่บอกชื่อเขาจิม เจ้าแม่มหาสมชาติเจ้าแม่มหาสมชาติลำปางพ่อมานิดแม่สีพัน ป้อมนิดแม่สีพันมาแล้วคนเงาไม้มดนี่ป้อมไม้มดนี่โอ้ยบ่ตายละลืมไห่กับลืมในลืมเม็ดแดงนี่ลืมในจะใดนี่พญาแดงฟังนี่บ่ไล่อันเนาะอีแม่เฮานะเฮาบ่ได้ฟังเพลงมาเมื่อแล้วถ้าบ่มีอีแม่เฮาบ่หันคนพิเศษนะคนนี้พิเศษเนอะไอ้บ่ไผว่าจะได้ก็จังเถอะคนนี้จะเป็นคนที่ส่งเสริมหรือว่าอนุรักษ์เพลงไทยลูกทุ่งไปแห่มเมินเนาะเขาชอบอีแม่ไล่อีป่อนัดต้องรุ่นน่ะฉันกำลังก็ให้อีแม่ตุกับเข้าล่ะกับเข้าขึ้นมาทางเพกเอาขึ้นมาเอาไปตั้งหลังเลยถวายพระสงฆ์เนอะครูบาอาจารย์อยู่ตั้งหลังเฮาว่าพายเนาะหันกันแต่ใน Facebook นะโยมแม่ญาติแดงมาแล้วเนอะศรัทธาทั้งหลายญาติแดงดอยหล่อมาแล้วเปิ้นขายกระเทียมดีวังนี้บ่ได้ไล่สดนะไม่ญาติแดงนี่เปิ้นอุม้วนเนอะศรัทธาทั้งหลายโทรมาหาครูบาอาจารย์บ่ค่อยโทรนะแต่ว่าเวลาพบปะกันนี่ก็ดีใจเนอะดีใจเกณฑ์นี่กะอันนี้แม่บ่ได้นั่งนะกะเอาเกณฑ์นี่เนาะจะลวดปั่นปอนเนาะไม่ยาแดงเอาปอนเหตุกรรมมาศรัทธาตั้งบ้านเอาปอนได้ยาแดงเนอะนั่งพุ่นเอาเก้าอี้ให้ยาแดงตัวละยาแดงสมาได้ยาแดงเหยยาแดงเอาเก้าอี้ไปเอาเก้าอี้ให้ยาแดงป้อมานิดมาเอาปอนเหตุกรรมมาอันเนอะขออนุญาตปั่นปอนออกใหม่ไปคือศรัทธาได้โมทนาตั้งบ้านตัวไม่ยาแดงเพิ่นเอาปล้นสตังปัจจัยมาถวายโดยแล้วก็เพิ่นได้นำภัตตาหารนั่งนี่ก็ได้เนอะนั่นนี่อนุญาตให้นั่งบ่เก็บตังค์เถอะเขานั่งแต้ๆกันนั่งทั้งในมานั่งเพเดี๋ยวจะถ่ายรูปงามแล้วบ่เดียวมันมีกล้องอยู่ทางพุ่นนะตรวจต้องเอียงไปหากล้องนะนั่งตรงเพกล้องมันอยู่หันแม่เอียงหันกล้องน่ะนั่นน่ะมันต้องสร้างภาพหน่อยนึงไหนก็มีกล้องแล้วหันหน้าพิษหวังก็จังเถอะคนบ่รอพ่อบ่ไก่ก็จังน่ะคนบ่รอแต่พ่อบ่ไก่เป็นว่าเนาะทุกเจ้าจะเสาะหาที่รอมันถึงเมียศรัทธาเฮ้ยหัวมดมากองมาแกงนะอาตมาก็เหมือนกันนะเอาละแม่ย่าแดงมาแล้วเนอะศรัทธาทั้งหลายวันเดียวนี้จะปั่นปอนให้ย่าแดงตัวศรัทธาปีน้องตัวแล้ววันนี้เปิ่นเอากับเข้ามาหลายเจ้าหลายคณะเนอะ
ก็ถือว่าบัดเดี๋ยวอาตมาก็จะปั่นปอนตึงศรัทธาพี่น้องที่เอากับเข้ามาทุกคณะโดยเนาะสาธุสาธุดีหลีอาจารย์ในวันนี้ก็เป็นวันดีสลิสุปมังคละอันประเสริฐล้ำเลิศยิ่งกว่าวันและยามทั้งหลายมูลศรัทธายมญาติแดงยมป้อมมณิตพร้อมกับครอบครัวพี่น้องญาติกาวงวานตังอำเภอดอยหล่อจังหวัดเชียงใหม่ได้น้อมนำข้าวน้ำโภชนาอาหารตลอดถึงต้นพระป่าจตุปัจจัยไทยธรรมมัถวายรวมบุญที่พระธาตุสี่สองเมืองในที่นี้ในวันนี้วันที่11มกราคม2565ซึ่งเป็นวันดีวันงามเป็นวันที่ครูบาอาจารย์เอาฤกษ์งามยามดีมาเสิร์ฟโหราจตาฉลองสมโพธิอย่างเจ้าฟ้าใบรากาศที่มีมูลศรัทธาญาติโยมเป็นเจ้าภาพโยมแม่แดงก็ปอมกับคณะก็ได้มาร่วมบุญเป็นเจ้าภาพโดยคณะศรัทธาเจ้าขาทั้งหลายอีปออีแม่ที่อยู่ตั้งบ้านก็ถือว่าเป็นเจ้าภาพด้วยกันได้ฟังจากสถานีวิทยุฝ่ายหินและสถานีวิทยุทุกเครือข่ายก็ขอให้ท่านเจ้าทั้งหลายได้มีส่วนแห่งบุญแห่งกุศลกับศรัทธาโยมแม่แดงพวกโยมพ่อมานิตและพี่น้องศรัทธาทุกผู้ทุกคนที่เป็นเจ้าภาพในวันนี้ซึ่งโยมพ่อมานิตโยมแม่4,000จิตตาดูเนาะจิตตาดูพร้อมกับลูกหลานพี่น้องบ้านยางขามรวมยอดปัจจัยทายธรรมที่นำมาถวายที่นี่21,800 สาวเขาสนใจกับโลกตั้งหน้ากับตั้งหลังเนอะตั้งหน้า218ตั้งหลัง820 21,800 สาวสถาพี่น้องตั้งหลายก็ขอฮือโยมแม่แดงโยมป้อมมานิตพร้อมกับลูกหลานวงวานญาติกาพี่น้องชุกผู้ชุกคนให้ท่านเจ้ามีความสุขมีความเจริญพญาติอาปาตก็ดีข้อเกณฑ์เว้นภัยก็ดีความกังวลอนตรายในจิตในใจของท่านก็ดีมันมาลายหายไปกับปีเก่าที่ล่วงล้นพ้นไปแล้วเหมือนน้ำที่กิ่งการลงจากใบบัวใบบอนปีไม้แก้วได้ไม้หอดมาเติงหมู่เฮาเจ้าข้าทั้งหลาย 2,565 นี้ก็ขอฮือศรัทธาอีปออีแม่มีโยมแม่แดงโยมป้อมมานิตและครอบครัวลูกหลานชุกผู้ความสุขความเจริญมีอายุมันขวัญยืนมั่งหมุนตุ่นเต้าเป็นเจ้าเข้าเจ้าของทรัพย์สินเงินทองไหลมาเตมาปรารถนามนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติขอความปรารถนาของโยมแม่โยมพ่อและศรัทธาสาธุชนทั้งหลายเป็นไปด้วยความสำเร็จโดยพันสำเร็จโดยพันมัดเว้นว่าจะอุทิศผลบุญทานบุญกุศลอันนี้ไปฮือกับเจ้ากรรมนายเวรเจ้าเตวบุตรเจ้าเตวดาพญาอินพญาพรหมพญายมราชตลอดถึงหมู่ญาติทั้งหลายตีล่วงลับมรณาไปสู่ปรโลกไปนะสู่ปรโลกไปนะเฮือเปิ้นได้กินได้บริโภคได้พ้นจากตีได้พรากจากตีทุกข์ได้ถึงสุขเป็นตีแล้วคือเมืองแก้วยอดเนรปานบุญสมปานที่แม่ตั้งหลายอีพ่อตั้งหลายศรัทธาตั้งหลายได้สั่งสมมาก็ดีที่ตนตัวผู้ฆ่าและครูบาอาจารย์ได้ปั้มเปงยังปารมีธรรมในวาระพระพุทธศาสนาก็ขอให้เป็นปุญญาปารมีของโยมพ่อโยมแม่โยมปี่โยมม้องทั้งหลายที่ได้สร้างได้ทำกันในทีฆาการะบัดนี้ยามนี้นับแต่นี้ไปนาอยู่ก็ขอให้มีใจไปก็ขอให้มีโชคภาพแพร่ขาซึกสัตถูแม่นใจหิก็ปันมาแม่นจักหาก็ปันใดมั่งหมุนตุ่นเต้าร้อยสาวขอบเข้าวาสานั่นจุงจักมีเตียงแต่ดีหลีชยสิทธิดีหลีก็ยะถาวารีวหาปุราปาริปุเรติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิชิตังปัตถิตังตุมหังคิปเมวะสมิจฉตุสเพปูเรนตุสังกปาจันโทปนะระโสยถามณิโชติระโสยถาสัพปีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโกวินาสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีริสนิจังพุทธาปจายโนจตารโรธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังนิพพานังปรมังสุขังสาธุสาธุปั่นปอนโอ้สมกะทุเจ้าทุดงแล้วนี่นะว่าจะได้เป็นเช่นนั้นเนอะวันนี้จะเดินทางแล้วนะวันนี้จะเดินทางบ่ได้ก่ายได้รอไปเดือนมีนาปลายมีนาเมษาเจ้ามีนาเมษาจะไปดอยหล่อเนอะจะไปเล่นปีใหม่ดอยหล่อวะนะไว้ปันยังคามโอ้แน่นอกแน่นใจขอบคุณเด้ออีแม่
แม่ย่าจะไล่สดไข่หัวสักรอบบ่ไล่อ่านในไข่หัวน้องสาวเขาประติดเสียงหัวไข่หัวอีแม่นะไข่หัวใส่อีปอนี่มวนว่าไข่หันอีแม่ไล่อันอีปอฟอมวยใช่กัมนะขนาดพออันน้องไล่อันมาไล่กับมวนขนาดนักบัดเดียวนี้อันก็จะมอบเว้นประเคนใหม่ให้กับครูบาอาจารย์ท่านตุลุงยองเนาะได้ดำเนินรายการต่ออาตมาขอจักไปฉันเข้าก่อน วันนี้โชคดีได้ฉันเข้าของโยมแม่แดงเนอะ โยมแม่ญาติแดงเอาละศรัทธาญาติโยมทั้งหลายก็เดี๋ยวก็โทรหน้าไมค์เข้ามาหาตุลุงใดเนอะแล้วแต่ตุลุงเปิ้นจะเปิดหน้าไมค์บ่ใดนะตอนนี้ก็ให้เปิ้นอูจารายงานสถานการณ์กันเหียกรรมก่อนสำหรับอาตมาภาพในช่วงเจ้าก็จะปั่นปอนสั้นๆอายุวันโนสุขังพระลังสาธุสาธุ ก็ได้รับฟังจากท่านอาจารย์สมชาติผู้ที่ได้มีวัฒน์ในการอุจจาและเป็นพระที่ได้ประพฤติปฏิบัติดีปฏิบัติชอบท่านนั้นได้ตั้งจิตตั้งใจอธิษฐานภาวนาจะเดินธรรมยาตราเพื่อการกุศลของสถานีวิทยุต่างๆวันนี้ก็จะออกเดินทางไปอำเภอฝางพุทธนำบ่อสาวาวัดพระเดชพระคุณหลวงพ่อวัดพระธาตุอุดมหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอฝางจะตายญาติโยมสาธุชนทั้งหลายที่ฟังอยู่ตั้งบ้านตั้งจองตอนนี้สถานาบุญเดินทางมาจากยางคามหลวงพ่อโยมแม่ได้นำจตุปัจจัยไตรยทานข้าวน้ำโภชนะอาหารพร้อมทั้งเจ้าภาพที่เป็นเจ้าภาพเจ้าฟ้าปันลมจากเชียงใหม่ก็ได้เดินทางมาแล้วพร้อมทั้งสังฆทานต่างๆได้มาตั้งได้บนศาลาม่อนพระศรีสองเมืองซึ่งในช่วงเวลานี้ก็เป็นการที่การรอเตรียมความพร้อมบางผู้บางท่านยังไม่ครูเพิ่นก็จัดเตรียมโต๊ะปูผ้าอันสวยงามเพื่อจะเป็นสิ่งที่ดีที่งามวันนี้เป็นวันเกิดโยมเจ้าภาพเจ้าฟ้าปันลมตู้เจ้าเพิ่นก็บ่ได้แฮปปี้เบิร์ธเดย์นะแต่เพิ่นว่าจัตตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังถ้าบ่แฮปปี้เบิร์ธเดย์มันจะเปลืองเค้ก ก็อนุโมทนาบุญเนอะสายบุญต่างเชียงใหม่มาแล้วสายบุญต่างเวียงป่าเป้ากำลังเตรียมตัวจะมากันพี่น้องบ้านไก่มาก่อนพี่น้องบ้านไก่ก็กำลังจะมาก็เจริญพรในส่วนของงานบุญวันนี้ถือว่าเฮาท่านทั้งหลายนั้นได้ร่วมบุญร่วมกุศลเป็นเนื้อนาบุญเดียวกันเป็นเนื้อนาบุญเดียวกันโดยเฉพาะโยมท่านเจ้าภาพโยมป่อเนาะโอ้เปิ้นก็สุมาเตแข่งขาของเขาดีเปิ้นก็อุตสาห์อธิษฐานปรมีบุญขึ้นมาบนนี้ด้วยกันหอบหิ้วสัมภาระสังฆทานของกินของทานเพื่อจะยกยอถวายแก่พระสงฆ์ทั้งนั้น30กว่ารูปที่จะได้มาสวดเจริญพระพุทธมนต์สืบชะตาปัดเคราะห์ปัดเวรเกณฑ์โทษปัดโลกปัดภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรของท่านเจ้าภาพเนี่ยคือได้พดหายคล้ายหนีไปวันนี้ตะวานี่จัดเครื่องสืบชะตากันปะเลงเรียบร้อยบรมวลเนาะก็เป็นที่น่าปิติยินดีที่ครูบาอาจารย์โดยเฉพาะอาจารย์บรรยงตุลุงยองได้มานอนเป็นกู้แฮมแก่มือนี่อาตมาภาพก็ได้มาเป็นกู้เป็นกิมนอนเป็นกู้สวดมนต์ทำจักสวดวัดสวดมนต์กันเมื่อเจ้านี่ส่องตั้งคืนสวดธรรมจักเมื่อเจ้าสวดเจริญพุทธมนต์โอ้ไอแดงกับอีดำมันอยู่นี่นะ มันหอนมันถ่าดีใจมันถ้าจะว่าตัวแหละมันว่ามันได้อย่างคนเฮา2 ยก 3 ยกอันนี้ก็คือสิ่งที่บนม่อนพระศรีสองเมืองเนี่ยก็เป็นที่ประจักษ์แก่ศรัทธาญาติโยมว่างานบุญงานกุศลที่เขาได้ร่วมกันสร้างเป็นศาสนสถานเป็น
เชิงอนุรักษ์ในป่าไม้ถ้ามีพระมีสิ่งอันติมงคลอยู่ในบนป่าเขาลำเนาไพรเนี่ยคนที่เปิ่นจะมาทำร้ายทำอย่างมันก็เกิดความเก่งกลัวเกิดความเก่งใจฮือเกียรติฮือเคารพสถานที่ตรงนี้เป็นสถานที่เฮาตั้นทั้งหลายจะได้มากราบไหว้สักการะบูชาอย่างที่เรารับทราบกันดีเนาะโดยการดำริของอดีตเจ้าคณะอำเภอดอยสะเก็ดอดีตเจ้าคณะอำเภอเวียงป่าเป้าท่านได้แบ่งแนวทางสื่อสารกำกึดยึดเจตนาตอนนี้ก็จะใครบรมวลพระธาตุเขาก็ตั้งตระงาน3 องค์2 องค์นั้นเป็นพระธาตุดอยตุงพระธาตุกู่เมืองเจียงใหม่1 องค์นั้นพระธาตุกู่เมืองเจียงใหม่คือพระธาตุดอยสุเทพวันนี้เข้าป่าอาหารเข้าน้ำโภชนะอาหารจะญาติโยมเอาปัจจัยมาเสียบต้นบอยโพนี่เลยเนอะถ้าจะทำบุญสาธุเป็นบุญเป็นกุศลเสียบใบร้อยให้ได้100 เต้าเนาะบุญกุศลอันที่ได้ก็ตามเจตนาอธิษฐานเอาเนอะบุญมะปารามีที่เขาได้ทำเนาะเงินทองที่เขาได้หามาโดยชอบประกอบด้วยศีลธรรมก็เอามาทำบุญทำกุศลให้เป็นปัจเทยังให้เป็นข้าวห่อเสบียงห่อต่อต้าตั้งไปสวรรค์นิพพานชีวิตของเขาจะได้สุขสำราญบานใจคนเฮานี่เกิดมามันมี2 อย่างสถาญาติโยมสุขกับทุกข์วันนี้สุขคุณผูกทุกข์คุณผูกทุกข์ผูกสุขก็ว่าไปฉะนั้นการทำบุญที่เราจะได้ทำกันทุกเมื่อเจ้าวันก็คือการที่เราได้ทำความตั้งใจที่ปรารถนาดีสิ่งที่ดีอย่างโยมเจ้าภาพปุ่นนี่โอ้รถมา2 กันเดียวถ้าขนสังฆทานเสี่ยงเข้าของเอาเข้ามาถวายตัววันนี้เป็นข้าวกล้องผู้ซื้อว่าจะเป็นข้าวไข่ดาวอย่างสักอย่างเนี่ยเราก็ถวายเป็นสังฆทานไปเลยแด่พระสงฆ์องค์ข้าเจ้าเพนวันนี้แล้วก็ครูบาอาจารย์เขาก็จะได้มารับไตรยทานวันนี้ประมาณนิดแม่4,000โอ้โยมป้อมานิดแม่4,000จิตตาดูบ้านยางคามโดยหล่อเนอะร่วมทำบุญปักต้นปักยอดมานี่20,000 บาท20,000 ปลายด้วย20,000 ปลายเนาะต้องมีปลายอนุโมทนาสาธุป้อมานิดเนอะอันนี้บ้านยางคามโดยหล่อก็ศรัทธาญาติโยมเขาเนอะเจ้าฟ้าปันลมเนี่ยเสร็จสิ้นสมบูรณ์ลมปัดวันดังติ่งหนองติ้งน้องต้องแน่งต้องแน่งเด้งเด้งแล้วก็ส่วนสีสันก็เป็นสีเหลืองสีแดงประดับด้วยกระจกขาวน้ำเงินอันนี้ก็ถือว่าความที่เขาโยมเจ้าภาพเปิดตั้งใจนะก็ได้สมความปรารถนาสูงสุดคือบนหลังคาที่ครอบหัวครอบคลุมเขาเนี่ยปกเก้าปกกมอมเนาะก็คือหลังคาก็เอาบุญหรือว่าเอาบารมีพุทธคุณธรรมคุณสังคุณเนี่ยปกเก้าปกกมอมเฮาเฮาเดินทางไปไหนเฮาก็นึกถึงบุญเฮาที่เฮาได้สร้างที่หั่นที่นี่ไว้มันก็บ่มีเสี่ยงอันบุญทานการกุศลทำไปเตอะบ่เสียหลายจักสุขสบายในภาคหน้าสุขแรงล่าอมตะมหาเนรปานทำบุญติ๊กบ่ต้องกลัวเสี่ยงจะตาญาติโยมทั้งหลายนี่แหละคือนักศีลนักบุญมีงานบุญที่ไหนก็ป้ากันลังไหลไปด้วยความตั้งใจเปิ่นบ่ได้บังคับเปิ่นมีเจตนา เปิ่นมีเจตนาศรัทธาเกิดปิติเกิดก็รับเป็นเจ้าภาพวันนี้เจ้าภาพเจ้าฟ้าปันลมมี2 ตันเนอะตั้งอำเภอเวียงเป้าโยมแห่งท่านหนึ่งแล้วก็จะได้มาร่วมกันวันนี้เข้าใจว่าวันนี้คงจะมีผู้ใหญ่ตั้งอำเภอเวียงเป้ามาตัวก็ต้องดูกันไว้ก่อนเนาะแล้วก็พระสงฆ์องค์เจ้าครูบาอาจารย์อันหมายมีพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอเวียงเป้าเป็นเก้าเป็นประธานโยมแม่ปักขันเลยก็ได้เจ้าสาธุเนาะนี่ก็ป่วนเนอ20,000 ปลายต้นมะเมาะนี่นะโยมแม่มาให้หน่อยเดี๋ยวกันศรัทธาญาติโยมก็จะได้หันต้นเนอะนี่วันนี้ถ่ายทอดสดโดยจากนั้นก็เจริญพรเนอะท่านที่อยู่ยังบ้านยังจองสายตั้งจังหวัดจะว่าเป็นจังไม่ละปูนปลาซางจะมาก็ได้ถ้าว่ามีปัญหามาได้เพราะว่าเขาก็ทยอยมาทำบุญกันในช่วงวันนี้เสร็จจากพิธีแล้วพระสงฆ์องค์เจ้าก็จะได้แยกย้ายกันกลับเนาะก็งานบุญงานกุศลที่เขาได้กึศทำตามสร้างกันมานี้ก็ด้วยความเจตนาที่อันบริสุทธิ์อันความตั้งใจที่ท่านทั้งหลายนั้นตั้งใจแล้วก็จะเกิดบุญเกิดกุศล
ถามว่าบุญกุศลเกิดขึ้นที่ไหนเกิดขึ้นที่ใจนี่แหละนะบาปมันก็เกิดขึ้นที่ใจเนี่ยศรัทธาญาติโยมทั้งหลายถ้าใจมันคิดบ่ดีมันก็เป็นบาปใจมันคิดดีมันก็เป็นบุญนะบุญใครจะหาบเอาอย่างเขาต้องหาบเอาบุญจะไปหาบเอาบาปถ้าหาบเอาบาปมันนักนักอกนักใจนักตัวนักกายนักอกนักใจนักตัวนักกายไปนักคนอื่นแหมคำว่าคนอื่นเดือดร้อนฮ้อนใจตัวบาปนี่นะมันตึงบดีตัวบุญนี่ไปที่ไหนมันก็จุ่มเย็นหรอโอ้จุ่มเย็นอกสบายใจเฮาสังเกตพอคนบุญนี่นะเปิ่นจะน่ายิ้มแย้มแจ่มใสปะไผ่ก็ยิ้มแย้มบ่จำเป็นว่าต้องปะพระสงฆ์องค์ข้าเจ้าปะคนบ้านด้วยกันคนบุญด้วยกันนี่เปิ่นก็ยิ้มแย้มใส่กัน แต่คนบาปมันหน้าบึ้งใส่กันคนบาปนี่หน้าบึ้งตึงเท่าพอยังยักยังมารอันนี้ก็จะตาญาติโยมเฮาเน้อที่ฟังรายการของสถานีวิทยุหัวฝ่ายเนาะวันนี้อาตมาภาพครูบาศรีหมื่นก็มานอนแฮมแก้มมือก็พอดีตุลุงยองบอกเอาให้น้อยก็เอาให้น้อยเนาะแต่มันน้อยแทรกกำกับยาวอยู่นะ เพราะว่าจัดรายการอยู่ในวันที่14กุมภาเนาะเปิ้นก็จะว่าเป็นวันแห่งความรักฮิปปี้วาเลนไทน์เฮากับวาเลนไทน์เฮาบอกวาเลนไทน์เฮาเป็นงานบุญงานบุญมอบความปรารถนาดีให้กันและกันก็คือการที่เขาจะได้ร่วมกันทอดผ้าป่าอย่างพระอาจารย์ทุมชาติเป็นว่ามันจำเป็นจะต้องเป็นดอกเฟื่องฟ้าจะเป็นดอกเสือโค้งหรือว่าซากุระเมืองไทยแต่ว่าวันนั้นอาตมาไปเบียงแม่แจ่มไปงานบุญแม่แจ่มเนาะผ่านดอยอินทนนท์โอ้ศรัทธาเหยช่วงนี้แหละที่ดอกซากุระมันออกมันงามสีชมพูงามเนาะเป็นธรรมชาติถ้าดอกซากุระหรือว่าว่านโสโคงเนี่ยมันปลูกบนดอยเนี่ยบนม่อนพระศรีสองเมืองนี่เนี่ยมันก็จะเกิดความสดใสงามเนาะดอกเสือโค้งดอกกล่าวต้นกล่าวต้นอย่างนั้นเป็นพืชพันธุ์ไม้ป่าเนี่ยมันก็จะเป็นสิ่งที่ดีที่งามเนาะจากนั้นญาติโยมเขาก็ตั้งใจเอาเนาะความปรารถนานี้มันเกิดขึ้นแล้วความตั้งใจเกิดขึ้นแล้วก็คือมันเป็นบุญความที่เขาจะได้ร่วมกันสืบสานอายุพุทธศาสนาปีนี้ก็ปีใหม่นี่ศรัทธาญาติโยมเนี่ยยังขึ้นต้นคือว่าปีใหม่อยู่นะวันนี้วันที่10ปีใหม่ขึ้นต้นปีใหม่เดือนมกรานี่เฮาหลังจากเขาส่งท้ายแล้วส่งสิ่งบดีออกไปแล้วเฮาก็มารับสิ่งใหม่ๆดีๆงามอย่างวันนี้ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายได้มาร่วมบนม่อนพระศรีสองเมืองนี้สืบชะตานี่ร่วมท่านเจ้าภาพนี่ก็จะสืบชะตาหมดทุกท่านทุกคนที่มาในบริเวณงานนี่เป็นมังกรเป็นมงคลพระสงฆ์ทั้งนั้นถึง30กว่ารูปศรัทธาญาติโยมเนาะหาได้ยากเนอะในบนม่อนพระศรีสองเมืองนี่บนดอยบนป่าจะมีพระสงฆ์30 ป่านี่มาสวดมาเจริญพุทธมนต์นี่ค่อนข้างจะหาได้ยากเพราะอย่างเพราะว่าสถานที่นี้นั้นเขาได้ร่วมกันสร้างขึ้นมาเพื่อเป็นสถานที่เปิดห้องศูนย์เรียนรู้ศูนย์เรียนรู้แล้วก็เป็นวัฒนธรรมที่ดีที่งามโดยในป่าเขาลำนองไผ่ที่เขาได้ช่วยกันดูแลรักษาในเขตอุทยานแล้วก็มีสาลูกปิมปาเจ้าพระเจ้าสี่สองเมืองประดิษฐานตั้งแต่ปี2519อาตมากำลังได้8 ขวบอยู่อาตมาได้8 ขวบอยู่โอ้เจริญพรสาธุนักศีลนักบุญแม่ข่าวเทวดามาแล้วเทวนามาแล้วเจิญนั่งพักก่อนเนอะเอาแมพออกก่อนก็ได้เป็นอย่างนี้มันนี่กลับบันลงอาตมาไล่เดี๋ยวคืนละ เดินขึ้นมาใหม่ๆฟังอูดอิดเนาะแนะนำศรัทธาญาติโยมถ้าเดินขึ้นบันไดหมดต้องใส่แมพเนอะมันหายใจฟืดเอาออกให้ก่อนแล้วก็นั่งพักให้ก่อนเนาะอันนี้มาจากทางใดจอมตองบ้านอย่างแม่หลายบ้านเนาะบ้านใหม่ป่าตึงบกเปาอันนี้ศิษย์หลวงปู่ทองสาธุเนาะหลวงปู่เนาะห้วยตองซักโอ้แต่ว่ามันซื้ออาตมากับกายคณะวัดห้วยตองซักเนาะแม่นนี่แหละอาตมาภาพวันนี้แปลงร่างเป็นเนนใส่ผ้าสีแดงอันนี้แหละครูบาศรีหมื่นเจ้าเตอได้ยินเสียงสาธุโยมแม่เนอะนั่นการเดียมุตนาสาธุพักผ่อนกันเนอะนั่งพักผ่อนกันก่อนเนาะห้องน้ำห้องท่าก็มีเนาะก็อนุโมทนาสาธุเอาออกมาโมทนาสาธุเนยมาจากอำเภอจอมตองนี่ก็ลูกศิษย์ลูกหาพระเดชพระคุณหลวงปู่
หลวงปู่ทองเนาะโอ้ท่านก็ยังได้ทิ้งสรีระร่างกายไว้เขาได้กราบไหว้สักการะบูชาที่วัดพระธาตุจอมทองหลวงปู่นั่นเป็นผู้มีเมตตาสูงแต่อย่างใดเหี่ยจะทาญาติโยมเฮาตั้งหลายถึงเวลาแล้วทุกคนก็ต้องไปเนาะเฮามาทำบุญอันนี้โยมแม่ทองทิพย์กันทำเนาะบ้านปากทางเจริญโดยหล่อจองเหรียญเนอะใครจองเหรียญมาจองที่อาตมาภาพเนี่ยครูบาสีมือเนี่ยระบุให้เรียบร้อยนะระบุให้เรียบร้อยว่าจะเอาเหรียญไอ้หยังนะใส่ปัจจัยให้เรียบร้อยแล้วอาตมาจะได้เก็บจดเนาะนะแม่ยังไม่ได้เขียนก็เขียนใส่ซองให้กำเนอะนะอันนี้ก็เพราะอาตมาจะเป็นผู้รับจองอย่างเดียวนะไปให้คนอื่นได้นะเดี๋ยวมันจะยุ่งวุ่นวายกันเนาะและส่วนใบรับจองนะใบรับพระเนี่ยก็จะฝากบัดนี้อาจจะฝากไว้ที่พระอาจารย์บรรยงเนาะพระทัศสั่งทายตังปากทางเจริญนี่นะจะง่ายกว่าแล้ววันที่21 มีนาขึ้นมารับที่งานใหญ่เพนะงานเพิ่นจะมีงานอบรมสมโพธิสวดมนต์ตันเพิ่นจะสวดเบิกโกนเข้าติบโกนเข้าติบนี่ก็จะกุลของตังเบียงปะเป้านะตังเจียงใหม่นี่แล้วก็สวดเบิกไข่ตาพระเจ้าสาโลกวิมปาเจ้าพระเจ้าสี่สองเมืองที่ประดิษฐานอยู่บนแต้นแก้วศาลาพระสี่สองเมืองนั้นจะได้ไข่ตาเนาะจะได้สวดเบิกไข่ตาแล้วก็อบรมสมโภชพระธาตุเจ้า3 องค์ที่ตั้งประดิษฐานนี้แล้วก็จะได้ยกชัดเนาะอันนี้อย่างแม่อันนี้ทำบุญใส่เลยเอาวันนี้ก่อนเดี๋ยวก็ประกาศให้กำกับกันถ้าจองเหรียญมาเพเนาะนี่ทำบุญเนาะอนุโมทนาแจ้งความจำนงถูกต้องเนอะได้รับบุญได้รับบุญกุศลจากแม่รัตนาใจสวัสดิ์บ้านใหม่สันตึงอำเภอตำบลคงเปาเธอจอมทองร่วมทำบุญมาเนอะอนุโมทนาบุญจากโยมบุญรัตคำอย่างนี้คำหมื่นยองโอ้นี่เขาเป็นคำหมื่นลืออาตมาเป็นลือนี่นะอันนี้เป็นลือเนาะเนี่ยคำหมื่นยองบ้านเหล่าเป้าร่วมทำบุญมาโดยได้รับบุญจากโยมทีละวันเราหะเพนนี่เราหะเพนแสงเขียนวัดอำเภอจอมทองเชียงใหม่ร่วมทำบุญมาโดยได้รับบุญจากโยมแม่ทองพิมพ์กันทำพร้อมลูกเต้าเหล่าหลานทุกคนอุทิศไปให้ผู้อุ้ยนันปันแม่อุ้ยใสอีกพ่อนันแก้วนางประยุงยาณฟูปากทางเจริญร่วมทำบุญมาโดยได้รับบุญจากแม่ทองทิพย์เหมือนกันเนาะนิทานไปให้เจ้ากรรมนายเวรเนาะบ้านปากทางเจริญ200 บาทได้แล้วก็แม่ทองทิพย์ยังร่วมทำบุญได้ร่วมทำบุญตานไปหายังพ่อทอนแม่คำแม่อุ้ยเกียงนายวิรัตเรือนรักเสาบ้านปากทางเจริญโดยหล่อแล้วก็ตานไปหายังป้องเฮือนแม่แม่คำมาเรือนรักเราเรือนรักเสาเรือนรักเราเนี่ยเนาะปากทางเจริญเนอแล้วก็ได้รับบุญจากแม่จันยศไทยพร้อมลูกเต้าเราหลานบ้านเราเป้าร่วมทำบุญมาโดยได้รับบุญจากพ่อเศษแม่สีนวลบ้านอะไรนี่สิริปากทางเจริญนี่ระบุมา200 บาทโมทนาสาธุได้รับบุญจากแม่บุญรัตพรมมาพร้อมครอบครัวบ้านท่าศาลาจอมตองร่วมทำบุญมาโดยกับปัตตานุโมทนาสาธุเนอในกุศลเจตนาของทุกท่านที่ได้ตั้งอกตั้งใจมาจากบ้านจากเฮือนเนาะมาจากจอมตองมาจากของใกล้ๆนะก็อนุโมทนาบุญกุศลนั้นท่านปรารถนาสิ่งใดท่านตั้งใจไว้อย่างใดก็ขอข้างบนกุศลนั้นได้มาเป็นตบะเดชะเป็นภาวะปัจจัยปกป้องห่อหุ้มตุ้มต่อตาญาติโยมเฮาตั้งต่างหลายให้ได้อยู่ดีมีสุขเหมือนกันทุกผู้ทุกคนนะในวันนี้ก็หลังจากทำพิธีแล้วก็จะได้ร่วมกินข้าวน้ำจำข้าวตอนด้วยกันเนอะนะกินข้าวน้ำจำตะกอนด้วยกันเนาะก็อนุโมทนาบุญเนอะในส่วนของเอาเลยแม่เอาได้เจ้าสาธุได้รับบุญจากโยมอย่างนี้โยมสุภาสร
แซ่เฮงอูตีเจริญยนต์บ้านใหม่สันตึงตำบลคงปองอำเภอจำลองจังหวัดเชียงใหม่ร่วมทำบุญ200 บาทสาธุอนุโมทนาได้รับบุญจากโยมแม่กันดาจีโนบ้านท่าสาราอำเภอจำลองเชียงใหม่ขออนุโมทนาสาธุเนอะบุญกุศลทำไปเตอะบาเจลายจักสุขสบายในภาคหน้าสุขแหล่งล่าอมตะมหานิรปานถ้าตาญาติโยมทำแล้วก็ปรารถนาให้สิ่งนั้นได้ตามความมุ่งมา่ปรารถนาและก็ได้รับบุญจากแม่คำมูลณศรีนะบ้านอยู่จอมตองนะร่วมทำบุญตามมือเทวุติราเจ้ากรรมนายเวรเนอะก็ปัตตะนุโมทนาสาธุในกุศลและเจตนาอันดีอันงามของตั้นความตั้งใจความปรารถนานั้นก็คือสำเร็จตั้งความสมความตั้งใจสิ่งใดที่มันติดขัดก็คือมันลดหายจากไปสิ่งใดที่มันใหม่มันดีมันงามก็คือเข้ามานะคือทำกิจการงานร้านค้าร้านเรืองก็ดีทำหน้าที่การงานก็ดีให้เจริญยิ่งขึ้นไปเนอะก็ปัตตานุโมทนาสาธุได้รับบุญจากป้นนานอินสมเตปินนะป้นบอกว่าป้นวงเล็บว่าป้นนาน7 สี7 สีเฮาหันใส่กะสีเทาก็สีขาวมาให้มันดินี่เนี่ยเหมือนใส่มา7 สีมีอย่างนั้นจี้กงนั่นนะ300 บาทปัตตานุโมทนาสาธุเนอะในบุญในกุศลที่ท่านทั้งหลายได้ร่วมบุญร่วมกุศลกันมาเจตนาเป็นที่ตั้งเนาะเจตนาเขาตั้งมั่นสิ่งใดๆมันก็จะบ่สามารถสั่นคลอนเขาได้สิ่งใดก็บ่สามารถที่จะยื้อแย่งเขาไปได้บุญนั้นมันซื้อขายกันมาได้โยมพ่อโยมแม่อนุโมทนาเนอะได้รับบุญจากโยมแม่นิ่มเนาะโยมแม่นิ่มจ้องเหรียญว่าก่อนโยมนะโยมแม่นิ่มเนาะจ้องเหรียญกันจ้องเหรียญบางเพแม่จ้องเหรียญเพวันนี้เดี๋ยวจะเขียนอยู่จ้องเหรียญวันนี้จ้องเหรียญวันนี้เนาะเดี๋ยวก็ฝากอาจารย์มันยงอย่างเดียวจ้องเหรียญไว้ให้แม่จ้องเหรียญให้เนาะเดี๋ยวกันใส่ตัวก็ได้เนาะเดี๋ยวโยมแม่เอาใส่ในนี่เนอะถ้าจ้องเหรียญนะเดี๋ยวท่านจะเขียนคนเดียวนี่นะก็บอกบุญบอกกุศลกันไปเนาะช่วงนี้ถ้าทายาติโยมที่กำลังเดินทางมาก็บ่ต้องฟังเนอะนะบ่ต้องฟังจะเย็นเนาะบริเวณนี้ถนนหนทางก็งามต่ำไปถึงดอยสะเก็ดปุ่นแปลง4 เลนนะเลนไผ่เลนมันวิ่งจ้าก็เลนซ้ายวิ่งโบยก็เลนขวาแต่ก็จำกัดความเร็วอยู่นะต้องระมัดระวังเนอะนะวันนี้เราจะได้ร่วมกันสืบชะตาปีใหม่และถือว่าทำบุญปีใหม่สืบชะตารวมกันเนาะวันนี้ทำบุญปีใหม่สืบชะตารวมกันหมดเนี่ยปัดเคาะเลาะนามมันดีมันงามขึ้นมาตอนที่พระสงฆ์ทั้งนั้น30 กว่ารูปเนี่ยสวดเจริญพระพุทธมนต์นี่เฮาก็ให้สวดได้ก็สวดไปตัวให้สวดไปได้ก็ตั้งจิตอธิษฐานเนาะหรือว่าตั้งจิตอธิษฐานกล่าวคำอดีปิโสไปได้ในใจก็ได้นะเพราะว่ามนต์ของพระเจ้านี่เป็นมนต์สิ่งปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายปัดเป่าสิ่งที่บดีมางามปัดเป่าสิ่งที่มันบ่เป็นมงคลนะวันนี้เฮาถือว่าเป็นวันมงคลเป็นวันที่เฮาจะได้มาร่วมสืบชะตาด้วยกันนะกลางดอยนี่บารมจะมีงานสืบชะตาแต่เฮาก็จะต้องร่วมกันในงานที่เป็นมงคลนะศรัทธาญาติโยมได้ร่วมกันก่อสร้างห้างแปลงสิ่งที่เป็นวัตถุถาวรของศาสนาเป็นวัตถุถาวรที่เฮาได้เป็นที่พึ่งตั้งใจยามไปไก่มาใกล้ก็จะได้มาพักพาอาศัยพักผ่อนหย่อนใจที่นี่ก็อนุโมทนาสาธุกับทุกท่านเนอะเดี๋ยวสักครู่จะได้มอบโอนไม้ให้กับตุลุงยองตอนนี้อาตมาภาพกุมารศรีมื่นจะประจัดสรรในเรื่องของท่านจองเหรียญกันเนอะขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านทุกคนขอเจริญพรขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัยและก็ไว้สาบารมีธรรมครูบาอาจารย์ทุกตนทุกองค์ด้วยความเคารพโดยมีอาจารย์ท่านพระครูโสพลปริยัติเลขารองเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่วัดพระสิงห์และก็ครูบาอาจารย์ทุกตนทุกองค์เนาะเจริญพรพี่น้องศรัทธาที่กำลังทยอยกันมาจองเหรียญประดังครูบาเด้อประดังครูบา40,000แต่ว่าทำบุญบริจาคทั่วไปยอดจ่อชัดจ่อฟ้ามาตอนนี้เนาะอันนี้เปิ้นร่วมทำบุญเก้าอี้8 ตัวนะหมายมี
นายวันชัยนางนกแก้วแม่เพิ่มพูนสุขเสมอร่วมทำบุญจำนวน8ตูแล้วกันเนาะเป็นเงิน1,200 บาทเอาใส่ในนี้เลยนะแล้วก็พุทธังสตังโลหิต อนุโมทนาเนอะญาติโยมตะกี้ก่อนหน้านั้นก็มีคุณแม่การดาศรีเนตรเจ้าภาพใหญ่ของเราวันนี้เป็นวันแฮปปี้เบิร์ธเดย์ของโยมเลยขอให้มีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงเนอะแล้วก็มีความสุขความเจริญต่อไปตั้งหน้าพร้อมทั้งครอบครัวโดย11 มกราเป็นวันเกิดของคุณแม่กันดาศรีเนตรนะแล้วก็เพิ่นมาถึงแล้วและติดตามมาด้วยนะอาจารย์พรจ้ะสาธุสาธุอันนี้มีคุณโยมณรงค์อินสายยันเนาะอินทรสายยันสุมาด้วยสริญญานะฮะสมแสงระเบียบดอยโฮมสเตย์เวียงป่าเป้าร่วมทำบุญมาอีก1 2สาธุสาธุอนุโมทนาแล้วก็ขอบคุณทางพ่อมานิดแม่สีพันจิตตาดูโดยนะฮะพร้อมด้วยคณะสัตยาจากบ้านยางครามวันนี้เปิ้ลมากินข้าวไงนี่นะบอกว่าใส่เขาจดตี้หน่อย ก็มากันนักกระไรเอาพัฒหารเจ้ามาโดยนะขอบคุณเนอพ่อมานิดแต่บุตรจะอ่านรายชื่อรายนามเนาะนั่นท่านก็เป็นเจ้าภาพมาถึง20,000 ปลายบ้านของวิทยุนะบ้านของสถานีวิทยุห้วยตองศักดิ์ลูกศิษย์ลูกหาของพระเดชพระคุณหลวงปู่ทองนะเอาใส่ซองเลยไหมไม่เขียนชื่อใส่ซองแล้วเนาะอ๋อชื่อร้านเลยเนาะเจริญพรขอบคุณทางพี่หนันอินสมเตปินหรือว่าพี่หนันเจ็ดสีมัคคณายกเสียงดีนะแล้วก็โฆษกเรียบร้อยนะจากวัดเจ็ดลินอันนี้พี่หนานเบิ้ลก็มาแล้วท่านผู้จะได้ทำหน้าที่ขอบคุณทางร้านทองอะไรยนต์เนาะร้านทองอะไรยนต์เนี่ยร่วมบ้านโลกเนาะเวียงป่าเป้าร่วมทำบุญมาอีก500 บาทแม่เอาสัจจะที่ฐานใจจอมในหีบเลยนะสาธุสาธุเนอบุญรักษาคุณการแม่การจนาเพิ่มบุญมาฮะโอ้แต่กะขันแก้วทั้ง3ไปไหนลูกเนนไปไหนเอามาเว้ย ลืมไปเว้ยขันแก้วทั้ง3มีกะคุณแม่การจนาเพิ่มบุญมาจากอำเภอจอมทองร่วมบุญมาแต่100 บาทสั่งจองเหรียญที่ครูบา40,000นึญาติโยมทั้งหลายที่นั่งนับอยู่ที่นี่แล้วเนาะวันนี้จะมีสืบชะตาเนาะอย่างท่านครูบาว่าตะกี้นะขึ้นปีใหม่มากำลังได้11 วันเนาะก็ขึ้นปีใหม่ก็ขอทำบุญร่วมทำบุญสืบชะตาด้วยกันวันนี้ไปจะทำบุญนะทำบุญยอดจ้อฟ้าเนาะยอดปรมีจ้อฟ้าก็เชิญได้เรียนเชิญได้และจะมีการสืบชะตาพระสงฆ์ทั้งนั้นอยู่ในระหว่างการเดินทางยังเดินทางมาถึงเตื้อเนาะแล้วก็ขอบคุณอันนี้เพิ่นบอกว่าให้อ่านกำเนิดนะในขณะที่คนยังมาบันนักเตื้อตุลุงก็จะอ่านไปนี้มีพ่อมานิดแม่4,000จิตตาดูพร้อมลูกหลานพี่น้องบ้านยางครามยอดปัจจัยของเพิ่นจำนวนถึงหมด21,820 บาทพร้อมกับบริวารเพื่อก็มีนักนะพ่อบุญทรงแม่เอี่ยมแสงตาล่าร่วมทำบุญยางครามนอกแต่100 บาทนางสมศรีพร้อมด้วยครอบครัวยางครามแต่100 บาทนายทวินนางกัลยาอินตุนพี่น้องบ้านยางครามจากดอยหล่อเชียงใหม่แต่100 บาทนายเจริญนางอารีตาขานะบ้านยางคราม40 บาทนางสมศรีหลุยจำวันมาร่วมทำบุญอุทิศบุญไปหาเจ้ากรรมในเวรจำนวน40 บาทแล้วก็มีนางจันสมปัญญาอุทิศบุญกุศลเจ้ากรรมในเวรจำนวน40 บาทเนาะอันนี้สายบุญของพ่อมานิดนะนางสาวจันสายนะจิตตาดูพร้อมด้วยครอบครัวยางครามดอยหล่อจำนวน100 บาทในนิคมนางวราพรแสงตาล่าอุทิศบุญกุศลพี่น้องบ้านยางครามจำนวน200 บาทแม่บัวผันนะฮะแล้วก็แม่บัวผันสุดธรรมทานพร้อมลูกหลานยางคราม100 บาทตามให้ก่อนเนาะ
พ่ออนุชาแม่ปลาณีจิตตาดูยางครามแบบ100 บาทนายดวงคำนางปลาณีจิตตาดูพร้อมครอบครัวยางครามจำนวนแบบ100 บาทนางจิตตาอินตุ่นพร้อมด้วยครอบครัวร่วมทำบุญยางครามแบบ100 บาทนะแล้วก็ยังมีเพิ่มเติมเสริมต่อมีนายอันนี้ป้อมมานิดแล้วนะป้อบุญปั่นแม่4,000นะฮะเป็นล่าพร้อมลูกหลานยางครามร่วมทำบุญแบบ100 บาทแม่ล่าดาจิตตาดูพร้อมลูกหลานยางครามแบบ100 บาทป้อติ๊บแม่ตาล่าสะอาดล่าสลาดนะฮะร่วมทำบุญยางครามแบบ100 บาทแม่แสงจันทร์พรหมมาเมืองบ้านยางครามร่วมทำบุญแบบ100 บาทในเกษมนางรัชดาแก้วใจวงพร้อมครอบครัวยางครามด้วยแบบ100 บาทเนาะเอาตั้งทางใดจีฮะเดินในปีเนี่ยเราจะต้องเอาโต๊ะมาตั้งนี่สักอันก็ฮะหรือว่าเอาตั้งเต้นบนบ่ได้เราจะสูงบ้านสูงกันพี่ลองพิจารณาดูเนาะเดี๋ยวตามท่านก็ได้ก็ฮะเนาะแต่ตามแบมตามกันอันขันแก้วทั้ง3มีแล้วได้ไหมไปมีดอกไม้เอามาใส่ได้ในสีนางกุหลาบจิตตาดูร่วมทำบุญอันนี้ตันปัญหาไอเสิร์ตจิตตาดูยางครามแต่50 บาทในสีนางกุหลาบจิตตาดูทำบุญตันปัญหาในสนั่นอินตันนันนะก็จำนวน50 บาทแล้วก็ในสีนางกุหลาบทำบุญตันปัญหาป้อใจแม่ตุ๋ยจิตตาดูแต่100 บาทอันนี้สายบุญของป้อมานิดอ่านไปหมดแล้วป้อมานิดอ่านให้เขาได้ยินคำนี่นะเขาอยู่ทางบ้านฟังอยู่นี่นะขอบคุณป้อมานิดแล้วก็มีไว้สาธุพี่ครับตุพี่โอเนาะมาแล้วตุพี่กัมปนาตุพี่โออันนี้นักเทศคลื่นสีขาวจากวัดบ้านท่อเจริญพรพระหลวงโดยแล้วก็มีนายอนุรักษ์นางพระนิดาชัยวงศ์ร่วมทำบุญแบบ100 บาทสาธุอนุโมทนาเอาญาติโยมเจริญพรท่านในตอนนี้ก็ยังเจ้าอยู่เอาไปจะสั่งจองเหรียญมาที่ครูบาสั่งจองทำที่สั่งจองเอาซุปจับสั่งจอง ตอนนี้ญาติโยมก็กำลังทยอยกันมาแม่กาหวยเพื่อจะร่วมทำบุญคืนกำไรให้แก่ทางวัดได้กับวัดมานักแล้ว การแม่นไขมันได้แม่กาขอบคุณวินดีต้อนรับไว้สาบารมีธรรมอาจารย์ท่านพระอาจารย์กัมปนาทหรือว่าตุปีโอนะวัดบ้านท่อเมืองลังกังเมืองเชียงใหม่นี่บันเทศทำสุดภาษาเสียงดีแต่วันนี้บันได้เมตตาเดินทางมาถึงแล้วนะก็พี่น้องลูกหลานบ้านเฮาเนี่ยนะบ้านสันขี้เล็กเนี่ยบ้านของพ่อวินก็เนี่ยบ้านพ่อหลวงวินเขาเนาะขอบคุณทางแม่กาหวยวารุณีประสาทลันประสาทศิลป์เนาะเขียนเป็นรุ่นไปหน่อยร่วมทำบุญจำนวนแบบ100 บาทสาธุช่างภาพมือ1ก็เข้ามาแล้วช่างภาพประจำสีขาวขึ้นสีขาวของเรานะได้ต้นของพ่อมานิดงามดีแท้ญาติโยมเจิญได้ไปค่าได้ร่วมทำบุญยอดปรมีนะยอดฟ้ามาทางนี้เอาเน็บมาเลยพี่เอาเน็บมาเลยเนาะได้กินได้ทานได้ร่วมบุญกุศลด้วยกันโมทนากับใส่บุญกุศลของเราแล้วญาติโยมทั้งหลายวันนี้จะมีสุจตาตัวนะบุญกุศลที่นะครับวันนี้ได้รับความอนุเคราะห์เมตตาจากพี่นานพี่นานสมท่านพระมหาสมชาติเนาะท่านอาจารย์ท่านพระมหาสมชาตินันทธรรมิโกนะเพิ่นจะได้เฮียขวัญปัดเคาะล้อนามเนาะเฮียขวัญวันนี้นะเจ้าภาพด้วยยินดีต้อนรับคุณนิวัฒน์มังตาจากสถานีมก.แม่โจ้เชียงใหม่ อันนี้เป็นมือ1ของช่างภาพนางแสงจันทร์นะฮะพรหมมาเมืองพร้อมด้วยครอบครัวร่วมทำบุญตามไปหน้าแล้วก็ตามเจ้ากรรมในเวรตัวจำนวนแบบ100 บาทพี่น้องอย่างครามเราเจริญกันได้เจ้าพี่ในน้องสถานาบุญ
ได้ร่วมทำบุญทำกุศลญาติโยมที่ร่วมทำบุญไปแล้วก็ดีใครอยากกินข้าวก็กินเลยนู่ บุญก็ได้ไส้ก็เต็มวันนี้ขอบคุณทางป้อมมานิดก็โดยที่เอาอาหารมาโดยนะแล้วก็คุณแม่การดาเอาภัตตาหารเพลมาโดยหลายท่านตะกี้ก็มากันกำลุนนี่แหละตังเมื่อเช้านี่ก็เบาๆไว้นะเบาๆไปก่อนแต่พี่น้องที่เอาห่อเข้ามาก็กินไปตามเนื้อตามพื้นต้นไม้ต้นตอกเนาะจะไปลืมใส่ข้าวเจ้าตี้นู่น เจ้าตี้เจ้าแดนเจ้าแห่งเจ้าหนเนาะตะกี้คุณแม่การดาก็เพิ่นตานเงินไปเป็นที่เรียบร้อย ขออนุโมทนาครับเจ้าพี่ในน้องศรัทธานาบุญที่ได้ร่วมบุญกุศลไปแล้วก็ดีขออัญเชิญยังเทพไทยมเหสิกขาเทวบุตรเทวดาปยาอินปยาพรหมปยาโยมาราชเวสสุวรรณครุฑหนักน้ำปรมัยไอสวนตลอดถึงนางนาถไทยธรณีสลีกุตตะอามาตย์ตนจำบุญตนจำบาปตนจืดจำน้ำหยาดหมายตาลเจิญมาปัตตามาโมทนาใหม่อัปปสนบุญกุศลที่ปอดที่แม่ที่พี่ที่น้องที่ญาติที่โยมได้ร่วมทำบุญทำกุศลในวันนี้นะแล้วก่อนนำเอาข่าวสารบุญข่าวสารกุศลอันนี้นะขึ้นไปสู่สวงสวรรค์ไปกับดาวมัตตวานตนเป็นใหญ่อยู่ในสวงสวรรค์แห่งห้องของฮือพญาอินตาตั้นไทยจุได้มาจดเอารายมาหมายเอาชื่อกองญาติกองโยมท่านสาธุชนทั้งหลายขึ้นไปไว้ในสุวรรณปัปปตหลับเงินหลับคำสนามจำชื่อไว้นะตกน้ำอย่าได้ไหลไฟลามอย่าได้ไหม้เด้อ เกิดมาภาวะใดจะที่ใดก็ของเหล่านั้นเกิดมาพบใส่ร่มเงาของพระพุทธศาสนาได้มาอยู่กินอยู่ตานกันไปใจเนอะจะขึ้นไปไหว้พระนพธรรมทางบนผู้ก็ได้เนอะญาติโยมทั้งหลายนะอันนี้ก็สืบสารที่อาจารย์ท่านครูบาวาตะกี้ครูบาอาจารย์เปิ้นวางรากฐานเป็นเนติแบบอย่างเป็นแนวมาแล้วเนาะโอ้ต้นกระปะพึกมาเต็มแล้วตั้งใดแม่โอ้คณะแม่กองคำทองคำมาแล้วเวียงป่าเป้าฝ่ายแดงว่าไม่ใช่สุมาด้วยแถม20,000 บาทอันนี้เจ้าภาพใหญ่มาอีก1 สาย20,000 ปลายแล้วนะจำนวนเหมือนกับของป้อมมานิดในการน้ำป่ายมาโดยคณะเจ้าภาพช่อฟ้าศาลาพระศรี2 เมืองนะฮะก็คุณแม่ของคำทองคำพร้อมด้วยลูกหลานญาติพี่น้องทุกคนนะจำนวน20,000 ปลาย เนาะขอบคุณนะแม่เอาตั้งไว้ก่อนเนาะบึดก่อนนะเอาตั้งไว้ใดเอาตั้งอันนี้ของป้อมมานิดแล้วอีแม่ตั้งไว้ทางปากปุ้นจะงามเนาะตั้งไว้ทางปุ้นจะงามถ่ายรูปด้วยเนาะถ่ายรูปเจริญพรเนาะถ่ายรูปก่อนนะไปมีที่ไหนศรัทธาญาติโยมทั้งหลายยุคนี้สมัยนี้นะเงินคำหายเขียมเจตนาเปิ้นตกแท้อย่างแม่กันดาเขาป้อมมานิดแล้วก็คุณตั้งแม่กองคำเขาเนี่ยนะจะตั้งเป็นหมื่นเป็นแสนเนี่ยพระตู้หาได้ง่ายๆที่ไหนนี่ด้วยเจตนาเนี่ยพลังศรัทธาแห่งความเชื่อความเลื่อมใสที่เราได้ฝังไว้ในบวรพระพุทธศาสนาสถานที่นี้นี่ไม่ใช่วัดนะญาติโยมทั้งหลายเป็นอุทยานนะแล้วก็เราได้ทำเป็นของตึงมวลนะของหน้าหมู่ ตึง2 จังหวัดเราเนี่ยเป็นอนุสรณ์ที่เราได้กึศสร้างห้างแปลงมาครูบาอาจารย์ได้กึศมาโมนละนะก็ยังบัดสำเร็จสิ้นจะสำเร็จในยุคเราเนี่ยในยุคเราเนี่ยก็เดียวถ่ายรูปเนาะงามดีเพราะฉะนั้นนี่ญาติโยมหลายกำลังทยอยกันขึ้นมาเนาะโอกาสในตอนนี้กึศใจได้ค่อยใจเติงความจริงในสถานที่นี้นี่มันก็ใจกว้างนะก็หมอกพอให้พอดีนะแล้วก็ด้วยแรงศรัทธาที่บรรดาพ่อแม่พี่น้องศรัทธาที่โครงการของเฮานั้นนะจะได้ตานเก้าอี้แบบนี้เกิน3ไปแล้วเนาะเกิน300ไปก็ว่าได้เพราะอย่างใดเพราะว่าแรงศรัทธาเนาะอย่างสายเมืองฝางก็ดีนะสายตั้งเชียงใหม่ตั้งลำพูนตั้งบ้านห้องเนี่ยเปิ้นมากันนักสายเวียงป่าเป้าคุณแม่จิรพันธ์
ฟังอาจารย์ท่านพระครูว่านี้ปวดก็เกิน300ไปแต่ถ้าหากว่ามันเกินก่อนไปยังนะเขาก็แปลสภาพไปทางอื่นเป็นโต๊ะเป็นตังอย่างหลายอย่างนะฉะนั้นก็ต้องขอบคุณที่เขาจะได้ตานเก้าอี้14 กุมภาพันธ์ก่อนเนาะแต่วันนี้เขาตานเจ้าฟ้าปั้นลมแล้วก็เด้งนะระฆังทองนี่ เสียงระฆังทองอย่างนักร้องเปิ้นตานเด้งเนาะตานระฆังทองนะเหมือนกับหนุ่มนาเสียงเด็ดสอนเพชรสอนสุพรรณ โมรณาเด้อญาติโยมทั้งหลายร่วมทำบุญพญาจ้องพระก็มาทางขวามือนี่เด้อขวามือทางตุลงนี่ทางครูบาเปิ้นก็ได้รอใส่ทานน้ำจิตน้ำใจทางพี่น้องสดาญาติโยมได้ร่วมบุญกุศลไปแล้วก็ดีบุญกุศลอันนี้ก็อาจจะบ่นี้หายไปไหนจะติดตามเราไปตลอดเวลาอย่างกู้สิ่งกู้อย่างเมื่อเราล่วงลับดับขันไปแล้วก็เอาตัวไปมันได้สักอย่างนะเขาของเงินทองสมบัติพระสถานตกเป็นของสาธารนะเหมือนกับพี่น้องศรัทธาได้ร่วมบุญกุศลในวันนี้นะที่ศรัทธานักศีลนักบุญเราได้ร่วมบุญกุศลกันไปเอาไปตั้งให้เลยนะนั่นน่ะแควนตาพอดีๆ จะไปลาสาเขาแล้วนี่เขาก็ได้หลายอย่างนะห้องน้ำใหม่โดยของแม่จันฟองห้องสิทธิ์แต่พี่น้องต่างป่าแดดเนาะตำบลบ้านหลวงพุ่นทางแม่อายพุ่นแปลงว่าเป็นดีเป็นงามเนาะโอ้งามแต่แล้วก็ได้ดำลายยังวันนี้ก็นะเดี๋ยวเพิ่มเติมเนาะบางเดี๋ยวจะลงประกาศก็มีเพิ่มเติมนะแม่ดวงดีโยนิดพร้อมด้วยลูกหลานฮับเก้าอี้เดิม1 ตัว200 บาทบ้านสันสลีเนาะสันสลีนิมนต์เนาะนางอุไลวงสลีร่วมทำบุญแด่1 ซองนะแม่อุ้ยวันนาพิรมนางสาวปริชัดฉัดไทยสงแล้วก็บ้านสันสลีอำเภอเวียงป่าเป้าร่วมทำบุญตาลเด้งปันเมา แต่100 บาทเด้งปันเมานี่มันดังนะแม่ดังนั่นเองแม่อุ้ยวันนาพิรมบ้านสันสลีร่วมทำบุญโอ้โหอันนี้ตุลุงดอยนะยังมาเดี๋ยวหลอดสักกรรมหลวงปู่กำลังเดินทางย่ำถึงดีด้วยแม่เสาคำอ้ายนางแม่นางคำอ้ายขอร่วมทำบุญยอดปรมีเจ้าฟ้าใบละกาอนุโมทนาสาธุพร้อมลูกหลานแถม100 บาทเนาะสาธุแล้วก็มีแม่อันนี้อัมพาพรหมเสนร่วมทำบุญแถม50 บาทเอายินดีหลายๆนะโยมเนาะได้โอกาสได้กินได้ทานในวันนี้บุญกุศลขอได้ปกปักรักษามูลศรัทธาทั้งหลายถ้ามีที่นั่งก็เก้าอี้เสริมเขามีนะโยมเด้อพี่นานสมเพิ่นบอกว่าให้นั่งระยะห่างจะไปประมาทนะแต่ว่า500 ปลายกันนะ ขอให้สร้างภูมิคุ้มกันให้กับตัวเองไผ่ฉีดยาก็ฉีดเนาะเพราะว่าบัดนี้เราก็ระมัดระวังจะไปลืมนะจะไปประมาทกาดจะไปตกให้ใส่แมสแล้วก็จุดคัดกรองจะไปลืมคัดเปิ้นว่าเปิ้นนั้นคัดกรองจุดคัดกรองจะมีจุดคัดกรองที่คณะอสมนะวัดอุณหภูมิวัดไข้ตัวล้างกินร้อนจอนกลางแล้วก็ล้างมือเนาะขันแก้วทั้ง3ในตอนนี้เน้ยแม่นู้ตะกี้เปิ้นมาถามตั้งตุปี้เปิ้นมาตั้งแล้วเนาะสาธุโอ้อันนี้มีเพิ่มเติมเนอะอันนี้ใส่นั่นเปิ้นถวายเตียนด้วยเนอะขอบคุณดังศรัทธานะฮะเปิ้นมาร่วมทำบุญว่าพระเจ้า42 เมืองม่อนพระเจ้า42 เมืองนี่ศรัทธานายบุญศรีนางสุปราณีธามันพร้อมด้วยบุตรแล้วก็นายอภิวัตรธามันนางสาวสุภาพรขุนนำนะร่วมทำบุญจำนวน300 บาทเด้อสาธุพร้อมกับเตียนด้วยทูบด้วยเตียนด้วยขันด้วยดูพานด้วยเนาะโอ้งามได้ขอบคุณเนอะอยู่ดีมีสุขเนาะเจริญพรโยม
นะขณะนี้ทางป้อมมานิดแม่สีพันกำลังใส่ขันดอกไม้ซึ่งเป็นของก่อนหน้านำตาลเจ้าภาพใหญ่ของเฮา ยังครามนี่ก็วัดของตุปี้จีรเดชอนาลโสเจ้าอาวาสวัดยางครามปอกกำนันก็เนาะปอกกำนันเย็นแสงตาล่าแล้วก็คณะสตาตังปุ้นก็เปิ้นกินตาลดีร่วมบุญกุศลมีกินมีตาลเปิ้นแปลงวิหารจตุรมุกโดยตังตุปี้จีรเดชนะแล้วก็เปิ้นกำลังมีงานไปนี่ตำบลเปิ้นนะ เปิ้นรอเตียนรอพระเจ้านะรอพระเจ้าเรียบร้อยไปญาติโยมจะร่วมรำบุญนะฮะจะรับศีลรับพรก็ขึ้นไปตรงบนอาจารย์ท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมนะฮะกำลังปันศีลปันปอนถ้ามาเป็นคณะก็ดีถ้าเป็นซองอามาติตุลุงนี่นะวันนี้แต่มืดนี่อาจจะได้เฮียขวัญเปิ้นว่าปัดเคาะล้อนามนะข้อ13นาม15สัพพทุกโศกโรคภัยสัพพเสน่ห์จังไรต่างหลายวิวันใจเยของมันเกี้ยวมันกาดหายไปได้ตกไปตามเส้นใหม่ไหลไปตามเส้นไฟห่างไกลจากโควิด เนาะได้รับความเมตตาจากท่านอาจารย์ท่านพระมหาสมชาตินันทธรรมิโกวัดหนองยาวตัวน้อยๆเสียงดีเดี๋ยวนี้กำลังเดินทางมาอยู่เนาะแต่ได้รับความเมตตาจากตุปิโอแล้วเดี๋ยวนี้นะท่านพระอาจารย์กัมปนาถเปิ้นก็มาร่วมช่วยครูบา40,000โดยช่วยอันนี้เลขาตำบล ฮะ นี่ท่านอัธวิทย์ สุมาด้วยวัชรวิทย์เลขาเจ้าคณะตำบลแม่จีดีใหม่นะขอขอบคุณเนี่ยกรรมนาถยังอยู่ในระหว่างการเดินทางโอ้ยแม่เขาลูกตันใดมานี่ ใส่ชุดขาวมากับมดได้นักร้อง โยมพันนิตาพรหมมินอันนี้เปิ้นฮ้องเพลงนะฮะดอยนางแก้วตีน้องคู่กับอาจารย์โหน่งฮะใช่ยังแล้วก็จะมีอยู่กันน่าใส่ถามอาจารย์จงเลยถามอาจารย์จงเลยนั่นก็ขอเชิญกับสถานญาติโยมยังบอกเอาล่ะตลุงยองการเสียงลำดีนะยองการเสียงหรืออู่ต่อ พี่น้องจะท่าในก็อู่ลือละอู่ลือให้กำของก็เสียงย่องผ่านไปก็เสียงลือเนาะเมื่อเดียวนี้ก็ตั้งสถานาบุญมาจากต่างบ้านต่างเมืองต่างอำเภอต่างจังหวัดก็ทยอยกันขึ้นมาบนมอนภาษีสองเมืองนี่แหละตีอีปออีเมอยู่ตั้งบ้านตั้งเฮินก็ฝ่าฟังมาใดก็จะไว้ฝ่าให้เจนเขาขับรถจ่าหน่อยก็ได้แต่คำว่าฝ่าฟังนี่ก็ขัดใจมาของอิ่มได้เดี๋ยวควายมาหน่อยในเวลาโทรศัพท์เวลาสัก9 โมงปลายเนี่ยนะ9 โมงกึ่งเนี่ยกระบวนก็จะได้เริ่มทำพิธีนะโอ้มเดี๋ยวนี้9:11แล้วนี่นะเวลามันก็โวยปล่อยเมเหยนะรอพระสงฆ์องค์กเจ้าพระสงฆ์ที่เฮาได้ราตนานิมนต์มาก็จะได้ขึ้นมานั่งประจำอาสนะนะแล้วก็จะได้ทำพิธีสืบชะตาในคราวครั้งนี้ก็อ่านพระเดชพระคุณท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมหรือว่าอาจารย์บรรยงปนก็ได้จัดแต่งสถานที่เรียบร้อยบ่ละโมนรอแต่พระสงฆ์องค์เขาเจ้ามาเดี๋ยวนี้ตั้งเพก็หลากหลายนะบุญมอนภาษีสองเมืองนี่ก็ขาวเพื่อขาวผืกก็คือแม่ขาวปอขาวใส่สุดขาวงามตาเตบุเตมดาก็ถามมาแล้วเนาะก็อัตตาหิอัตตโนนาโถก็ตุนเป็นที่ปึงแห่งตุนเก้าอี้ไว้เก้าอี้มันที่จัดไว้บนป้อมแล้วก็ยกเอาคนเดียวตั้งหลังนะเนาะยกเอาคนเดียวเก้าอี้สีเขียวเดี๋ยวนี้เก้าอี้สีเขียวนี่ใครหย่องแย่งไว้เพราะว่ามันเอาอันเก่ามาพ่นสีใหม่คือสีเขียวใหม่ๆนี่ตู้เจ้านั่งนี่ติดผ่าจีวรสบุงหมดนะสีมันหลอก สีมันหลอกเดี๋ยวนี้ก็มีโครงการของอาจารย์บรรยงบนก็ว่าใครได้เก้าอี้ไว้ใจงานหรือมันมึนก็เอาอย่างนะกาจ้างเนาะอย่างนะก็คือตานาบุญเฮานี่
โหมกันเป็นเจ้าภาพโต๊ะละ150 บาทถ้าโต๊ะละ150 บาทก็แจ้งความจำนงเจตนาใดเนอบางปูงท่านก็มาแล้ว6 โต๊ะก็มี4 โต๊ะก็มีเก้าอี้นี่กำหนด300 โต๊ะวันหน้าเพิ่นจะแปลงศาลาตั้งหลังน่ะเดี๋ยวนี้เฮาได้รับอนุญาตแปลงศาลาเก็บของตั้งหลังหั่นละในศาลานี่เพิ่นจะหือแปลงเฉพาะสี่เหลี่ยมศาลาเนี่ยที่เสาสี่เหลี่ยมอันช่องของพระเจ้าทันใจเนี่ยต้องอ่านเนาะห้ามเอายืนออกไปทั้งข้างเพิ่นว่าเฮาก็จะแปลงศาลาเอามุงไว้หั่นแล้วก็จะเอาเก้าอี้ที่ถ้าญาติโยมเฮาตามเนี่ยเอาไว้หั่นนะเก็บข้าวเก็บของหาเก้าอี้มันยอดมัน300 ติ๋มหรือเกินก็ก็จะเอาปัจจัยเนี่ยไปซื้ออุปกรณ์อย่างเช่นว่าโคของต่างๆอันนี้หยังมีเก้าอี้เนาะโอ้สาธุอนุโมทนาร่วมทำบุญเก้าอี้50 ตัวเป็นเงิน 7,500 บาทอันหมายมีนางสาวนิ่มนวลรอดเรือนเนาะบ้านหยังแม่อยู่อำเภอเมืองเชียงใหม่แถววัดสิงห์ก็ได้ก็กาดก้อมเนาะนางสาวนิ่มนวลรอดเรือนนะอยู่ตังกาดก้อมอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่รับเป็นเจ้าภาพเก้าอี้50 ตัวเป็นจำนวนเงิน 7,500 บาทเพื่อจะอุทิศส่วนบุญกุศลนี้เพื่อให้ดวงวิญญาณของนางสาววีระศรียุงพนาผู้ที่ล่วงลับไปสู่ปรโลกไปหน้าหมากแม้นว่าจิตตะดวงวิญญาณของนางสาววีระศรียุงพนาได้รับข่าวสารการกุศลแล้วขอมาประทานอนุโมทนาปั่นโจกปนใจให้นางสาวนิ่มนวลรอดเรือนเพื่อได้อยู่ดีมีสุขมีความมั่นคงมั่งคงในหน้าที่การงานและอยู่มีสุขตลอดไปเน้อสาธุสาธุอันนี้ก็เจ้าภาพ50 ตัวกันเน้อชะตาญาติโยมเนี่ยที่อาตมาอุปตะกี้ว่าถ้าหากมันนักมันหลายปัจจัยเฮาก็จะไปทำส่วนอื่นก็อยู่เจตนาเฮาแหละชะตาญาติโยมบ่ต้องคือบอกเฮาเก้าอี้เฮาอย่าไปเยอะอย่างอื่นอันนี้คือบุญเกิดแล้วก็แล้วเนาะบุญก็จะทำประโยชน์ให้เกิดขึ้นอันนี้เด้งละคังเนอะอันหมายมีแม่ปราณีรอดเรือนบ้านหนองแฝกตำบลสระปีจังหวัดเชียงใหม่ร่วมทำบุญเด้งหรือละคังเนี่ย500 บาทประทานอนุโมทนาเนอะของโยมแม่ปราณีรอดเรือนมีอายุมั่นขวัญยืนมีร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงแข็งแกร่งเหมือนดังเด้งดังละคังเนี่ยตีตะได้กระตึ้มแตกเนาะก็ขอให้บุญกุศลปกป้องรักษาเน้อนะอนุโมทนาสาธุเนาะโยมแม่ก็ทำบุญโยมลูกก็ทำบุญอนุโมทนาสาธุเน้อนี่แหละจะญาติโยมอันบุญตานการกุศลตำไปเตอะบาเจลายจักสุขสบายในไปปากหน้าสุขแหล่งล่าอมตะมหาเนรปานเดินขึ้นมานี่ก็พ่อบุญส่งบ้านขุนลาวมาทุกวันบ้านปนอยู่ลายป่านี่แม่อีป่อเนี่ยต้นสปายย่ามเตียวเข้าไปหันนะป่อบุญส่งมาตึ้งวันนะบ้านอยู่ขุนลาวลายหลังพระเจ้าสิชงเมืองนี่แหละนะส่วนปนอยู่ลุ่มนี่นะปนก็มาดูแลให้ตัวนะก็อนุโมทนาป่อบุญส่งเนอะโอ้บุญกินบุญตานนะอันนี้ก็คือสิ่งที่เราตั้งใจกันทำในสภาวะที่เราเจอวิกฤตกันไอ้โคโรนามาเมื่อนะก็ระมัดระวังกันนะการป้องกันตัวเก่านะเซฟตัวเก่านะดีที่สุดเราไม่ต้องให้คนอื่นมาป้องกันเรานะเพราะฉะนั้นในทุกวินาทีที่เราหายใจเข้าหายใจออกมันเป็นลมหายใจต่อชีวิตหรอกนะลมหายใจต่อชีวิตถ้าเรามีลมหายใจแล้วมั่งแท่ง นะชีวิตคนเราจะเอาอย่างแน่นอนนะในลมหายใจสุดท้ายถ้าเราได้เกิดถึงบุญถึงกุศลนะในลมหายใจสุดท้ายเราได้เกิดถึงบุญถึงกุศลบุญกุศลน่ะก็จะนำพาเราไปสู่สวรรค์ชั้นฟ้าเพราะเป็นบุญงามความดีจะได้ป่อจะได้เฮียสิงห์เหรอโอ้เฮียสิงห์บ้านสันสลีอ๋อสิงคโปร์อ๋อโยมจำได้แล้วอนุโมทนาเฮียสิงห์บ้านสันสลีอยู่สิงคโปร์แต่พูดไทยเก่งคนสิงคโปร์เนอะนี่นะทำบุญ 1,000 บาทเนอะอนุโมทนาโยมเฮียสิงห์เนอะอันนี้เปิ้นเคยหัน 2-3 เตื้อละดื่มจำหน้าเปิ้นได้เปิ้นใส่แมสคนเปิ้นเป็นคนสิงคโปร์แต่นับถือพุทธ
นะมาอยู่บ้านสันสลีเวียงกระเป๋าร่วมทำบุญ1,000 บาทสาธุเนอะอนุโมทนาโยมสิงห์เนอะนะอันนี้ก็คือนาบุญราชดาโยมแผ่ผาย้ายบุญกันไปบุญกุศลนั้นมีเท่าใดเอาเท่าใดเอาเต็มที่นะเน้นไม่หอนเนอะนะบุญกุศลนั้นให้มีปัญญาหาบเอาเทติกอีป่อยแม่เอาเปียดเอากุยมาหาบเอาเลยเนาะเพราะบุญนั้นมันแบ่งกันไม่ได้ซื้อขายกันไม่ได้เหมือนพักกาดพักป้อมนะสามารถที่จะทำได้ตัวตนเองคนใดทำคนนั้นได้นะแต่บุญกุศลที่จะอุทิศให้นอกจากคนที่ล้มหายตายจากไปนั่นคือเฮาได้ทำบุญหลั่งน้ำหยาดหมายตาลไปให้ละนั่นก็คือเปิ้นจะได้ในส่วนของเปิ้นเนาะโยมแม่ชีมาละเนอะตอนนี้เนาะตอนนี้พระเดชพระคุณท่านมโคชลทานพิทักษ์เจ้าอารามาธิบดีวัดแม่ของใครนะเดินทางมาถึงแล้วเนอะโอ้พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านพระครูชลทานหรือตุลุงแดงเนี่ยก็มาเอาใจจดจ่อนี่จนพอบ่สบายซะละเหยบัดนี้ยังมาโยคอได้กะเสียงมีกะเนาะกินยาบอกว่าครูบา40,000เหยผมกินยาสะปะแขวดแล้วว่าอันใดก็มาห้อมมาหายดีนะท่านพระครูชลทานและครูบาคัมภีร์คัมภีรธรรมโมเฮาคำลานบุญเดินทางมาถึงแล้วตอนนี้พระสงฆ์เขาเจ้าก็ทยอยเดินทางมาเนอะอีพ่ออีแม่ที่มาก็หาที่นั่งกันเนอะพอจ่าพอจ่ายถ้ามีตังบนวิท่าอย่างใดก็ขอโยงเก้าอี้มาให้กำเนาะหมดเจ้านี่ตัวเจ้ากับเนนช่วยกันจัดนะจะตัดญาติโยมเนาะช่วยกันจัดเพราะว่าปัจจัยต้นหมีเนาะมีกับตัวเจ้า5 ตนเน้นให้ตนเป็น6สวดกันหมดเจ้านี่นอนตั้งแต่คืนมาแล้วอีนะขอดูเก้าอี้มากำเนิดเก้าอี้เป็นตั้งตั้งหลังท่านนะมีผ้ายกลื้อบนว่าผ้ายกผ้ายกนี่คือผ้าขี้ริ้วนั่นแหละเอามา7เนี่ยหรือบนว่าผ้ายกนะเอามา7เนี่ยเนาะเขียนหมดเลยเขียนหมดอ่ะมันไม่ได้เขียนเลยอะไรไปเขียนแล้วพอได้เขียนหมดเลยอันนี้ก็เดี๋ยวเอาไปในทางนั่นอันนี้ก็ชะตาญาติโยมเนอใครจองเหรียญมาที่นี่เนออันนี้อย่างเจ้าห้องเก้าอี้มาหำแล้วนะโยมเปิ้นมาทำบุญตะกี้โยมปราณีทางมันพร้อมครอบครัวยังได้ร่วมบุญห้องเก้าอี้แหม150 บาทคือ1 ตัวเนอะปัตตานุโมทนาสาธุแล้วเก้าอี้นี้จะเป็นสีเขียวทั้งนั้นนะชะตาญาติโยมบ่เอาสีแดงสีน้ำเงินสีเขียวอย่างเดียวไม่มันชื่อว่าหอนนะตัวนั้นมันหันมาตัวนั้นเนาะเรียนยังไม่ได้เกิดวันมีนาพุ่งกะเดี๋ยวถ้าเขียนแล้วเดี๋ยวประกาศขึ้นมาเอาใบเหลืองใบฮับนะเมื่อมาฮับเอาใบเหลืองเนาะอันนี้ที่เขียนเสร็จแล้วก็นางแสงคำสมแสงแม่นก็บ้านโลเอาไปเลยเนาะเดือนมีนามาฮับเอาเนื้อเก็บใบนี้ไว้ดีๆนะอันนี้ตีนี่เลยแม่งานใหญ่นี่เลยวันที่21 มีนาปุ่นเนอ21ปุ่นเนาะนะเจริญพรชะตาญาติโยมที่เดินมาอันอย่างท่านพระครูมาสมชาติไปตั้งใดแล้วผู้อยู่ในกฎอยู่ก้าเดี๋ยวรอกำเนิดจันมหาสมชาติย้ายเพิ่นต้องการพบตัวเดี๋ยวบ่ายโมงเพิ่นจะทุดงเขาวัดไปละเดินทางไปเชียงใหม่พุ่นเนาะท่านมหาสมชาติได้ยินเสียงนี้แล้วมาหาคุณโยมกำเนาะพอเหรียญนี่มันเขียนใบเดียวกันเลยเก้าอี้พ่อชื่อหยังฮะเขียนเห็นหน่อยเขียนชื่อพ่อไปเห็นหน่อยใช่2เขียน2ท่านประกาศไปเลยนะเปิดกำเนาะตอนนี้ก็ลุงขออนุญาตลุงขอไปยกเก้าอี้มาสักตั้งหลังว่าอี้เขียวนะยกมาว่าดีแม่เขาที่เต้นเขียวเนี่ยยกเก้าอี้ยกมาสักตั้งยกมันมาตั้งเลยเพื่อเปิดมาเปิดได้จักหนังขอช่วยกันหน่อยเน้อนะเปิ่งบุญแหงช่วยกันยกอีมันหน่อยเพื่อจะได้นั่งดังนอกห้องเนาะตอนนี้เสียงกล้องดังตึงนะยังบัดยังเตือนเนอเพราะว่าพระสงฆ์ข้าเจ้ายังมาเดินโยมมาหาให้อาจารย์สมชาตินี่โยมปนยืนให้ชะตาญาติโยมตีมามาแล้วนะอันเนี้ยเข้าป่าอาหารติดไม้ติดมือมาถวายเป็นตาลเลี้ยงสังฆะเนาะอิ่มนำสำราญเดี๋ยวโยมแม่โยมพี่โยมน้องบอกว่านะอันเอาไปทางหลังเพิ่นถ้าทุกเจ้าเพิ่นปั่นปอนอย่างแล้วก็
ดี๋ยวไปจัดดาทั้งหลังเนอะโซนเข้าไปอาหารมาอันนี้อันหยังอันนี้เก้าอี้เนาะบ้านอย่างนี้ป่อนี่อันนี้อย่างป่อโอ้ไปบ่ฮู้อ๋ออันนี้บ้านกุฎลาวหมดเนาะได้อนุโมทนาเนอะได้ป่ออนุโมทนาใส่ตองนี่เรียบร้อยเนาะเราประตานโมทนาพ่อปู่ใหญ่พ่อประจนแม่เกียงคำเที่ยงโคกสูงบ้านขุนลาวร่วมทำบุญเก้าอี้1 ตัว100 บาทประตานโมทนาอุ้ยวันสายที่ชัยบ้านขุนลาวตานไปหาพ่ออุ้ยแก้วแม่อุ้ยจ้อยลางแขกเก้าอี้2 ตัว300 บาทประตานโมทนาสาธุประตานโมทนาพ่ออุ้ยคำสายที่ชัยตานไปหาพ่ออุ้ยเงินแม่อุ้ยกีสายที่ชัยบ้านกุดลาวเก้าอี้2 ตัวสาธุโอ้แม่รถรถทำบุญแต่สี2 เมืองนี่เนาะสี2 เมือง40 บาทแม่รถจนาบ้านกุดลาวประตานโมทนาสาธุเนอะนี่ก็ฟังรายการตลอดเนาะเดี๋ยวแม่รถเนาะอันนี้ก็เป็นสายนาบุญเฮาเนอะตาญาติโยมทั้งหลายก็ขออนุโมทนากับศรัทธาญาติโยมเนอะตะกี้ก็ยินดีต้อนรับคุณแม่จันเพ็ญคำโพธาแล้วก็โยมพัฒนันเขาเนาะโยมอมาลาเขาพี่น้องต่างเชียงใหม่แล้วก็พี่ติ๋มเขาโยมสมพรนะฮะแล้วก็นางสาวชนกนันอุดรนะร่วมทำบุญมาแถมแต่บทตอนนั้นหมายมีพ่อส่งแม่น้อยตันหลงก็ร่วมทำบุญพร้อมครอบครัวเก้าอี้4 ตัวเนอะจากบ้านขุนลาวร่วมทำบุญไปเรียบร้อยขอบคุณเนอะกับพี่น้องสดายญาติโยมไม่เอาอย่างมีอย่างเพิ่มเติมแถมนะก็มีเพิ่มเติมแถมมีป้อทาแม่เสาขุนลาวเก้าอี้1 ตัวแม่คำปันแหลงแก้วก็เด็กชายป้องปรัดนี่นะเนาะใจว่องไวใจไวว่องเก้าอี้หนึ่งตัวเนอะขุนลาวโยมสมพรรัตนังอันนี้คือญาติของพี่ไอ้บุญศรีเนอะเพื่ออยู่ป่าเมือดวันนี้เพิ่นมาทำบุญพร้อมกับพี่สาวพี่ติ๋มเขาเนาะพี่ติ๋มเขาก็มาร่วมทำบุญ300 บาทเนอะคือเก้าอี้2 ตัวขอบคุณโยมพี่สมพรมาณโอกาสที่นี้ด้วยเวลาจะไปบ้านป่าเมือดโอ้พ่อนานมาแล้วขอบคุณนะพ่อคำปันหมูแก้วได้มาร่องกูร่วมทำบุญเวียงป่าเป้า200 บาทสถานาบุญขอบคุณพ่อแม่บุญมาชัยมูลบันสันมาเค็ดร่วมทำบุญมาแต้ม1 ซองแม่ดาได้พร้อมด้วยครอบครัวสี2 เมืองทำบุญ4 สมมติ30 บาทนะแม่คำมาณีวันหัวฝายพัฒนาเวียงกาหลงอำเภอเวียงป่าเป้าร่วมทำบุญดอกเฟืองหอมยอดจ่อฟ้าปั้นลมแด่ม100 บาทอนงกิจสุภาบันสันมาเค็ดร่วมยอดจ่อฟ้าแด่ม1 ซองแม่สวนประคนกันเนี่ยก็ร่วมทำบุญแด่ม60 บาทเนอะสตาแม่แก้วแม่สอนนายคำอ้ายนางสาวสิรินีนะอุทิศบุญกุศลไปหานายแดงมาชื่นแด่ม1 ซองเนอะแล้วก็มีปูจานี่มีครอบครัวของปวีนาจันตมาพี่น้องบ้านขันหอมถวายทานกับพระแม่นางแก้วพร้อมด้วยทานไปหน้าตัวแต่150 บาทยินดีหลายๆเนอะอันนี้ก็เป็นรายชื่อรายนามของบรรดาพี่น้องสดาญาติโยมเนาะกำลังทยอยกันมาเนาะเดินทางมาถึงแล้วนะก็ขอ
หาที่นั่งตะกี้นั่นอาจารย์ครูบา40,000เพิ่นบอกว่าเอาเก้าอี้มาตั้งเอาถอดนั่งเลยด้วยแม่นึกห่มที่ไหนก่อนนั่งเลยแม่น้อยขาวน้อยนะอันนี้พี่น้องขุนลาวร่วมทำบุญเก้าอี้แด่ม1 ตัวสาธุขอบคุณเด้อยินดีกับพี่น้องสดาญาติโยมทั้งหลายโดยนะได้ร่วมกินร่วมทานร่วมทำบุญกุศลทานไปหน้าทานไปหาทางญาติกาวงศาจะเป็นพ่อเป็นแม่เป็นพี่เป็นน้องปู่ป้าลุงเอาอาดูอีแม่เขากำลังมาด้วยความปรารถนาดีเด้อสดาที่ขึ้นดอยมานะเอาเม็ดออกเหรอโอ้ท่านคนหน้ากับเอาลีไปเนี่ยก็ตะกี้ก็พี่น้องศรัทธาตอนนี้เมตตาบารมีธรรมอาจารย์ท่านพระครูบวรธรรมาภินันท์ท่านเจ้าคณะตำบลได้เมตตาเดินทางเจ้าของเครื่องเสียงเนาะมาแล้วโยมแม่กันนิกาเครื่องพนัดมันหานิกรรมเน้อท่านจองเหรียญเอาเหรียญยังบ่ได้ระบุต้องระบุกำเน้อแม่พันนิกาแม่วันนางวันนิกาเนี่ยเครื่องพนัดมหานิกรรมระบุเหรียญกำเน้อจะเอาเหรียญแม่นางแก้วก็เหรียญประทางเจริญเอ้ยไม่ใช่เหรียญถ้าแม่สีสองเมืองพระสีสองเมืองก็เหรียญนางแก้วท่านบ่ได้ระบุคนเขียนมาถูกเน้อตัวระบุวังกรรมนางวันนิกาเนี่ยเครื่องพนัดมาบอกกับเตอะอยู่นี่อากาศกี้นะแต่อยู่บ้านปากทางเจริญแหละแต่ผมเอาเหรียญอย่างความจำนงของท่านต้องแจ้งความจำนงว่าเอาเหรียญอย่างตัวเนอท่านที่จะจองเหรียญในวันนี้เฉพาะต่างอำเภอต่างจังหวัดเนาะก็มาจองนี่ได้อันนี้บ้านป่าเมือดที่ไหนนี่มันต้องมีรายละเอียดเนาะอายุก็โยมพันนิกาเนี่ยเครื่องพนัดเนี่ยขอมาบอกกรรมนะว่าจะเอาเหรียญอย่างแต้ฝากของแหมซองนั่นคืออันนี้ซองเป็นเน้นน้อยวันนี้ใส่สีเหลืองพ่องเนาะคุณสุเวชชัยมงคลคุณรัชนีชัยมงคลบ้านอย่างกับมูนี่เนาะร่วมทำบุญพระราชสีสองเมือง200 บาทเนอะปตานุโมทนาสาธุวันนิกานะนางแก้วเนาะระบุเหรียญตัวเนอะเพราะคนเขียนบ่ฮู้จะเขียนจะได้เนาะศรัทธาญาติโยมก็หาที่นั่งกันเนอะตอนนี้ก็ได้เก้าอี้ลงมาให้ละหลั่งไหลทยอยกันมาละพระสงฆ์องค์เจ้าก็ทยอยกันมาละเนาะก็ตอนนี้พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านพระครูพิพิธสุตธรรมรองเจ้าคณะอำเภอเวียงป่าเป้าวัดเจดีย์ศรีมงคลบ้านร้องเดินทางมาถึงแล้วกราบไหว้สาด้วยความเคารพนับถือนะครับแล้วก็ครูบาอาจารย์ที่เดินทางมาอันนี้อย่างแม่ทำบุญกะเอาเก้าอี้เนาะแม่แก้วลุนสาตถาบ้านอย่างนี้บ้านปูงแยงโอ้ลูกปูงแยงมันไม่ริมปูงแยงเก้าอี้1 ตัวตาลไปหาป่อเจ๊กแม่ป่อเคมาสะเก้าอี้1 ตัวปาตรานุโมทนาสาธุเนอนะแล้วก็จ้องเหรียญเพชรป่อเขียนตู้ปีนี่เขียนเพชรแล้วก็มีนายสว่างนางเตรียมเมงทะเล็กบ้านตุงห้านสันสลีรวมทำบุญหอมเก้าอี้เอาเก้าอี้1 ตัวอีกตัวเนาะเป็นเจ้าภาพเก้าอี้1 ตัว150 บาทปตานุโมทนาสาธุเนอนะตอนนี้พระสงฆ์องค์เจ้าเดินทางมาถึงแล้วทยอยมาเนาะ9:31แล้วนะพระสงฆ์กำลังทยอยกันมาถ้ามาครบก็จะทำพิธีแล้วเนาะตอนนี้ก็ทยอยกันมาอยู่สาธุโยมแม่อันนี้อันหยังอันนี้นางจันเปงมูลนิวางรับเจ้าภาพเก้าอี้1 ตัวบ้านสันสลีเก้าอี้1 ตัว150ปตานุโมทนาสาธุเนอลังไหลกันมานาบุญสาธุหมายมีนายพระเอิญนางดวงใจศาสตร์เสาเงินแล้วก็เก้าอี้1 ตัวแล้วก็นายเอกพจน์นางจิรพัฒน์ศาสตร์นายจิรพัฒน์ศาสตร์เสาเงินเก้าอี้1 ตัวบ้านสลีเบียงกว่าเป้าร่วมทำบุญเป็นเงิน300 บาทสาธุเนออนุโมทนาสาธุอันนี้พี่น้องหนองหอย
เจ้าพ่อวรชัยแม่สุพินวิทยาอาลีกุลพร้อมลูกหลานรับเก้าอี้2 ตัวปัตตานุโมทนาบ้านอย่างหู้นอบ้านในเมืองสาตุระบุบ้านตัวเนอร์โยมแม่สาตุมากันนี้ฮับมานี่นั่นนะหมายมีโยมแม่ตุนแก้วมีชัยบ้านปังงิ้วนี่ทำบุญ500 บาทถวายทานไปหน้าปัตตานุโมทนาสาตุแล้วก็มีพ่อปั่นแม่ปิงแม่พ่อปั่นปิงล่าเนาะตามมหาเจ้ากรรมนายเวรป่อเกิดไม่เกิดบ้านยางคาม100 บาทนายนิทัศน์นางบุญยืนบ้านสาเจริญร่วมทำบุญประตยเนาะนายสนันกันทเสนพร้อมครอบครัวเบียงกว่าเป้าร่วมทำบุญแล้วก็นางอำนวยชัยวุฒิบ้านหนองหอยเนาะบ้านสาเจริญหนองหอยนี่แหละร่วมทำบุญมาโดยปัตตานุโมทนาสาธุเนอแล้วก็นางกันนิกาเครือพนัทรับเก้าอี้แหม200 บาทปัตตานุโมทนาสาธุปล่อยใจเลยปล่อยใส่ตู้เลยโมทนาเนอนะแม่อ๋อยทามันบ้านสามมาเก็ตร่วมทำบุญ50 บาทปัตตานุโมทนาสาธุวางเลยเจ้าเนาะแม่สุพรรณบ้านขุนลาวร่วมทำบุญเก้าอี้แหม1 ตัวปัตตานุโมทนาสาธุนางสมเพชรนายสมเพชรนางยุพินอุดรนางสาวชนกนันอุดรรับเก้าอี้1 ตัวบ้านป่าเมือดเบียงป่าเป้าเนาะเก้าอี้2 ตัวบ้านป่าเมือดเบียงป่าเป้าปัตตานุโมทนาสาธุท่านใช้ป่าเมือดไหนดอยเกตกะท่านดอยเกตมันก่อนป่าเมือดสันทรายดอยเกตตั้งเพ่มันก็มีป่าเมือดอยู่อนุโมทนาเนอนะเขียนไปแล้วลงไปแล้วแล้วก็หมายมีนวลประพัฒสุวรรณนี่บ้านต้นสางเนาะในร่วมทำบุญโดยปัตตานุโมทนาสาธุป่นบรบุก็อ่านออกเนาะอุ้ยคำบ้านขูลาวร่วมทำบุญปัตตานุโมทนาสาธุเนอนะนี่ถวายตัวลุงเนาะตอนนี้สถานาบุญหลั่งไหลกันมาเนอะท่านพระครูเลขามาละนิมนต์นะครับพระครูเลขาเจ้าหน้าอำเภอเวียงเป้ามาแล้วนะอาตมานี่หน้าที่หลายหน้าที่นะเดี๋ยวลุงยุงยองก็ยื่นไม้ให้เหมาะอีนะจำเป็นนะตอนนี้ครูบาอาจารย์พระสงฆ์เขาเจ้าที่เดินทางมาถึงเมตตานั่งพักผ่อนตามที่ใส่ตั้งหลังกันเนอะเต้นตั้งหลังกันเนอะจะได้เวลาตั้งบนเปิ่นส่งสัญญาณมาก็จะอาราธนานิมนต์ขึ้นอาสงฆ์เขานั่งตั้งบนมาโคตรคูอยู่พักผ่อนย่อนใจย่อนแข้งย่อนขาที่เต้นตั้งหลังก็ได้เนอะเต้นตั้งหลังท่านจะเป็นเต้นไว้ฉันเพลเนอะจะตายญาติโยมวันนี้ใครเอาข้าวป่าอาหารมาก็เดี๋ยวไปจัดดากันท่านเลยจัดยาวเลย2 โต๊ะยาวพระสงฆ์เขาเจ้านั่งฉันด้วยกันท่าน2 โต๊ะยาวตอนนี้เลขาตำบลปางงิ้ววันโป่งมาแล้วเนาะดำไปพุ่นนะไปห้องน้ำเอาละเนาะสถาญาติโยมพระครูบาอาจารย์เดินทางมาถึงกราบนิมนต์นะครับลูกพระลูกเนนมาทั้งเพศเนอะนะเล่มที่12นี่ก็เขียนได้เนอะ12 13เขียนเลยเนาะโยมกันนิกาโยมกันนิกาเครือพนัทมาเอาใบรับจองได้อย่างนี้เขียนตัวหนังสือชัดจืดอย่างนี้นะการเพิ่มมันอย่างนี้เนี่ยเขียนชัดอ่านออกห้องปุจิวันได้การนิกาเก็บใบนี้ไว้เนอะอันนี้ท่านต้องเขียนชัดๆนะจะไปเขียนวัดนะทีละวันนาเนี่ยเราหาแสงเพ่งแสงเนี่ยมารับเอาใบรับได้เนอะนะเขียนต้องอ่านคนอ่านได้อ่านออกตอนนี้ตำบลก็ความพร้อมเรียบร้อยแต่พระสงฆ์ยังมาบอกครบเตื้อเนาะบนก็ทยอยกันยังยี่แม่เอา2 เหรียญเด็ดจดตีท่านนี่เน้นนั้นฮับจดตีเน้นบุญฮับจดตีเน้นบุญอันนี้นั่งฮับจดเดี๋ยวอีแม่บอกปุ่นเนาะแม่บอกปุ่นเดี๋ยวสมมุตินี่เสร็จมั้ยเขียนชัดๆนะลูกเนอะฮับจองตีนพระเน้นนี่ชื่อยังเนาะไหน
ทีละวันเนี่ยมันได้แต่กะอันอย่างนี้ไม่ก็ทีละวันไม่ก็แม่นเอาโยมเนาะเอาเก็บไว้เนอะใบรับมาเอาวันที่31มีนาพุ่นนะต้องได้เดี๋ยวก็ได้ละรอก่อนเนาะตอนนี้ก็จะค่อนข้างจะวุ่นวายแล้วนะ เพราะว่าส่วนของการจ้องเรียนนี่ต้องละเอียดเนาะถ้ามันบ่ละเอียดเนี่ยคือมันจะวุ่นวายมันก็บ่สามารถจะระบุได้ว่าเปิ้นจะเอาเรียนอย่างต้องชัดเจนเนอะสตาญาติโยมก็เขียนชื่อนามสกุลบ้านหยังบ้านเลขที่หยังตำบลอำเภอจังหวัดจำนวนเหรียญเนี่ยจะเอาเหรียญพระศรีสมเมืองกี่เหรียญระบุเลยจะเอาเหรียญพระเหรียญแม่นางแก้วกี่เหรียญระบุเลยนะ1 เหรียญ100 บาทต่อ1เหรียญเนอะ100 บาทต่อ1เหรียญถ้าโยมแม่เขาบ่ระบุบอกบ้านเนี่ยถ้าเขียนใบรับไปแล้วไว้สีเหลืองไปน่ะเฮาหมูต้นขั้วมีนี่มันมีบ้านมีอย่างชัดเจนมันก็จะลำบากในการรับเนาะอันนี้ก็ต้องทำความเข้าใจอันนี้จะรับเฉพาะเอาหยังมาถอนสตางค์มีนี่สักบาท ท่านพระครูชลทานครับมีกุญแจตู้นี่ก็ครับกุญแจตู้เพิ่นจะถอนเงินว่ามีกุญแจเปิดเนาะอันนี้เป็นเอาหยังทำบุญหยังทำบุญเก้าอี้200เพิ่นบ่มีกุญแจไขตู้เนาะคนกำกุญแจไว้ในกำโหตัวไปหาแลกมากับแม่ขึ้นมาเตอะเนาะกุญแจตู้ก็มีเพราะว่ามันแก้มันได้ก็หย่อนไปหมดละยังแม่ไปแลกพุ่นแม่ยังแม่บ่ได้ยินละยังแม่นั่นไหนจะได้ญาติโยมตอนนี้ก็ใกล้เวลาที่จะได้ถึงพิธีอันนี้เอาใส่จอมหีบเลยโยมแม่สุพินชัยอย่างนี้บ้านตู่หายาเนี่ยใช้จินดาก็ใช้จินนกตี5 เหรียญ2 เหรียญเนี่ยนามสกุลจืดบัดมันมันมีดาเนี่ยเอาละเนาะตอนนี้ก็ทยอยกันเนาะในช่วงนี้ก็อาการสืบชะตาวันนี้ก็จะเป็นการที่ปัดเป่าเคาะเวรเกณฑ์โทษเนอะชะตาญาติโยมเคาะเวรเกณฑ์โทษที่ว่าปีเก่าล่วงพ้นไปแล้วปีใหม่ปีพุทธศักราชใหม่มาถึงเนี่ยเราก็จะได้ร่วมกันอธิษฐานจิตสืบชะตาปัดเคาะปัดโศกปัดโรคปัดภัยเสนียดเจ็ดลายให้ปดโคตรค้ายะหนีไปแล้วพร้อมกันทั้งอธิษฐานบุญบารมีนี้คืออธิษฐานบุญบารมีนี้คืออดีตผู้ที่เปิ้นเคยได้ร่วมก่อสร้างห้างแปลงปูทางเฮานั้นน่ะคืออดีตเจ้าคณะอำเภอดอยสะเก็ดอดีตเจ้าคณะอำเภอเวียงหัวเป้าพร้อมทั้งอธิษฐานบุญบารมีคือแก่ลูกคเทวดาเจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าตีที่เปิ้นปกปักรักษาที่นี่คืออยู่อย่างสงบสุขโยมยิบไปเลยยิบซองไปเลยกุปกามีเปลือกเนาะเอาปากกาโยมตัวจดใครจะจองเหรียญจดชื่อนามสกุลอย่างเรียบร้อยจำนวนเหรียญกี่เหรียญเนอะเหรียญอย่างพ่องระบุตัวเหรียญละ100 บาทบ้านเลขที่หมู่บ้านตำบลบ้านหยังถ้าลงมือโทรศัพท์ไปตัวก็ช่ำจะดีวางเลยไหมวางเลยอนุโมทนาสาธุกับนายสมแม่กำจัดดวงเทพร่วมทำบุญ200 บาทโยมแม่คำอะไรอย่างนี้แต้มคมกะหอมเจ้าฟ้าปันลม100 บาทแม่ดวงจันทร์ต้อนรับบ้านทุ่งโป่งอำเภอตำบลเมืองปานอำเภอเมืองปานจังหวัดลำปางร่วมทำบุญแม่คำแต้มอย่างนี้นามสกุลเป็นเขียนว่าแต้มคมเนาะร่วมรับเก้าอี้1 ตัว100 บาทแม่กองแรงต้อนรับบ้านห้วยน้ำเย็นตำบลเมืองปานจังหวัดลำปางรับเก้าอี้1 ตัว150 บาทประตานุโมทนาสาธุเนอตอนนี้ท่านพระมหาสมชาตินันทรามิโกเจ้าวัดหนองยาวปัก
อำเภอเวียงป่าเดินทางมาถึงแล้วเดี๋ยวเปิ้นจะได้ห้องขวัญเนอะนะรอเจ้าภาพปังงิ้วพันวครูเลขามาหรือยังขึ้นทางบนเลยเนอะเจ้าภาพที่เป็นปังงิ้วน่ะอยู่ปังงิ้วคนปังงิ้วอ่ะบ้านหยังที่เป็นเจ้าภาพปันลมนั่นนะร่วมกันเจ้าฟ้าปันลมน่ะแล้วเดี๋ยวท่านวครูพระมหาสมชาตินะนักเตะเสียงเอกแห่งเวียงกระเป้านี่เปิ้นกินมาซีเนอะเปิ้นจะได้ห้องเข้าเอาขวัญนะตึงมดเขาเนี่ยจะราจะโยมถ้าเสร็จแล้วของนั่งเป็นระเบียบเนอะจะห้องขวัญให้ก่อนนะตามที่อาจารย์บรรยงเปิ้นได้วางไว้เนาะลมเจ้าภาพที่เป็นเจ้าภาพเจ้าฟ้าประลมโยมเจ้าภาพรักเนี่ยเจิญขึ้นทางบนเนอะนะเจิญขึ้นทางบนนะแล้วก็จะทานาบุญเฮาที่มาร่วมก่อนนั่งตั้งลุ่มตั้งล่างเนาะโยมป้อขึ้นมาได้นั่งบ่สะดวกก็ดึงได้มาฮือหันเนาะก็อนุโมทนาเนอะตอนนี้ก็ทยอยกันเนาะในส่วนของการรับอนุญาตเนอะครูบา 40,000นะครับกราบนมัสการพระมหาเถระนุเถระเจ้าคณะพระสังฆาธิการครูบาอาจารย์สังฆเถระพระภิกษุสามเณรที่เคารพอย่างยิ่งทุกรูปกับขอความผาสุกความเจริญในธรรมจงเป็นของบรรดาพ่อพี่น้องคณะสัทธาสาธุชนที่หลั่งไหลกันมาแต่หนทิศถึง4 ทิศนะครับมากันเต็มที่วันนี้กับก่อนจากนี้ท่านอาจารย์พระมหาสมชาตินันทธรรมิโกนะครับปรริญญาธรรม4 ประโยคนักเทศชื่อดังของล้านนาไทยนะครับจะได้มาห้องเข้าห้องขวัญนะครับคือกับบรรดาเจ้าภาพและก็บรรดาพ่อพี่น้องนะครับทุกคนทุกท่านนะครับจากนี้ไปจะได้ไหว้สาปรมีธรรมเมตตาธรรมในท่านอาจารย์พระมหาสมชาติได้ทำพิธีห้องเข้าห้องขวัญปัดข้อปัดภัยเป็นลำดับต่อไปกราบไหว้สาราธนาด้วยความเคารพครับปัญจมาเลจิโนนาโตปัตโตสัมโพธิโมตตมังจตุสัจจังปะกาเสสิธรรมจักขังปวัตตเยเอเตนะสัจจวัจเจนะโหตุเตจยมังกะลังสัพพตาสัพพตาสัพพะเคราะห์สัพพะโศกสัพพะโรคสัพพะภัยเคราะห์ไปในทอนออกเคราะห์ไปนอกก็หือถอยนี้เคราะห์ราวีแก่กล้าเคราะห์ไปหลังอย่าได้มาท่าเคราะห์ตั้งหน้าอย่าได้มาติดเคราะห์ปาพิษเป็นโทษเคราะห์ร้ายโศกจักการเคราะห์หลายปานหลายอันหลายสิ่งจงดับมิ่งกรากลายเกิดว่าเคราะห์เสนียดจันไรติด8เคราะห์ฝาแฝดติดตนเคราะห์กังวลหลายซ้ำเคราะห์ร้ายพร่ำหิงสาเคราะห์ต่างนานาหลายหลากจงเอิด
ตกพรากนี่ไกลเฮอตกไปตามเส้นใหม่เฮอได้ลาไปตามเส้นได้เฮอเคราะห์เจ้าตั้งหลายได้ยกย่างย้ายไปสู่เมืองพีจากดาเคราะห์ฮือนี้จากตีเคราะห์ฮือแรนด้วยติปะมนแก้วแก่นอาคมแห่งสารีโกดมโตวิเศษว่าสัพพะทุกขาสัพพะปยาสัพพะโรกาวินัสสันโตสัพพตะสัพพตาสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไลสัพพะกังวลอนตรายตั้งหลายของคุณโยมแม่กันดาสีเนตรก็ขอฮือออกไปในทีคากาลบัดนี้ยามนี้จงจักมีเตียงแต่ดีหลีขาจักดาเคราะห์ฮือนี้จักตีเคราะห์ฮือแล่นด้วยติปามนแก้วแก่นอาคมแห่งสรีโกดมโตนวิเศษว่าสัพพะทุกขาสัพพะพยาสัพพะโรกาวินัสสันโตจายโยจายะโจกจางโมคนโสภาเลิกมหาโพธิ์ยิ่งแล้วลาภาจงมาโดนโยมแม่การดาศีเนตรเจ้าเฮยสุขเกษมพองแผ้วยิ่งด้วยลาภาอายุขอยืนยาวยิ่งร้อยวาสวันนาพองโสภาเลิศล้วนโสขาเยงอัตตาทุกเมื่อยามเอ่ยปาละก
กำลังทวนปราบได้โมภัยมารเดินมังกลาเสโตมังกลาจายโยมังกลาสัมพุโตอาใจจะใจโสอาจะใจโยอาจะในวันนี้ก็เป็นวันดีเป็นวันสลีลำเลิศเป็นวันมังกลาอันพัดเสดมีมาแม้นว่าโอราจารย์เจ้าตานก็มาช่วยกาดลงฟ้าที่แสงเรียบเรียงไว้ก็นับว่าได้เศษ4 5 6 2ลายหยาบกองเข้าใส่ก็ซ้ำว่าได้วันดี12 ราศี มาตั้งอยู่เลิกเป็นวานอุตามาเพลิกอันใหญ่อาติดจันทร์ใสไหลด้วยมาในวันนี้นาก็ซ้ำมาเป็นวันมหาลาพาใจอย่าเลือกโลดเป็นวานโอตมาโจบรุ่งเรืองรายเป็นวานปีใจยาปอดเป็นวานจันรอดจากพยาพ้นจากโรคาพยาธิเปียดอิวบัดก็มานึกลาวานเมงก็มาหมดใส่วันไตก็มาหมดปอดวันนี้เป็นยอดแห่งพยาวานเป็นวานสดีใส่ใจยาโจกเป็นวานพ้นโศกโศกาเป็นวานที่องค์ตนศาสดาคืนนั่งแต่นแก้วไปแล้วหมู่พญามาศบัดนี้หมายเมคณะสงฆ์อำเภอเวียงป่าเป่าคณะสงฆ์อำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่เชียงรายพร้อมกับต่างศรัทธาญาติโยมพี่น้องต่างหลายโจกนก็ปากัดมาตกแต่งกันบายสีงาบแต่เรา
ปอตาใสบุพาดวงดอกซอยเมตางดอกจุมปีจุมปาดอกสะบันงาและก็มาหอมอ่อนอ้อยเปิ้นก็นำมาเนบมาย้อยสนสอดจอยตามลายว่ามีตังดอกรักและดอกกุหลาบงามสะอาดปอดดอกมะลิลาหอมยิ่งมีสาปาทุกสิ่งบุพภาสาปาโปจานานการกินก็มีหลายหลากจิ้นปากนำมามีตังข้าวปานกล้วยนมมีตังขนมต่างๆนานาเปื่อจากขออ่านเจอนาเจ32ขวานยบแม่การดาสีเนตรเจ้าพร้อมตั้งโลกเต้าเหล่าลานเลนโจคนนั้นนาลาได้เรีบนอคืนมาเนื่องในวันนี้ละนาเป็นวัน11 มกราคม 2565 ดังเป็นวันเกิดแม่การดาสีเนตรนาขอมีอายุหนอจำเริญเดอายุได้64แล้วนายปีขอมีอายุยืนยาวจับเรือนดีไปดังได้120 ขวบปีได้อยู่กับจูศาสนานอนเนื้อนาว่าขอมาตั้งควันเกิ
สาหวานโมกาทวรากุแก้มอาจงามจาแลมเจิญละนอเจยโจเฮอมาตังควันโหขวัญดังขวัญตาขวัญปากแห่งเจ้าเฮอมาตังขวัญหน้าผักเกมนาดนานอเจยโจมเฮอมาตังขวัญดานาโนมาตังกู32ขวัญโยมแม่เจ้าเฮอมาอยู่กับต่อเฮอมาอยู่กับตัวเฮอมาตั้งขวัญมือเบื้องซ้ายและขวัญมือเบื้องขวาเฮอมาตั้งขวัญปาตาแห่งเจ้าอ่านเกยโลกแล่นเล่นลาวลานอไปมาหวานแม่เจ้าอย่าได้ไปอยู่ตามกลางท้องกักนาป่าแขมป่าปงไม้อ้อลมกอบมาปัดไหวอ่อนนาน้อมเป็นหมอกอ้อมอยู่จอยวอยหวานแม่เจ้าอย่าได้ไปอยู่ตามป่ามันก็อย่าไปอยู่แก้มพี่ตาบม้อยและผีเสื้อโหยเสียงบางแบวห้องละมาเหมือนเต้นอเมืองคนหวานโยมแม่การดาสิเนเจ้าอย่าไปอยู่จิมสัตนาข
ฮอนนักฮเสียงมันลับมาลับเหมือนคนเมื่อมันร้องไห้ว่าซอกินบาดน้อยเฮียมาแล้วย้อนหัวลงหวานแม่เจ้าอย่าได้ไปอยู่จิมแรดจังกระดึงสิงโสไกลเมืองคนละบอดใจของง่ายหวานแม่เจ้าอย่าได้ไปสอดสอใจอยู่ตามเลือบห้อมห้วยและนอสายทานขออัญเชิญ32ความนักว่าแม่กันดาเจ้ามาจืดมาชมอภิรมบายสีอันงามตาเตแล้วในที่กากการบัดนี้ยามนี้นอนเนื้อดีมาจมบายสีงามตาบ่อน้อยสับทุกสิ่งในเมืองมนุษย์โลกไทยแต่งดาควันเจ้ามารักปล้อมมาสู่อ้อมกายักเป็นที่ปิยวันตานายิ่งกว่าก่าวได้ร้อยดาวปันปนเฮยโยมแม่เจ้ามีความจำเลินพุนเผยแผ่กว้างนำเอาตนตัวและญาติพี่น้องได้รอดถึงเวียงแก้วยอดมาเนราปานใจยตุภวังใจยมังคลังใจยมหาสุขังใจยมหาลาภังอภิวาตนาสีริสานิจังวุฒาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังปะลัง สาธุนิมนต์ท่านอาจารย์กับท่านครูอภิวัฒนวิกรมนะครับขณะนี้ท่านอาจารย์พระมหาสมชาตินันทธรรมมิโกนะครับได้ปัดเคราะห์ปัดภัยห้องเข้าห้องขวัญของเจ้าภาพเก้าอันมีคุณพ่อนะครับมารุพงษ์คุณแม่การดาสีเนตรพร้อมกับลูกเต้าเหล่าหลานนะครับที่เป็นเจ้าภาพเจ้าฟ้าปานลมนะก็สำเร็จเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับกราบนมัสการขอบพระคุณในเมตตาธรรมนะครับของท่านอาจารย์พระมหาสมชาตินอกจากจะได้ผูกข้อไม้ข้อมือเพื่อความเป็นสิริมังคละนะครับคือกับ
คุณแม่การดาคุณพ่อมารุพงศ์ศรีเนตรพร้อมกับลูกเต้าเหล่าหลาน ตลอดถึงคุณแม่ศรีไลคติยราชคุณพ่อมานิตแม่ศรีพันธ์ทิตาดูจากยางคลามโดยล่อนะครับแม่กองคำทองคำสันสลีเวียงป่าเป้านะครับคุณแม่กวนใจพงพิพัฒน์คุณแม่จันสุดาคันธิธรังกุลคุณแม่พันดีจารุพัฒนศิริกุลและก็คุณแม่บุภาจิตตะรัตนเสนีพร้อมกับบรรดาพ่อพี่น้องคณะสถานนักศิลป์นักบุญทุกคนทุกท่านนะครับที่ได้มาพร้อมใจกันนะครับมาที่ม่อนสลีซองเมืองนะครับเป็นเมืองระหว่างอำเภอดอยสะเก็ดหรือว่าอำเภอดอยเส้นเก็ดนะครับแล้วก็เวียงป่าเป้านะครับเป็นสองบ้านสองเมืองพร้อมใจกันนะครับของคณะสงฆ์ถึงสองฝักสองฝ่ายถึงสองบ้านสองเมืองเขาก็มีรูปนะครับของพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระเทพนะครับวิสุทธิคุณหรือว่าหลวงพ่อกุศลคันธวโรนะครับอดีตเจ้าคณะจังหวัดนะครับเชียงใหม่อดีตเจ้าคณะอำเภอดอยสะเก็ดตลอดถึงท่านพระครูท่านพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระสุนทรประยัติวิกรมหรือว่าหลวงปู่มหาทรัพย์นรินโทนะครับที่เคยเป็นอดีตเจ้าคณะอำเภอเวียงป่าเป้านะครับได้มาทำบุญสุนทานในวันนี้ก็ระลึกถึงนะครับคุณงามความดีปรมีธรรมที่ท่านได้สร้างสมเอามานะครับเอามาเป็นที่เชิดชูสักการะบูชาเป็นอาจาริยบูชาได้แสดงความกตัญญูกตเวทีงานนี้มีได้ก็เพราะว่าพระคุณเจ้านะครับพระเดชพระคุณทั้งสองรูปตลอดถึงอดีตบุรพาจารย์อดีตคณะศรัทธาทุกคนทุกท่านนะครับวันนี้ก็ขอกราบอาราธนานะครับพระสงฆ์องค์เจ้าที่ได้รับอังคาดอาราธนามาเจริญพระพุทธมนต์สืบโหราจาตาในวันนี้นะครับได้นั่งเทียบอาจสงฆ์ทุกรูปนะครับเดี๋ยวท่านอาจารย์พระครูอภิวัฒนวิกรมหลวงอาจารย์บรรยงอภิวัฒโนจะได้เรียนเชิญนะครับประธานในพิธีได้มาจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยจุดเทียนบาทน้ำมนต์นะครับพระสงฆ์มาจากดอยลอมาทางด้านที่ตะวันตกนะครับนิมนต์เนออาจตะวันตกท่านอาจารย์พระครูยองนะครับตุลุงยองเขาพอกำเนิดท่านอาจารย์สนั่นพอกำเนิดนะครับดอยลอม่อนฤาษีนิมนต์เนอครับโอ้ไวสาเอานิมนต์นะครับกลับมาตังเพเนอว่าจะแยกคณะเพื่อให้มันชัดเจนนี่บ่ได้นะครับกลับมาจากม่อนฤาษีมาทางเพเนอร์นะครับหลวงพ่อสุเมธปิกมาแล้วยังนะครับนิมนต์นะครับกับหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอเวียงป่าเป้านะครับได้เมตตามาแล้วนะครับท่านพระคุณเจ้าหลวงพ่อพระครูนิวิทย์ศิลสังวรเจ้าคณะอำเภอเวียงป่าเป้านะครับเจ้าวัดห้างต่ำกับเป็นต้นเป็นประธานนิมนต์รอดฤาษีเนอะมาจังเพนะครับนิมนต์ครับโอ้มันนักแต่ว่านะครับโอ้สมณานันตทัศนังนะพี่น้องเนอะนะครับการได้หันพระสงฆ์ข้าเจ้าครูบาสีไว้จัดการกำเนิดนะครับครับกับเดียวท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมนะครับจะได้ดำเนินรายการในช่วงที่เรียนเชิญศรัทธาญาติโยมนะครับได้มาจุดธูปจุดเทียนบูชาพระรัตนตรัยจุดเทียนบาทน้ำมนต์นะครับจุดเทียนสิบชาตาเนาะนะครับนิมนต์ท่านอาจารย์พระครูเลยครับขอถวายความเคารพครูบาอาจารย์พระสงฆ์มหาเถระพระเถรานุเถระทุกรูปอันมีหลวงพ่อพระครูนิวิทย์ศิลสังวรเจ้าคณะอำเภอเวียงป่าเป้าเจ้าวาดวัดห้างต่ำพร้อมกับพระเจ้าพระสงฆ์พระมหาเถระพระเถรานุเถระทุกรูป
เจริญพรศรัทธาญาติโยมท่านสาธุชนทุกคนทุกท่านบัดนี้ได้เวลาที่เราท่านทั้งหลายจะได้ร่วมกันประกอบพิธีสืบชะตาและทำบุญถวายเจ้าฟ้าปันลมซึ่งวันนี้นั้นพิธีที่จบไปเป็นการฮ้องขวัญโดยท่านพระมหาสมชาตินันทธรรมิโกเจ้าอาวาสวัดหนองยาวอำเภอเวียงป่าเป้าซึ่งท่านได้ฮ้องขวัญตามแบบเบาโบราณเนื่องจากว่าวันนี้เป็นวันเกิดของแม่กันดาสีเนตรและญาติโยมแถมหลายท่านทุกคนที่เกิดในเดือนมกราคมก็ขออนุโมทนาทุกท่านด้วยณบัดนี้ได้เวลาที่จะได้ประกอบพิธีพระสงฆ์ทั้งนั้นจำนวน30รูปจะได้เจริญพุทธมนต์แบบ2 ภาคภาคกลางเจริญพุทธมนต์ธรรมจักรกับปวัตตนสูตรภาคเหนือจะได้เจริญพุทธมนต์สวดมนต์สืบชะตาให้กับศรัทธาญาติโยมฉะนั้นวันนี้เป็นโชคดีของศรัทธากินตึงข้าวเจ้ากินตึงข้าวเหนียวเนอะสวดตึง2 อย่างได้ม่วนอกม่วนใจกันวันนี้เจ้าหน้าที่ได้เตรียมเตียนชนวนโดยพ่อนานอินสมพ่อจานพ่อนาน7 สีเรียบร้อยแล้วขอเจริญพรแม่กันดาสีเนตรเป็นตัวแทนของพี่น้องศรัทธาญาติโยมทุกคนได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยเชิญทุกท่านตั้งใจประนมมือเตรียมที่จะไหว้พระส่วนฝ้ายได้ที่มีอยู่นั่นก็ขอให้ญาติโยมเอาต่อกันฝ้ายนี้เอาไปเลยกำต่อกันช่วงที่เจริญพุทธมนต์ก็เอาฝ้ายนั้นกำต่อกันถ้าว่าสวดจบญาติโยมก็บ่ต้องม้วนดึงให้มันปุดเสร็จแล้วก็เอามาให้ครูบาอาจารย์มัดมือเจ้าภาพมีหลายท่านกำเดียวจะได้อ่านได้เอ่ยแต่แม่กันดาเป็นตัวแทนเราทั้งหลายต่อไปจะเป็นการจุดธูปเทียนบูชาณรูปถ่ายพระเดชพระคุณทั้งสองเริ่มต้นทางซ้ายพระเดชพระคุณพระเทพวิสุทธิคุณขอกราบนิมนต์หลวงพ่อพระครูนิวิทย์ศีลสังวรหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอเวียงป่าเป้าได้จุดธูปเทียนณที่รูปถ่ายพระเดชพระคุณพระเทพวิสุทธิคุณอดีตเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่วัดบุพารามด้านใต้ขอกราบนิมนต์หลวงพ่อครับสำหรับคณะสงฆ์ที่ได้กราบนิมนต์เจริญพุทธมนต์ในวันนี้ประกอบไปด้วยคณะสงฆ์จากคลื่นสีขาวและคณะสงฆ์อำเภอเวียงป่าเป้าและคณะสงฆ์จากวัดม่อนฤาษีนำโดยท่านอาจารย์วิระฐานิสโลวัดเก่าเจริญธรรมหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอเวียงป่าเป้าได้จุดธูปเทียนบูชากุลณรูปถ่ายพระเดชพระคุณพระเทพวิสุทธิคุณอดีตเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่เรียบร้อยบัดนี้ก้าวกระผมขอกราบนิมนต์หลวงพ่อพระครูพิพิธสุตธรรมรองเจ้าคณะอำเภอเวียงป่าเป้าได้จุดธูปเทียนบูชากุลณรูปถ่ายพระเดชพระคุณพระสุนทรปริยัติวิกรมอาจารย์ทรัพย์นรินโทอดีตเจ้าคณะอำเภอเวียงป่าเป้าอดีตเจ้าอาวาสวัดป่างิ้วกราบนิมนต์หลวงพ่อครับลำดับต่อไปจะเป็นการถวายพวงมาลัย2 ท่านโดยตัวแทนของพี่น้องศรัทธาประชาชนพวงมาลัยนั้น
ได้นำมาถวายเรียบร้อยโดยคุณพันนิตราพรหมมินทร์สำนักวัดพระธาตุโดยสุเทพที่เปิ่นปฏิบัติธรรมกลุ่มปฏิบัติธรรมได้น้อมนำพวงมาลัยถวายเรียบร้อยต่อไปเจิญพ่อมานิตจิตตาดูตัวแทนของอุบาสกได้นำพวงมาลัยถวายณหูปถ่ายพระเดชพระคุณพระเทพวิสุทธิคุณเจิญพ่อมานิตจิตตาดูอีกพวงหนึ่งได้ถวายณหูปถ่ายพระเดชพระคุณพระสุนทรปริยัติวิกรมขอเจริญปอนนายพลเศรษฐ์หรือว่าอ้ายอาทิตย์กันทาเป่งซึ่งเป็นตัวแทนของอุบาสกหมู่เฮาทั้งหลายทุกคนได้ถวายพวงมาลัยหน้าหูปถ่ายของหลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระสุนทรปริยัติวิกรมขอเจริญพรอ้ายพลเศรษฐ์หรือว่าอ้ายอาทิตย์กลุ่มรถตู้เวียงกะหลงเจริญพรที่พ่อนาน74ไปเนอะพ่อนานยกมือนะเจริญพรเลยกำอันมหูเนาะเอาเจริญพรหลังจากที่ได้ถวายพวงมาลัยแล้วก็เจิญอ้ายอาทิตย์ได้ประเคนขันศีลที่ประธานสงฆ์แล้วหมู่เฮาทั้งหลายจะได้ไหว้พระสมทานศีลตามลำดับไปวันนี้ทำหน้าที่เป็นผู้จารก็ขออนุญาตใจผู้จารเชียงใหม่วันที่14กุมภาจะใจผู้จารเชียงไฮ้เนอะต่อไปก็จะเป็นการจุดเทียนน้ำมนต์ขอเจิญแม่กองคำทองคำตัวแทนลูกหลานบ้านสันสลีได้มาอธิษฐานเป็นบุญเป็นบารมีจุดเทียนน้ำมนต์เนอะมาตังเพมาตังเหนือเพเนอะแม่เนอะเข้าตังคันใดตังเหนือเพแม่กองคำก็เป็นตัวแทนของแม่ศรีไลคัตติยราชด้วยแม่ศรีไลเปิ้นได้ถวายปัจจัยสมทบร่วมกับแม่กันดาแถม20,000 บาทแม่กองคำพร้อมลูกหลานแถม20,000 บาทอันนี้เป็นตัวแทนของพี่น้องเวียงป่าเป้าเฮาพี่น้องเชียงใหม่ก็มีแม่กันดาศรีเนตรพร้อมลูกหลาน60,000 บาทแล้วก็มีคณะของแม่ขวัญใจแม่จันสุดาพร้อมญาติพี่น้อง10,000 บาทอ้ายพลเศรษฐ์หรือว่าอ้ายอาทิตย์แถม10,000 บาทหลังจากนั้นก็มีญาติโยมร่วมกันแถม1,000 2,000 3,000ก็ขออนุญาตไม่ได้เอามาอ่านถึงหมดเนาะเพราะว่าหลายท่านหลายคนรวมแล้วจ่อฟ้าปันลมนี่ได้แปลงได้สร้างไปแล้ว155,000 บาทบัดนี้ได้จุดธูปจุดเทียนต่างๆเรียบร้อยเจิญพี่น้องศรัทธาเฮาทั้งหลายตั้งอกตั้งใจให้สงบไหว้พระสมทานศีลพร้อมกันณบัดนี้อิมินาสการเรนะพุทธังอภิปูชยามะอิมินาสการเรนะธัมมังอภิปูชยามะอิมินาสการเรนะสังฆังอภิปูชยามะอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิกราบสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนะมัสสามิก
กราบสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิกราบมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายาติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามาทุติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายาติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามาตติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายาติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิติสรณะกมนังนิทิตังอามะพันเตปานาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิปานาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิตินาตานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอะทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิกาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิมุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิมุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิสุราเมรยะมัจจปมาทฐานนาเวระมณีส
สิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยะมัชฌะปมาทัฏฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติ สาธุ สีเลนะโภคะสัมปทา สาธุ สีเลนะนิพพุติงยันติตัสสมาสีลังวิโสทะเย สาธุต่อไปจะได้อาราธนาพระปริตนะครับ เพื่อพระคุณเจ้าจะได้อัญเชิญเทวดา และจะได้เมตตาเจริญพระพุทธมนต์เป็นลำดับต่อไป วิปติปฏิภาหายาสัพพะสัมปติสิทธิยาสัพพทุกขวินาศายาปริตตังโพลทะมังคลังวิปติปฏิภาหายาสัพพะสัมปติสิทธิยาสัพพยาวินาศายาปริตตังโพลทะมังคลังวิปติปฏิภาหายาสัพพะสัมปติสิทธิยาสัพโรควินาศายาปริตตังพลูทะมังกะลัง อลิตัวนาเมตังสเมตาปะทันตาอวิกิตาจิตาปริตังปนันตุสักเคกาเมจรูเปคิลิสิกาลตาเตจันตริเควิมาเนทีเประเทจารณยมลรุเมเกเตอุมาจยันตุเทวาชลาทลาวิสเมยากกันทพนาคาติทันตาสันติเกยังมุนีวราวจนังสาทาวโนสุนันตุธรรมสวนาการุยัมพทันตาธรรมสวนาการุยัมพทันตาธรรมสวนาการุอายัมพทันตานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะภูวะทังสารนังคาฉามิธัมมังสารนังคาฉามิสังฆังสารนังคาฉามิทุติยัมเปพุทธังสารนังคาฉามิทุติยัมปิธัมมังสารนังคาฉามิทุติยัมปิสังฆังสารนังคาฉามิตาติยัมปิพุทธังสารนังคาฉามิตาติยัมปิธัมมังสารนังคาฉามิตาติยัมปิสังฆังสารนังกัจฉามินะโมเมสัพพะพุทธานังทวติงสาวราราคาโนตันหังกาโรมหาวิโรเมทังกาโรมหายะโสสารานังกาโลโลกาอิโตทิปังกาโรสุตินทาโรโยชานาปาโมโคมังคาโลปุริสาสะโพสุมาโนมโนทิโรเรวะโตระติวัฏานโนโสภิโตคุณะสัมปันโนอโนมัตสิจานุตัมปัตุโมโลกปัจโชโตนาราโทวาราสาราธิปัทุมุตตาโลสโลสุเมโทอาคาปุคาโลสุชาโตสัพพะโรกะโคทัสสีนาลาสัพโพอาทัทัสสีการุณิโกธัมมาทัสสินุโทสิทธัตโทอาสัมโมโลเกติโสจาวาทาตังวาโรปุโสจาโทพุทโธวิปัสสิจาอนุปัมโมสิกิสัพพะหิโตส
สัทธาวาโหโกนาคามาโนรานัญชาโหกัสสะโพสัมปันโนโคตัมโมสักกายาปุงขาวะทวีสติสังฆาไทยธรรมหิทธิกาการุณาคุณาสัมปันนาสัพพะโลกาภิปุเตทัสสะภราพุทธาอุตตมมาอัคคาปุคาลาเตปิสังฆาคุณาสุปิติเยอมตังปะตังเวเทพุท ทาติตาจัมมังคาลาโหนติสัพพะทาทวิสติเทอะหังวันทามิสัพพะทาเตสังญาเนนะสิเรนะเมตตาภาเรนะจาเตปิโนอนุรักขันตุวโรคาเยนะสุเขทวิสติเมพุเทโยนาโรสารนังกโรโสนาคาชาติอาทวีทัปาริตังนะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมะเหสิโนตัมมะธัมมัสสะสวะคาตเสวะเตนิธานะโมมหาสังคัสสะปิสิราทิทิโนนะโมมัตยารัตสารตนาตยาสาธุกังนะโมโอมากาติตัสสะตัสสะวัตถุตายาสปินะโมการะเวนาวิคัจฉันตุอุปัฏฐวานะโมการานุภาเวนะสุวัฏฐิโหตุสัพพทานะโมการะสะเตเตวิธิเมโหมิเตชวาเสวันนาจะภารานังปันดิตานัญจานาปูชาจาปูชานิยานังเอตัมมังคารามุตตัมมังปาติโรวะโสจาปุเพจากาตาปุญญาตาตาสัมมาปานิธิจาเอตัมมังมุตตัมมังพาหุสัจจัญจาสิปัญจวินัยโยจะสุสิกิโตสุปัสสิตาจัญญาวาจาเอตัมมังคารามุตตัมมังมาตาปิตุปัฏฐานังปุตตะทานสังฆาโหอานากุราจักกัมมันตาเอตัมมังคารามุตตัมมังทานัญจาจาริยาจายาตากานัญจาสังฆาโหอานาวัชชานิกัมมานิตัมมังคารามุตตัมมังอารติวิรติปะปะมัชฌะปานาจาสัญญมวะโทจาธัมเมสุเอตัมมังคารามุตตัมมังคาราโวจันเนวะโตจาสันโตติจักตัญญูตากาเลนะธัมมัสสวานังเอตัมมังคารามุตตัมมังคันติวาจัสสะตาสัมมานานัญจาทัสสานังกาเลนะธัมมัสสกัจฉายกาลมุตตะมังตาโพจาพระมาจาริยัญจาริยาสัจจานาทัสสานังนิพพานาสัจจิเกริยาจายเยตัมมังคารามุตตัมมังพุทธัสสะโลกาธัมเมจิตังยัสสะปฏิอาโสกังวิราชังเขมังเอตัมมังคารามุตตัมมังเอตทิสานิกาตัวนาสัพพันธรรมปาลาจิตาสัพพันตาโสติขัฉันติตันเตสังมังคารามุตตัมมันเตมหามังการาสุตังยังกิจีวิตังอิทวาหุรังวาสักเกสุวายังรัตนังปานิตังนาโนสัมมาทิตถาคาเตนะเอธัมปิพุทเทรัตนังปานิตาเอเตนะสัจเจนะสุวัฏฐิโหตุขยังวิราคังอมตังปานิตังยาทัญชาคาสักกายโมนิสัมมาเอโตนาเตนะธัมเมนะสัมมาทิกินเจธัมเมธัมเมรัตานังปานิตาเตนะสัจเจนะสุวัฏฐิโหตุยัมพุทธเสโตปาริวันนายิสุจิงสัมมาทิมานันตาริกัญญมาหุสัมมาทินาเตนะสัมโมนาวิชาติธัมปิธัมเมรัตานังปานิตาเอเตนะสัจเจนะสุวัฏฐิโหตุเยปุคลาตัสสะทังปัสสัทธาจัตตาลิตานิโยคานิหอนเตทักขีนายาสุขตัสสะสาวกาเอเตสุทินนานิมหาภารานิธัมปิสังเขรัตานังปานิตาเอเต
สัจ เจนะสุวัติโหตุเยสุปายุตตามานาสาทันเทนะมิโนโคตัมมาสาสนัมหิเตปฏิปัตตามาตังวิไคหะ พระธรรมโมทานเนโพเตมปนจามานายิตัมปิสังเก เขรัตานังปานิตาเอเตนะสัน เจนะสุ สุ วั วั ติ ติโหตุขีนังปุรานังนาวังนาทิสัมภวัง วิรันต กจิตายาติเกภวัสสมิงเตกีนาภิชาวิรุณ เนจันตานิ นิพันติธิรายาทายัมปาทิโพเอธัมปิสังเข รัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติ ทิโหตุยานิทาภูตานิสัมมาคาตานิภูมานิ วายานิ วาอันตาริเขตาทาคาตังเทวมานุสัพพุชิตังพุทธัง นามา สัมมาสุวัติโหตุยานิทาภูตานิ สัมมา คาตานิภูมานิวายานิวาอันตาริเขตาทาคาตังเทว วามนุสัพพุเจตันธัมมานามาสัมสุ วั วั ติ ติ โหตุยานิทัพพุตานิสัมมาคาตานิภูมานิ วายานิ นิวานตาริเขตาทาคาตังเทวมานุสัพพุชิตังสั สั ง ง ฆั ฆั ง งนามาสามาสุวัติ ทิโหตุอาการณิยมัตถากุสัลเลนายันตังสันตังปาทา ปิสัมเม เมจัสสะโกชุจัสโสโชจัสโสวะโชจัสสะโมโทอัน นาติมา มา นิ นิ สั สั น น ตุ ตุ สั สะ ก โก โก จา จา สุ สุ ปา ปา โล โล จา จา ปากิโจจาสั สั น น ลา ลาหูกาวติสันตินทาลิโย จานิปะโกจาปะคัมโภกุเลสวานานุคิโทนาจา โกตัง สัมมาจาเรกินเจนาวินโยปะเรอุปาวะทยโยสุขิโน วาเก มิ มิ โน โน โหนตุสัพเพสัตตาภาวันตุสุขิตาตาเยเกจิปานะ ปุตตาทิตาสาวาตาวะลาวานาวาเสสาติ ที่ขาวาเยมหันตาวามัชชิมารัสสกานุกาทุระ ทิทาว วาเยจาทิทาเยจาทุเรวาสันติอาวิทุเรภูตาว าสัม ภเวสิวาสัพเพสัตตาภวันตุสุขิตาตานาปารโรปารัง นิกุเพ เพทานาทิมันเยทากัตถาจียังกินจิพยา โรสนาปฏิฆาสัญญานายมัญญาสาตุกา มิชัยยามาตายานิยังปุตตังอายุสาเอกาปุตตมนุรักเขวัมปิ สัมปะปุเตโสมานาสัมภาวะเยยปาลิมานังเมตตั ตัญจสัพพะโลกัสสะมิงมานาสัมภาวะเยอปาริมานาอุทา โตจติ ติริยัญจาสัมภาทังอเวลังอาสัพพะตังติทัญจาลัง เนสิน โนวาสยาโนวายาวาตัสสวิคาตังมิโทเอตังสติง งาติ ไตยพระมังเมตังวิหาราเอธรรมัง โอติตินจาโนปะคัมมาสีลาวาทัสสะเนนะสั สั ม ม ปั ปั น น โน โน กาก า เม เมสุวินัยยะเขตังในจาตุ กัมปัสสยังปุนาเลติติกาลานิยาเม เม ต ตั ตั ง ง สุ สุ ตา ตา ปัมมาโนพุทโธอาปัมมาโนธัมโมอาปัมมาโน สังโฆ ปัมมานาวันตานิสิริสัมปานิอาหิวิชิกาสัตตปะทิอุ นานาปิ พิสาราภูมุสิกากาตาเมรักกากาตาเมปาริตาปฏิกามันตุภูตานิ โสหังนะโมปะคะวะโตนัมสัตตังนังสัมมาสัมพุทธานานิขันธป ป ริ ริ ตา ตาวิยปัสสิสานามัตถุจักขุมันตัสสะสิเรมาโตสิกิสะเพ นัมมันตุ สัพพะพุตานุกัมปิโนเวสัมพุสานามันตุนาหาตกัสสะ ตปัส สิโนนามันทุกังกุสันตัสสมาราเสนาปมัทธิโนโกนามานัสสะนามัตถุพระ มานัสสะโวสีมาโตกันสัม ปั ปั ส ส สานามัตถุวิปโมตัสสะสัมปติยังคิราสัสสะ นามาโตสักกายะปุตตัสสะสิริมาโต โยอิมังธรรมมาเทเสสิสัพพะทุกขปานุทานังเย จะ น
นิพุตาโลเกยาธาภูตังวิปัสสิสุเตชนะภิกษุนามหันตวิตาสารทายตังเทวมนุสานังยังนามาสันติโคตัมมะวิชาจารณะสัมปันนังมหันตังวิตาสารทังวิชาจารณะสัมปันนังพุทธังวันธรรมโคตมะอันเตียโพชังโคสติสังฆาโตธรรมานังวิจโยตถาวิริยัมปิติปัสสติโพชังคาจตถาปเรสัมมาทุเปกาโพชังคาสเตเตสัพพะทัสสินาโมนินาสัมมาตคาตาภาวิตาปะหุริกาตาสังวัตันติยาพิญญายานิพพานายาจัพโพธิยาเอเตสัจวัชเชนะโสทิเตโหตุสัมปทาเอกัสสามิงสัมมาเยนะโตโมกัลลานัญจะกัสสะปังคิราเนทุขิเตทิสังวาโพจังเคสัตตาเทจายเตจตังอภินันติตัวโลกาโมจิงโสตังกาเนเตนะสัจวัชเชนะโสทิเตโหตุสัพพทาเอกทาธรรมราชาปิเครัญเยนะปิปิริโตจุนทาเทเรนะตัญเยนะภานาเปตวานาสัทธารังสัมโมทิโตจาภาทาตัมหาวุธาสิธานาโสเอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเตโหตุสัพพทาปะหินาเตจาอาภาทาตินันนัมปิมาเหสีนังมะคาตะกิเลสวะปัตตานุปาติตัมมาตังเอเตนะสัจวัชเชติเตหนตุสัพพะทาสิยาริทิติมาติเตโชชัยสิทธิมาหิติมหาคุณามิตาปุญญาธิการัสสะสัพพันตารายานิวารณาสัมมัตถัสสะภะคะวะโตโตสัมมาสัมพุทธัสสะทวัตติงสัมมาหาปุริสัลลักขานานุภาเวนะนุพยัญชนะนุภาเวนะอัตุตาราสตัมมังคลาภาเวนะเกตุมาลานุภาเวนะทัสสะปารามิตานุภาเวนะทัสสะรามิตานุภาเวนะทัสสะปารามัตถปารามิตานุภาเวนะศีลสมาธิปัญญานุภาเวนะพุทธานุภาเวนะธัมมานุภาเวนะสังฆานุภาเวนะเตชานุภาเวนะอิทธานุภาเวนะปะลานุภาเวนะยยธรรมนุภาเวนะจตุราสิติสังอาสัทธัมมคันธานุภาเวนะนาวโลกุตระธัมมานุภาเวนะทังคิกัมมัคคานุภาเวนะทัสสมาปฏิยานุภาเวนะชาราปิญญานุภาเวนะจตุสัจจญาณานุภาเวนะทัสสะภารญาณานุภาเวนะสัพพัญญูตายานานุภาเวนะเมตตากาลุมุทิตาอุเปคานุภาเวนะสัพพะปริตานุภาเวนะรัตนาตายสรณานุภาเวนะตุยหังสัพพะโลกาโสกุปัตวะทุกขโทมานัสสุปายาสาวินัสสันตุสัพพันตรายาเปตุสัพพะสังกัปปะตุยหังสามิชันตุทิขายุตาตุยหังโหตุสัตวัสสะจิเวนะสังฆังคิโกโหตุสัพพะทาสัพพะภะตะวันนาภูมิคังคามหาสมุทาตุมเหอันขันตุภูมานังเทวานังสัทธังสุตัวจาตุมราชิกานังเทวานังสัทธังสุตัวตาวาทิงสาเทวาสัทธามานุสาเวสุงตาวาเทวานังสัทธังสุตัวยามาเทวาสัทธานุสาเวสุงยามานังเทวานะตุสีตาเทวาสัทธามานุสาเวสุงตุสีเทวานังสัตตังสุตัวนิมมานาราติเทวามนุสาเวสุงนิมมานาราตินังเทวานังสุตัวปะสัทธามานุสาเวสุงปารานิมิตาเทวานังสัทธังสุตัวพระมาปาริสัชชาเทวาสัทธา
สาเวสุงพระมาปาริสัชชานังเทวานังสุตัวพระมาปาโรหิตาเทวาสัทธามานุสาเวสุงพระมาหิตานังเทวานังสัทธังสุตัวมหาพระมาสัทธามาพระมานังเทวานังสุตัวปาริตาภาเทวาสัทธามานุสาเวสุงปาริตเทวานังสัทธังสุตัวอัปปมานาเทวามนุสาเวสุงอัปปมานาภานังเทวานังวาสัทธามานุสาเวสุงอาภัสสารานังเทวานังสุตัวปาริตาสุภาเทวาสัทธามานุสาเวสุงปาริตานังเทวานังสัทธังสุตัวอัปปมานาสุภาเทวาทั้งสุตัวสุภากินหากาเทวาสัทธามานุสาเวสุงสุภากานังเทวานังสัทธังสุตัวอสัญญีสัตตาเทวาสัทธาสาเวสุงอสัญญีสัตตานังเทวานังสัทธังสุตัวเวหัพพาราเทวามนุสาเวสุงเวหัพพารานังเทวานังมนุสาเวสุงอวิหานังเทวานังสัทธังสุตัวตัปปาเทวามนุสาเวสุงอาตัปปานังเทวานังสัทธังสุตัวสุทัสสาเทวามนุสาเวสุงสุทัสสานังเทวานังมนุสาเวสุงสุทัสสีนังเทวานังสุตัวอากานิทากาเทวาสัทธามานุสาเวสุงเอตัมภาควาตานาสียังอิสิปตันเนมิคัตถาเยอนุตตรังติยังสัมมาเนนะวาพระมาเนนะวาเตเวนะวามาเรนะวาปมุนาวาเกณจิวาโรกาสมินติยาหิยติหาเตนะคันเนนะเตนะมุหุเตนะพระมาโลกาสัทโทวาภุคาชิยายัญจะสหัสสีโลกาธาตุสังกัมปีสัมปะกัมปีสัมปะเวทียาปะมาโนละโลภะโสโลเกปาตุราโหสียติกัมเมวะเทเวนะเทวานุภาวังอาทัคโขภะคะวาอุทานังอุทาเนสีอัญญาสิวัตตาโปโกตัญโยอัญญาสิวัตตาโปโกตัญโยติติทังอายะสัมมาโตโกตัญญาสัญญาโกตัญโยเตเววะนัมอาโหสิติชัยยาสันนากาตาพุทธาเชโตสวานังจาตุสัจจังมาตาราสังเยปิวิงสุสัพพาตันหังการาทาโยพุทธาทวีนายากาสัพเพปติทิตาไมหังมัตตาเกเตไมหังพุทโธธรรมโมทาวิโรจันเนสังโฆปติไมหังอุเรสัพพาคุณาคารโรวาทาเยเมอนุรุโธปุตโตจาทักขิเนโกนทันโยพิธิภาคัสสามิงโมคัลลานุอาสุงอานันทาจัมมาหามะภาสุงวามาโสตาเกเกสันเตปิธิภาคัสสามิงสุริโยวะกโรณิสินโนสิเรสัมปันโนโสภิโตมุนีปุงคาโวคุมาสัพโพเทโรมะเหสีจิตตาวาตาโกโสไมหังติทาสีคุณาการโรปุโนอังคุริมาโลจาอุปาลีวาลีอิเมปัญจมหาเทรานาราเตติรากามัมมะเสสาสิติเทราชิตวันตาชิโนราสาชันรันตาสิระรัตานังปุราโตวาสีทักขิเนเมตตาสุตากังทาชาคัง
ตัวสิวะเมียงคุริมาลากังคันธมุระปาริตัญจา ตานาติยาสุตากังอากาเสจตานังอาสิเสสะ ปะการาสันติตาชินานังปาราสังยุเตธรรมะละลังกาเตวาสาโตเมสักกัจเจนะสัมมาสัมพุทธปัญชเลวตาปิตา ปิตาตาตามหิราชา ตุปัตถวาอาเสสาวินายังยันตุวานันตา ปูนาเต ชาสาชินาปัญชารามัชฌัมมีวิหารันตังมาหิตาเร สัทธา ปะเรนตุมังสัพเพเตมหาปุริสาสัพพายเจวเม กเตระกสุระโกพุทธานุ ภาเวนะ จิตุปัตตโวนุภาเวนะชิตัง ลิสังโฆสังขานุภาเวนะชิตันตารายโยจารามิ ตัมมานุปาราปาริ โตติอินตาจาตาเทวาจาตาพรหมาจาตามหาพรหมา จาตาอิ สีจาตามหาอิสีจาตามุนีจาตามหามุนี จาตา ปุริสาจาตามหาปุริสาจาตาจักรวัติ จาตามหาจักรวัติจาตาพุ พุ ท ทธาจาตาปัจเจกาพุทธาจาตาอรหันตา จาตาสัมปัสสิทธิวิจาตาลานังจาตาสัพพะโรก จริยานังจาตาสัพพะโรกาธิปติยานังจาตาเอ เตนะสัจวัจเจนะตุยหังสุวัติโหนตุตุ ตุ ย ยหังสวหายานะโมพุทธัสสะนะโมธัมมัสสะ นะโมสังฆั กั ส สสะสยทิตา โหโรโห หู โร ลูสวหายตะจาตาเทวจาตาพรหมจาตา มหา พรหมจาตาเอสีจาตามหาเอสีจาตามุนีจาตาม หามุ มุ นี นีจาตาปุเรสจาตามหาปุ ปุริสัจจตาจักรวัติจาตามหาจักรวัติ จาตาพุตตาจาตาปัจเจกาพุตตาจาตาระหันตาจาตา สัพพ สิทธิวิชาธารานังจาตาสัพพโรกาจาริยานังจาตา สัมปโรกาติปติยานัญจตาเอเตนะสัจ เจ้าวัดเชนาตุยหังสุวันติโหนตุตุยหังสวหายานะโม พุทธัสสะนะโมธัมมัสสะ นะโมสังกัสสะสยทิทัง โหโรโห หูลัวสหายตะจาตาเทวจาตาพรหมจาตามหาพรหมจาตา สีจตาม หาอิสิจาตามุนีจาตามหามุนีจาตาปุริสะ จตาม หาปุริสะจาตาจักรวะ ติจตามหาจักรวัติจตาพุทธจตาปัจเจกพุทธจตา ระหันตาจาตาสัพพสิทธิวิจาตารานังจาตาสัพพโรกา จาริยานัญจตาสัมปาโลกาติปติ ยานังจาตาเอเตนะสัจจวัชเชนะตุ ตุยหังสุวัติโหนตุตุยหังสวหายานะโมพุทธัสนะโมธัมมัสสะนะโมสังฆัสสะสยติทังโอโร รู โห หู โร รู ส ส วาว หายอัติอุนิสาวิจัยโยธรรมโมโลเกอ โนตันโล โลสัมปัสสะตาเอตัทายาตังตวังคันหาหิเทวเต ปาริวัจ เชราชาทันเทอามนุเสปวะเกพยังเค เกนะเกวิเส ปุเตอาการมารเนนะจะสัพพัสสมามารณ นะโมตัวตาเปตัวกาลมาลิตังตัส เสวาอนุภาเวนะโหตุเทโวสุขิสันทาสุตตาสีลัง สัมมา ตายาธรรมังสุจาริตังจาเรตัสเสวานุภาเวนะ โหนโตเทวสุขิสันตาลิกิตันจินเตตัม ผู้ชังทารานังวาจานังคารุงปะเรส สันเตสานังตุตัว ตัสสายุปวัตติอาเพสัจจังเทวมนุสานังกาตุกังติติกังราสัง อัมพิลัง ละ ละ วาว า นั นั น น เจ เจ วะ วะ สั สั ม ม ภ ภ พ ป ยาทิวินัสสันตุเอกตวิติจตุปัญจ ชัตตตาทินันตถายาวาตุ วินัสสันตุชีวิตานังท่าทันตุเตชีวิตานังท่าตันตัส สา สา ยุวันนังสุ กั กั ม ม พาลังชีวิตานานุภาเวนะโหตุเทโวสุขิสัทธา ชีวิต ทานังจโยทัตตวาอุสัตถังอุตตมังวารังสารีลังทุกัง นาเสสิเปสัจจัง ทานามุตตมังตัสสมาการยากัลยานังนิจยังสัมปราย านังปุ ปุ ญ ญ ญา ญานิปัลลาโลกัสสามิงปฏิทา
าโหติปานินังอิมินาชีวิทาเนนาตุมหากังกิงภาวิสติทิคายุกัสสัทธาโหนโตสุขิตาโหนโตสัพพทายโยโสตตาติสักกัจจังสีราวันเตสุตาทิสุนานาทานังวารังตัตวาชีวิทานังมหาพลังเอวังมหิทิกาเอสายติธรรมปุญญสัมปันธาตัสสมาธิราปสังสันติปันติตากาตาปุญญาตันติอาทิอุณาสวิจัยโยนิธิโตมหาการุณิโกนาโทอิตายาสัพพะปุเรตัวปารมีสัพพะปะโตสัมโพธิมุตตมายเตนะสัจวัจเจนะโหตุเตชัยยามังคลังชัยยันโตโพธิยามูเลสักกายานังนันติวัตโนเอวังตวังวิชัยโยโหหิชัยยสุจัยยามังคเลอปาราชิตาปัลลังเกสิเสปทาวิปุคเลสัมปพุทธานังกัมปันโตปโมทาติสุนักตังสุมังคลังสุปปาตังสุติตังสุขันโนสมโมโตจัสสุเยกธรรมปมัจจาเลสุปาทักขีนังกายกัมมังวาจากัมมังปาทักขีนังปาทักขีนังมโนกัมมังปานิทิเตปาทักขีนาปาทักขีนานิกัตตัวนาราพันตเทปาทักขีเนทุกขปัตตาจนิทุกขปยปตาจานิพยาโสกปัตตาจานิโสกาอุตุสัพเพปานิโนเอตวาตาจาเมสัพพะตังปุญญาสัมปะทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัมปะสัมปติสิทธิยาทานังทัทันตุสัทธายาสิรังรักขันตุสัพพะตาภาวนาปิลาตาอุนโตกาจันเทวทาคาตาสัพเพพุทธาภรปัตตาปัจเจกานันจะยังภาลอรหันตานันจะเตเชนารักขังพันธามิสัพพะโสอสุโขอพุทธานังอุปาโทสุขาสัตธรรมเทศนาสุขาสังคัสสะสามัคคีสัมมัคคานัตตาโปสุโขกติโยเสโทชันเนตัสสมิเยโกตปาติจันยิโนวิจาจลานาสัมปันโนโสเสโตเทวมานุเสทิวตปาติอาติโจรติมาปาติจันติมาสันนัตโทกติโยตปาติชัยตปาติพระมโนอัตสัมปมโหรันตัมปุโตตปาติเตจัสสาโลกายปะละมาลาปัสสันตุทิปะละมันทานังวิสัสสะปะละมายาติเนปานังปะละมังสุขังสาธุสาธุสาธุกับบัดนี้เมตตาธรรมในพระสงฆ์ทั้งมวลอันมีท่านพระคุณเจ้าหลวงพ่อพระครูนิวิตสิงห์ศิลสังวรนะครับเจ้าคณะอำเภอเวียงป่าเป้าเจ้าวาดวัดห้างต่ำและพระมหาเถรานุเถระทุกๆรูปได้เจริญพระพุทธมนต์สืบโหราจาตาเป็นที่เรียบร้อยด้วยเวลาอันจำกัดนี้นะครับกระผมพ่อนาน74หรือพ่อนานอินสมนะครับจะได้นะครับสุมาโคตานและโอกาสเวนตาลตามกาลเวลาอันเหมาะสมเป็นลำดับต่อไปเจิญไอ้ป่อนะได้โยงขันสุมาโคตานนะครับอะหังวันตาเมสัมปวัตถุตานังสัพพังโตสังฆมาธเมพันเตสาธุสาธุโอกาสะขัดแด่สัพพะเยืองเครื่องขวตานพร้อมสหบริวารมวลมากตัวทุกภาคนานาอันสมณะศรัทธาและมูลศรัทธาผู้คานตั้งหลายถึงภายในและภายนอกภายในไม่มีคณะสงฆ์อำเภอเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงรายและคณะสงฆ์อำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่เป็นต้นเป็นประธานไปนอกหมายเมเจ้าโมลศรัทธาต่างหลายหมายมีคุณพ่อมารุพงษ์แม่การดาสีเนตรพร้อมโดยบุตรลูกเต่าเหล่าหลานป้อมานิดแม่4,000จิตตาโด
จากอำเภอดอยหล่อยางคลามมาไม้มีแม่กองคำทองคำพร้อมโดยบุตรลูกเต่าเล่าหลานจากบ้านสันสรีแม่ขวัญใจพงพิพัฒน์แม่จันสุดาขันติธรางโกนแม่พันเนจารุพัฒนาสิริโกนแม่บุพภาจิตตรัตนะเสนีพร้อมโดยศรัทธาสาธุชนโอ้ใครในสินในบนจุโพจุคนคนก็ได้สนงคงควายแม้ตกแต่งสัพพะแห่งตานาอันหามาได้โดยจอประกอบโดยเจตนาแย่เมื่อดาแต่งห่างเกิดร่ำสร้างกองตาลใดกระทำการเฝ้าฟังยืนเดินนั่งคำกายของกินของตาลต่างลายตกต่ำได้คำยำติเตียนได้เจียนจากกล่าวโอประมาทยังหมู่ของตาลจึงได้หาบุพผาบานดวงดอกเข้าตอกและลำเตียนแม้จำเนียนไว้เหนือคันน้ำจวนจันสุขันโททักกะเขามินส้มปล่อยหอมชื่นจ้อยนานาขอสมมายังสัมปัมปริวาราลายเยื่องอันเป็นเครื่องของตาลขอเครื่องวิเศษณะตาลเจ้าได้เมตตาภายโปรดเธอเป็นนัตถิวิปโกอโหสิกรรมอย่าได้เป็นนิวรณธรรมไปปลายนาแก่สมณะศรัทธาและมูลศรัทธาผู้ข้าตั้งหลายจุตนจุวระองค์จุผู้จุคนจุน้อยใหญ่ใจยิ่งนั้นจุงจักเมกายะตัวเรวจีตัวเรมโนตัวเรกายะกัมมังวจีกัมมังมโนกัมมังสันจิจะโตสังอสันจิจะโตสังอติตะโตสังอนาคตะโตสังปัจจุปันนะโตสังสัพพังโตสังขมันตุโนเอาเข้าไปประพรมเนอะเอาถวายพระพุทธแล้วก็ประพรมช่วยแนะนำกันเนอะนะครับไปประพรมน้ำสมินสมปล่อยใส่เครื่องขมิ้นเข้าขวดตาลเนอะสังฆทานทั้งหมดตั้งแต่กันพระพุทธมาเนอะนะครับต่อไปนี้จะได้อัญเชิญเทวดามารับทราบอนุโมทนาเสียน้อยหนึ่งนะครับเพราะว่าเวลามันเหลือน้อยนะครับโสนันตุพลโตเทวานาการาชาอินโตยมราชากัปปาราราชาทรเนสิริมาคุตาพิธานาอาวาสารักขาปุภการาเทวาโมทันตุปุญญังโนวรตานาเศเทตัสสะมาตุมเหหิอนุโมทัมมานาโยสันเดสินโนวะระโพธิมุเลมารังสะเสนังมหัตติวิจัยโยสัมโพธิมกัจจิอนันตัญญาโนโลกุตตัมโมตังปันนามามิพุทธังตังปันนามามิธัมมังตังปันนามามิสังฆังสาธุโอกาสะคาแด่พัทธไรรันตนาผ่านแผ่ว
พระแก้วเจ้าตั้ง3 ประการในติขากาละวันนี้ก็เป็นวันดีติธีอันวิเศษเหตุว่าเป็นวันที่จะได้ถวายเจ้าฟ้าปานลมของสมณศรัทธาและมูลศรัทธาผู้ขาจุผู้เพื่อประดิษฐานนันตระเอาไว้เป็นที่ไว้และสักการะบูชาแก้คนและเทวดาต่างหลายนะม่อนพระเจ้าสลี2 เมืองในที่ขากาละวันนี้ยามนี้โดยการดำริดิเริ่มของท่านพระคุณเจ้าคณะสงฆ์อำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่และคณะสงฆ์อำเภอเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงรายอันหมายมีท่านพระคุณเจ้าผู้เป็นผู้ประสานงานคือท่านพระโคอภิวัฒนะวิกรมพร้อมกับทีมงานจุตนจุระองค์บ่เต้าแต่นั้นก็ได้รับศรัทธาจากเจ้าภาพป้อมารุพงษ์แม่การดาสีเนตรพร้อมลูกเต่าเหล่าหลานป้อมานิดแม่4,000จิตตาโดพร้อมครอบครัวแม่กองคำทองคำพร้อมโดยลูกหลานแม่ขวัญใจพงพิพัฒน์แม่จันสุดาขันติธรางกูลแม่พันเนจารุพัฒนาสิริกูลแม่บุภาจิตตะรัตนเสนีพร้อมโดยพี่น้องศรัทธากุรุอุปถากจุผู้จุคนบัดนี้ได้มากระทำมังกรพิธีสืบโหราจาตาตามแบบเบาเพื่อฮืออายุเตี้ยงเต้าตีขาตามดังพระพุทธาว่าฮือเป็นมังกรประเสริฐลำเลิศได้สืบจาตาฮือได้เตี้ยงเต้าสืบของสมบัตินานนั้นเล่าฮือได้อยู่ยิ่งนานไปสืบชีวิตจิตใจฮือมีความสุขนานไปยิ่งโยดฮือได้พ้นจากตุกโตดกังวลอนตรายได้นิมนต์พระสงฆ์องค์นายเจ้าแม้ห้องเรียกขวัญปัดเคาะปัดภัยบัดเต้าแต่นั้นเมตตาธรรมในหลวงพ่อพระโคนิวิตศีลสังวรเจ้าคณะอำเภอเวียงป่าเป่าเจ้าอาวาสวัดห้างตำประธานสงฆ์ก็ได้นำพระสงฆ์องค์ข้าเจ้าครูบาสังฆเถระตั้งหลายได้เจริญพระพุทธมนต์สืบโหราจาตาตามแบบเบาบุญกุศลตั้งหลายนี้เล่าผู้ขานตั้งหลายขออุทิศไปหาเทวบุตรเทวดาพญาอินทร์พญาพรหมพระญายมมาราชคุดนาคน้ำปรมัยไอส่วนสรรพสัตตาตั้งหลายตั้งมวลขออัญเชิญจวนหมู่เจ้าได้มาปัตตาอนุโมทนาแล้วเราบ่เต้าแต่นั้นจักได้สั่งวิภาคอุทิศถวายน้อมดำบุญกุศลเป็นตานไปถึงแก่ติตะดวงวิญญาณของพระเดชพระคุณเจ้าหลวงพ่อพระเทพวิสุทธิคุณกุศลคันธวโรมณีเทพอดีตเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่อดีตเจ้าคณะอำเภอดอยสะเก็ดบัดเต้าแต่นั้นก็สำเร็จรอดไปจุจอดเถิงเติงแก่ท่านพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระสุนทรปริยัติวิกรมหรือว่าหลวงปู่มหาทรัพย์นรินทร์โทสิริวงศ์อดีตเจ้าคณะอำเภอเวียงป่าเป่าผู้ได้มรณาไปตลอดเทิงจิตตะดวงวิญญาตั้งหลายแม่นางแก้วตลอดจนเทิงสรรพสัตตาคณนามี
น้อยใหญ่อันอยู่เหนือน้ำและอยู่ใต้แผ่นดินสัตว์สี่ตีนสองตีนสัตว์มีปีกบินหลายจ้าตึงสัตว์อากาศกลางหาวสัตว์ตัวยาวตัวซ้อนตั้งพ่อเกิดแม่เกิดนั้นจงมาอนุโมทนายินดีกับจิมสมณะและมูลศรัทธาทุกท่านจะได้เป็นกรรมเป็นเวรตึงในชาตินี้ชาติหน้าตลอดถึงเวียงฟ้ามาตามหาเนรปานนั้นจงจักเมดังผู้ข้าจักได้วางเวรเกณฑ์ถวายตามมคตภาษาบาลีวาสาทุกโอกาสะอิมังมยังพันเตอากิมาตุภะบุพาลาจาตานังโอตนะภิกขหาระตานังสหปุโจปะกรณวิเศษตานังอายุวัฒนะจาตาจานตานังสักกัจจังเตมาปูเจมะทุติยัมปิตะติยัมปิอายุวัฒนะจาตาตานังสักกัจจังเตมะปูเจมาอิมังติระตนังปูจากัมมังอเพจาอาสาธารณะโลกิญะโลกุตระมคญาณตินังนิปปานะปัจจโยโหตุโนนิจังพุทโธโนธัมโมโนสังโฆโนพุทโธคารโวธัมโมคารโวสังโฆคารโวนะโมวิสุทธังติปเวกนาถังสวากขาตังวิมลังทักขินะหัตถังสัพปังโตสังฆมันตุโนต่อไปจะได้กล่าวคำถวายซึ่งเป็นคำถวายของนะครับเจ้าฟ้าเนาะนะครับเจ้าฟ้าปานลมนะครับซึ่งศรัทธาเจ้าภาพตามที่ได้กล่าวชื่อนะครับไปเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนตั้งนะโมสามจบนะครับพร้อมกันแล้วก็ว่าตัวปออาจารย์เนอนะครับณบัดนี้นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะยัคเคพันเตยัคเคพันเตสังโฆสังโฆปฏิชานาตุปฏิชานาตุมะยังเอตังมะยังเอตังกันนิกังกันทิกังสัปริวารังสัปริวารังพุทธัสสะพุทธัสสะปูชนัฏฐายะปูชนัฏฐายะสังคัสสะสังคัสสะนิยาเทมะนิยาเทมะสาธุโนพันเตสาธุโนพันเตอะยังพุทธัสสะพุทธัสสะปูชนัฏฐายะปูชนัฏฐายะกันติกายะกันติกายะทานัสสะทานัสสะอานิสังโสอานิสังโสอัมหากันเจวะอัมหากันเจวะมาตาปิตุมาตาปิตุอาทินันจะอาทินันจะปิยะชะนานังปิยะชะนานังทีฆะรัตตังทีฆะรัตตังหิตายะหิตายะสุ
ขายะ สุขายะ สังวัตตุ สังวัตตตุ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ขอพระสงฆ์จงรับทราบ ขอพระสงฆ์จงรับทราบ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอมอบถวาย ขอมอบถวาย ช่อฟ้า ช่อฟ้า และป้านลม และป้านลม พร้อมทั้งบริวารนนี้ และพร้อมบริวารนนี้ แด่พระสงฆ์ แด่พระสงฆ์ เพื่อเป็นพุทธบูชา เพื่อเป็นพุทธบูชา ขออานิสงส์ ขออานิสงส์ แห่งการถวาย แห่งการถวาย ช่อฟ้า ช่อฟ้า และป้านลม และป้านลม เพื่อเป็นพุทธบูชานี้ เพื่อเป็นพุทธบูชานี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย ของข้าพระเจ้าทั้งหลาย จงเป็นไป จงเป็นไป เพื่อประโยชน์ เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข เพื่อความสุข เพื่อความเจริญรุ่งเรือง เพื่อความเจริญรุ่งเรือง แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย แก่ข้าพระเจ้าทั้งหลายด้วย แก่ปิยชนทั้งหลาย แก่ปิยชนทั้งหลาย มีมารดาบิดาเป็นต้นด้วย มีมารดาบิดาเป็นต้นด้วย ตลอดกาลนานเทิน ตลอดกาลละนานเทิน สาธุ ครับนิมนต์ครับ บัดนี้ทุกท่านได้กล่าวคำถวาย พร้อมกับเจ้าภาพเรียบร้อย ต่อไปจะเป็นการประเคนทายธรรม ถวายพระสงฆ์ทั้งนั้นจำนวน30 รูป เบื้องต้นขอเจริญพรเจิญเจ้าภาพได้นำปัจจัยที่เตรียมมา ใส่พานก็ดีปักต้นแล้วก็ดี จะได้ประกาศชื่อแต่ละท่านแต่ละคณะเพื่อนำปัจจัยมาประเคนที่ประธานสงฆ์คือหลวงพ่อพระครูนิวิตศิลสังวรเอานำมาประเคนเรียบร้อยก็จะได้ยกเอาไว้ตั้งติดโต๊ะรูปถ่ายของท่านเจ้าคุณทั้งสองรูปคือท่านเจ้าคุณพระสุนทรปริยัติวิกรมและท่านเจ้าคุณพระเทพวิสุทธิคนต่อไปขอเจริญพรคุณพ่อมรุพงษ์แม่การดาศรีเนตรได้นำปัจจัยมาถวายที่หลวงพ่อพระครูนิวิตศิลสังวรเจ้าคณะอำเภอเวียงป่าเป้าประธานสงฆ์เสร็จแล้วท่านปลัดจำนันก็จะได้นำปัจจัยวางบนโต๊ะที่รูปถ่ายของท่านเจ้าคุณพระสุนทรปริยัติวิกรมต่อไปเจิญแม่กันดาและลูกหลานนำปัจจัยมาประเคนต่อไปเจิญแม่ศรีไลคัตติยราชบ้านป่างิ้วแม่ศรีไลคัตติยราชบ้านป่างิ้วได้นำปัจจัยจำนวน 20,000 บาทแม่การดาศรีเนตร 60,000 บาทนำถวายที่หลวงพ่อพระครูนิวิตศิลสังวรประธานสงฆ์เจิญแม่ศรีไลคัตติยราชญาติโยมเฮาปนมมือโดยเจ้าภาพเปิ้นเด้อเหมือนเฮาได้ทานโดยเปิ้นหมดสาธุย่ำได้ปอนเด้อนะญาติโยมนั่งนิ่มๆก่อนย่ำได้ปอนเด้อเรียบร้อยโยมก็โยมป่อไปนั่งที่เก่าก่อนแต่โยมแม่จะได้เกณฑ์สังฆทานอยู่นั่งที่เดิมต่อไปเจิญป่อมานิดแม่4,000จิตตาดูนำต้นมาเลยแม่กองคำทองคำบ้านสันสลีป่อมานิดแม่4,000จิตตาดูบ้านยังคามดอยหล่อ 20,000 บาทแม่กองคำทองคำบ้านสันสลีพร้อมลูกหลานเวียงป่าเป้า 20,000 บาทส่วนของคุณแม่ควรใจแม่จันสุดาและแม่พิมพินันแม่บุภานั้น 10,000 บาทเปิ้นได้ถวายมาแล้วเปิ้นอยู่ที่บ้านฟังประเด็นนี้นะตัดฝ้ายฮะเนี่ยท่านปลัดฝ้ายนั้นตัดหมดเลยเ
ตึกต้นต่อไปเจิญนายพลเศรษฐ์นางยินกันทาเปงจำนวนแถม10,000 บาทเอามาเข้าประเคนที่หลวงพ่อพระครูนิวิตศิลสังวรนอกจากนั้นก็มี 5,000 4,000 3,000อันนี้หลายท่านก็ขออนุญาตบ่ได้เอาอ่านแล้วเนาะนักหลายนักหลาย100 200ก็มี20 บาท30 บาทก็มีนะเมื่อประเคนตนแล้วต่อไปจะเป็นการประเคนทายธรรมแด่พระสงฆ์ขอเชิญตัวแทนของศรัทธาญาติโยมหมู่เฮาทั้งหลายทุกคนตัวแทนเอาป้อจายมาก่อนป้อจายนี่ก็เกณฑ์แถวในเพราะว่าสามารถยื่นแขนเข้าไปได้แม่ยิงนี่เกณฑ์แถวนอกเจิญป้อจายมีลายชื่อดังต่อไปนี้ป้อนาน7 สีป้อนานอินสมป้อมานิตจิตตาดูแล้วก็นายพลเศรษฐ์หรือว่าอ้ายอาทิตย์ประเคนตั้งแถวหน้าแถวหลังขอโทษแถวในถึง 4-5 ท่านนี่เข้าประเคนหมดเลย 4-5 ท่านเป็นตัวแทนป้อนานอินสมช่วยแนะนำตัวเกณฑ์แถวในก่อนแล้วเดี๋ยวจะฮื้อไม่ยิงเกณฑ์แถวนอกยื่นแขนยื่นมือขอครูบาอาจารย์ได้โยกเอียงเห็นหน่อยเอียงซ้ายเอียงขวาฮื้อป้อจายยื่นแขนเข้าไปเกณฑ์เกณฑ์หมดเลยป้อจายเกณฑ์แถวในถึง 4-5 ท่านนี่เป็นตัวแทนเนอะป้อนาน7 สีป้อนานอินสมป้อมานิตแล้วก็อ้ายอาทิตย์หรือว่านายพลเศรษฐ์ตัวแทนพี่น้องเฮาทั้งหลายรถเวียงกะหลงรถตู้ประเคนแถวในให้หมดก่อนแล้วก็ป้อจายก็ไปนั่งที่เดิมต่อไปแม่หญิงเกณฑ์แถวหน้าเนอะดังต่อไปนี้แม่หญิงสุภาพสตรีอุบาสิกาเกณฑ์แถวหน้าดังต่อไปนี้แม่การดาสีเนตรแม่4,000จิตตาดูแม่กองคำทองคำและนางยินกันทาเปงแล้วก็ตัวแทนของแม่จันสุดาตัวแทนของแม่ขวัญใจแม่บุภาแม่พิมพินันเจิญแม่จันเพนยมพันธนันแท่ตั้งหรือว่าวิจิตรไพศาลตัวแทนประเคนช่วยกันขึ้นมาเลยตัวแทนของแม่จันสุดาแม่ขวัญใจเพิ่นบ่ได้มาตัวแทนแม่ศรีไลคัตติยราชตัวแทนของแม่ศรีไลคัตติยราชตัวประเคนแถวหน้าเมื่อเรียบร้อยแล้วก็จะได้ฮับปอดี11 โมงกึ่งจับพอดีลวดมอบฮือปุนานอาจารย์ตัวเนอะป้อนานอินสมป้อนาน7 สีนั่นนะประเคนเรียบร้อยก็จะได้ฮับปอนญาติโยมเตรียมน้ำหยาดเด้อเตรียมตรวจน้ำเตรียมน้ำหยาดคณะสงฆ์จะได้อนุโมทนาก็ตามเวลา11 โมงครึ่งนำเรียนครูบาอาจารย์ในสังฆทานมีภัตตาหารตัวนะครับถ้าว่าปั่นปอนแล้วก็นิมนต์นำภัตตาหารถือมีอาหารกล่องมีของหวานมีน้ำนิมนต์เอาใส่ย่ามเลยนะครับหลังจากฮือปอนแล้วก็เอามาฉันตั้งหลังศาลานี่นะครับบดีเอาละไว้ที่อันเพราะว่าเป็นของโยมเปิ้นตั้งใจตานแล้วศรัทธาฮับปอนเด้อหยาดน้ำเด้อนิมนต์ครับยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสากรัง
เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติอิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิสตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปันนรโสยะธามณิโชติรโสยะธาสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขิธิคายุโกภวะอภิวาทนาสิริสเนจังวทาปัจจายโนจตารโรธรรมาทันติอายุวันโนสุขังภาลังอัคโตเวปัสสนานังอักขังธรรมังชานาตังอักเขผัวเทปัสสันนางทักขินายเยอนุตเรอักเขธรรมเมสันนานังปุญญาเมสุเขอักเขสังเขสันนานังปุญญาเขเตอนุตมิงทานังทัทตังอาคังปุญญาวัตติอาคังอายุจาวันโนจยโสติสุขังพลังอาคาสธาตาทาวีอาคาธรรมสัมมาหิโตว่าผัวตัวมนุษย์โสวาอาคาปาตัวมัวทัติติโกธนวัฏฐโกสิริวัฏฐโกยสวัฏวันนวัฏฐโกสุขวัฏฐโกทาทุกขโรคพยาเวลากาสาตุจุปัฏฐวาเนกาอันตรายปิวินาศสันตุจเตชะสาชยสิทธิทานังพังโสเทียภาคยังสุขังพลังยุจาวันโนจะโพคังบวชเทียจยสวะอายุจะเชียวสิทธิภวันเตภวตุสัพพมังคลังรักตุสัพพเทวตาสัพพทานุภาเวนัสทธาโสเทียตุเตภวตุสัพพมังคลังรังตุสัพพเทวตาสัพพธรรมาเวนัสทธาโสเทียภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสทิภาวันตุเตสาธุสาธุสาธุเพื่อการประกอบบุญกุศลในวันนี้ถวายเจ้าฟ้าปันลมเป็นทานน้ำไมหับศีลจากท่านพระคุณเจ้าเป็นศีลละไมสองอย่างเสร็จสับไปเรียบร้อยแล้วเหลือแก่ภาวนาอบรมบ่มจิตใจจากนี้ไปนะครับขอเรียนเชิญพี่น้องศรัทธาทุกคนทุกท่านได้ทำจิตให้นิ่งสักครู่หนึ่ง
ครับนึกถึงบุญกุศลทั้งหลายที่เราร่วมกันทำในวันนี้นะครับถวายเนาะอุทิศกุศลให้แก่พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระเทพวิสุทธิคุณเป็นต้นตลอดถึงหลวงพ่อพระสุนทรปริยัติวิกรมนะครับและก็บุรพาจารย์ทั้งหลายทุกๆรูปต่อถึงวิญญาติจะดวงวิญญาณที่ปกปักรักษาอย่างแม่นางแก้วเป็นต้นให้ได้มารับทราบบุญกุศลขอเรียนเชิญทุกคนทุกท่านได้ปฏิบัติณบัดนี้ขอเรียนเชิญนะครับทุกคนทุกท่านสักครู่นึงนะครับช่วงเต้ได้นิมนต์ครูบาอาจารย์และเจิญศรัทธาได้ตั้งจิตเป็นสมาธิเจิญทุกท่านได้ตั้งใจสงบสักกำหนึ่งขออนุญาตคณะสงฆ์อันมีหลวงพ่อพระครูนิวิตศีลสังวรเป็นประธานได้กล่าวอุติมาที่ไปเพื่อคลายความสงสัยของหลายท่านปฏิบัติธรรมไปโดยขออนุญาตได้กล่าวรายงานการสร้างการแปลงเจ้าฟ้าปันโลมนี่ในเวลาสมควรหลายท่านมาที่นี่มีความตั้งใจว่าจะได้ยกเจ้าฟ้าไปที่ไหนกูเตื้อไปร่วมงานก็จะเป็นการยกเจ้าฟ้ามีการตั้งนั่งร้านมีการปูจาผ้าแพรแต่มาที่นี่บ่มีการยกเจ้าฟ้าหลายท่านมีความสงสัยว่าเป็นจะได้ถึงบัประกอบพิธียกเจ้าฟ้าถ้าจะไปอู้เวลาอื่นโยมก็ต่างคนต่างแตกแยกย้ายกันไปจะนำความสงสัยนั้นปิกบ้านขอเมตตาเวลาครูบาอาจารย์ได้อธิบายสักน้อยนึงม่อนพระศรีสองเมืองนี้ตั้งอยู่ที่อำเภอเวียงป่าเป้าเป็นเขตอุทยานเฮาทั้งหลายก็ฮู้ดีว่ากฎหมายอุทยานนั้นเข้มข้นไผเข้าเขตอุทยานตัดไม้เล่มหนึ่งก็ดีนออันหนึ่งก็ดีกฎหมายเข้มข้นแต่อันนี้ทางเจ้าหน้าที่ฝ่ายบ้านเมืองเปิ้นอนุโลมบ่ได้อนุญาตเปิ้นอนุโลมให้หมู่เฮาทั้งหลายได้มาแสะแปลงมาสร้างศาลาหลังนี้กำหนดให้สิ้นสุดในเดือนกันยายนปี64เดือนกันยายน64เฮาแปลงก็บ่แล้วดีขอเปิ้นมา4เดือนกันยาตุลาพฤศจิกาธันวาเฮาก็ยังแปลงบ่แล้วเตื้อเนื่องจากว่ารอเจ้าภาพที่เปิ้นจะร่วมแปลงจ่อฟ้าปั้นลมเมื่อได้เจ้าภาพครบแล้วก็บอกให้ช่างมาแปลงใช้เวลาอยู่10 วันแปลงจ่อฟ้าปั้นลมงบประมาณนั้นก็เอางบประมาณเข้ากำที่เข้ากำกันตั้งแต่วันที่8ถึงวันที่12จ่ายไปก่อน 155,000 บาทบัดนี้เจ้าภาพพร้อมหมู่เฮาทั้งหลายทุกคนได้มาตานด้วยกันเจ้าหน้าที่อุทยานเปิ้นเฮือแล้วก่อนวันที่5 มกราขีดเส้นสุดท้ายถ้าวันนี้เฮาตั้งนั่งร้านเฮาทำพิธีพระสงฆ์ชัยมงคลก็จำเป็นต้องคาลาคาซังกันอยู่นี่นั่งร้านก็บ่ได้เตงานก็บ่ได้ส่งก็เลยเป็นที่มาที่ไปตานไปเลยบ่ได้ยกญาติโยมบุญเกิดก็ขออนุโมทนากราบขอบพระคุณครูบาอาจารย์พระเจ้าประสงค์ทุกรูปและอนุโมทนากับศรัทธาญาติโยมทุกคนพอสมควรแก่เวลาเชิญทุกท่านได้แผ่เมตตาแบบกำเมืองและลาภะต่อไปนิมนต์ขอเชิญทุกท่านอิตังตานะกัมมังนิปปานาปัจจโยโหตุโนนิจังอิตังศีลา
นิพพานาปัจจโยโหตุโนนิจังอิตังภาวนากัมมังนิพพานาปัจจโยตุโนนิจังยังกินจิกุสลังกัตตพังกัมมังสัพเพเหกะเตเหกะตังปุญญังโนทันโตสุนันโตพลโตเยเตวาอัสสมิงทาเนอาทิกาตาทิคายุกาสะทาโหนโตสัพพสัตตานังอัตตานังปริหารันโตมาตาปิตาสุกิตาโหนโตทุกขาปัมมุจจันโตสัพเพยาตะกาสุกิตาทุกขาปัมมุจจันโตสัพเพอญาตะกาสุกิตาโหนโตทุกขาปัมมุจจันโตสัพเพปิสังข้าสัพเพเปตาสุกิตาโหนโตทุกขาปัมมุจจันโตสัพเพนักขัตตาสุกิตาโหนโตทุกขาปัมมุจจันโตสัพเพเทวาโหนโตทุกขาปัมมุจจันโตสัพเพอาจาริยุปัชฌาญาสุขิตาโหนโตปัมมุจจันโตสัพพะสัมปันตินังสมิจฉันตุโววันตามิพุทธังสัพพังเมโตสังฆัมมัทธเมพันเตวันธามิธัมมังคัมมาทะเมพันเตวันธามิสังฆังสัพพะเมโตสังฆัมมาทะเมพันเตวันธามิโคโรโอปัจจานเยสัพพะเมโตสังฆัมมาทะเมพันเตวันธามิกัมมัฏฐานังสัพพะเมโตสังฆัมมาทะเมพันเตมีอารามเมพัทธะสีมายังสัพพังเมโตสังคัมมาทะเมพันเตวันธาเมเจติยังสัพพัทธาเนโสปฏิติตาสะเลลัทธาโตมหาโพธิงปุถทะรูปังสกะลังนาคาโลเกเทวะโลเกพรัมมะโลเกจัมปูติเปลังกาทิเปสลิลาธาตุโยโยอะระหันตะธาตุโยเจติยังกันทะกุติงจตุราสีติสหัสเสมเทสัพเพสังปาทะเจติยังอะหังวันตามิสัพพโสกลาต่อไปหันหน้ามาตั้งพระทรงองค์เจ้าอันมีหลวงพ่อพระครูนิวิตศิลสังวรหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอเวียงป่าเป้าประธานสงฆ์เป็นต้นเป็นประธานกายกัมมังวจีกัมมังมโนกัมมังอโหสิกัมมังสัพพะปาปังวินาสันตุก้มหัวลงสักเล็กน้อยกล่าวคำวันตาน้อยพร้อมกันนะครับวันตามิพันเตสัพพังอปะระทังคัมมาทะเมพันเตมยากะตังปุญญังวินาอนุโมติตัพพังสามินากะตังปุญญังไมหังตาตัพพังสาธุอนุโมทามิจาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังสาธุเอาลาพระรัตนตรัยเนอะอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนะมัสสามิสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
สังฆังนะมามิ นิมนต์หลวงพ่อพระครูนิวิทย์ศีลสังวรได้ประพรมน้ำพุทธมนต์ครับนิมนต์พระสงฆ์ฉันพระทหารเพลครับนิมนต์เลยครับจะยันโตโพธิยาโมเลสักกะยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิจโยโห หิจายาสุจายามังคะเลอปัลลาจิตะปัลลังเกสีเสปัทวีโปคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานัง กาปโต ปะโมทติสุนัขขัตตังสุมังคลังสุปะปะตังสุโหติตังสุขโนสุมุโหโตจะสุยิตถังพรหมจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณีทิเตปทักขินาปทักขินานิกัตตวนะละพันทัตเถปทักขิเน จะยันโตโพธิยาโมเลสักกะ กายานังนันทิวัตโนเอวังตวงวิชัยโยโหหิจายาสุจายามังคะเลอปัลลาจิตะปัลลังเกสีเส ปัทะวิปุคะเล อภิเสเกสัพพพุทธานังอคัปปัตโตปโมทติ สุนัขตังสุ สุมังคลังสุปปะตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุยิตังพรหมจาริสุปทักขินังกายกัมมัง วาจากัมมัง ปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณีทิเตปทักขินาปทักขินานิกัตตวนะละพันทัตเถปทักขิเน จะยันโตโพธิ ทิยามูเลสักกายานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิจัยโยโหหิจายาสุจายามังคะเลอปาราจิตะปัลลังเก เสปัทะ วิโปคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอคัปปโตปโมทติสุนัขขัตตังสุมังคลังสุปปะตังสุโหติตัง โนสุ สุ โม โมโหโตจะสุยิตังพรหมจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมัง ปณิติเตปทักขินา ปทักขินานิกัตตัวนาราพันทัตเถปทักขิเนสาธุสาธุสาธุ นิมนต์พระสงฆ์ได้ไปฉันพระทหารเพลที่ตั้งหลังนี่นะครับหลังศาลาเจิญศรัทธาได้รับประทานอาหารที่หอมาก็ไปรับประทานอาหารตามอัธยาศัยที่สำคัญก็คือว่าเตรียมขยะเอาปิกไปตัวเนอะญาติโยมบ่เฮือได้มีไว้ที่นี่นะเฮาเอากล่องโฟมมาก็ฮือเฮาเอากล่องโฟมปิกเฮาเอาถุงพลาสติกมาฮือเฮาเอาใส่ขยะถ้าบ่มีตีขว้างอย่างใดก็เอาใส่ถุงดำแล้วก็ติ้วลงไปแล้วก็เอาไปยองไว้ที่ตังลุ่มที่คันไดนี่เนอะบ่ดีให้เหลือไว้ขยะบ่ว่าขยะที่เป็นเศษอาหารถ้าเป็นเศษอาหารก็ให้ศรัทธาเอาใส่ถุงแล้วก็มัดแล้วก็เอาใส่ถุงดำเอาใส่ถุงดำแล้วก็เอาไปยองไว้ที่ตังลุ่มถ้าญาติโยมเอาขยะละไว้นี่เดี๋ยวอุทยานเปิ้นจะบ่ฮื้อจัดงานแล้วเนอะเฮายังเหลือแถม2งานคืองานวันที่14กุมภาเฮาจะตานเก้าอี้แล้วก็กองทุนสิ่งแวดล้อมกองทุนปรับภูมิทัศน์เฮาจะได้ตานดอกไม้ในวันที่14แล้วก็วันที่18 19ชาวมีนาจะได้ยกยอดชัดถ้าเฮาเหลือขยะไว้ที่นี่เจ้าหน้าที่อุทยานเปิ้นมาตรวจโอ้จัดงานเมื่อใดก็เหี่ยเบอจัดงานเมื่อใดก็เหี่ยเบองานต่อไปเปิ้นจะบ่ฮื้อเฮาจัดแล้วนะฉะนั้นศรัทธาต้องช่วยเนอะเพราะว่าสถานที่นี้บ่มีเจ้าศรัทธาตุเจ้าจัดคนเดียวหมดตุเจ้าจัดศรัทธาสามัคคีเปลี่ยนเวรกันมาถ้าวัดนี่มีศรัทธาประจำศรัทธาเปิ้นตึงมาช่วย
แต่อันนี้ก็จะอยู่เพี้ยวครัวจนแล้วโอนไม้ไปทางพุทธเดี๋ยวคนหนึ่งเข้ามาหาคนหนึ่งเข้ามาหาโอนไม้ไปปุ้นด้วยเร็วๆเดี๋ยววิทยุจะดับนิมนต์ขั้นรายการคนหนึ่งมาคนหนึ่งมาแบบมีเวลาเดี๋ยวจะฉันเพลอยู่ญาติโยมก็กลับโดยสวัสดิภาพแม่เสร็จแล้วใช่ไหมฮะรับประทานอาหารก่อนถวายความช่วยกันป้อใจเก็บเก้าอี้เนาะป้อจ่าป้อใจก้นไผ่ก้นมันเก้าอี้ที่ซ้อนได้ก็ซ้อนพอลายมันเข้ากันมาได้ก็จะไปเม็กเข้าใส่ขามันจะหักมันจะแตกลายมันมี3 หูกะ8 หูกะลายมันเข้าหลามตัดกะสี่เหลี่ยมกะเอานิมนต์ท่านมหาถวายของเคารพครูบาอาจารย์พระสงฆ์องค์สังฆเจ้ากำลังฉันภัตตาหารญาติโยมศรัทธารอสกรรมก็ได้ถ้าหงตาลมันบ่ปอห่อเข้ามาบ่ปอกินข้าวกินปลาด้วยกันก่อนพระสงฆ์องค์ข้าเจ้าฉันแล้วกับข้าวกับปลาที่เหลือจากที่พระสงฆ์องค์สังฆเจ้าฉันศรัทธาญาติโยมก็สามารถนำไปบริโภคไปกินได้ตอนนี้บ่ต้องหีบบ่ต้องพังนะก่อยๆกินใจเย็นๆศรัทธาตั้งหลายโอ้สาธุสาธุโยมน้องเจริญปอนกับศรัทธาญาติโยมอีปออีแม่มูปใจเฮาเสร็จแล้วก็วันนี้พังไปไหนเด้อนะมียังจะช่วยครูบาอาจารย์เอาบุญในการเพียวในการพัดแหมก็ช่วยกันช่วยกันเพียวกันพัดเอาบุญด้วยกันแหมกรรมตอนนี้ศรัทธาบางส่วนพี่น้องจากดอยหล่อโยมปอบมนิดโยมแม่ยาแดงก็จะกลับก่อนป่าคณะกลับก่อนโยมแม่ชีบอกไปเถอะกากินข้าวฉันไปโดยช่างภาพศรัทธาญาติโยมหมู่ปัจจัยเฮาก็มีนำจิตสาธุสาธุปอาจารย์บ่อนแตะปอาจารย์จัดพิธีกระชับรวดเร็วดีช่วยกันหมู่ปัจจัยเฮาไม่ยิงก็ได้ไม่ยิงกุฏก็ช่วยกันลุ่มๆละถ้าเปิ่นบ่ฟังครับเปิ่นก็ช่วยเก็บเก้าอี้เก็บกวาดเอาบุญด้วยกันอย่างที่ครูบาอาจารย์เปิ่นได้แจ้งให้ศรัทธาทราบที่นี่บ่มีหัววัดบ่มีศรัทธาญาติโยมประจำบัจจัยวัดของไผ่เป็นสถานที่เป็นที่ของอุทยานแห่งชาติและเฮามาใจสถานที่มาสร้างมาแปลงไว้ให้กับศรัทธาญาติโยมที่นี่เพื่อจะเป็นประโยชน์ในการที่คนเตียวไปเตียวมาเพิ่นได้มาพักผ่อนหย่อนใจได้มากราบสักการะบูชาสารูปปิมปาน้อมถึงคุณพระพุทธเจ้าแล้วก็มาแวะเข้าห้องน้ำห้องท่าสักการะบูชาอย่างพระบรมสารีริกธาตุพระธาตุเจ้าสลี42 เมืองศรัทธาทั้งหลายเขาก็เข้าใจแล้วกาช่วยกันช่วยกันพอช่วยกันเก็บกันเพี้ยวถ้าศรัทธาบ่ช่วยก็จะเป็นหน้าที่ของครูบาอาจารย์ทำกันแต่เพียงลำพังซึ่งลำพังครูบาอาจารย์ก็เปิ้นก็บ่คำบ่แรงเปิ้นก็จะแล้วอันนี้ก็ช่วยกันเตรียมตั้งตะวามาแล้วก็ขอบคุณศรัทธาสาธุชนเท่าแก่อีปออีแม่ทั้งหลายวันนี้มาร่วมบุญมาทำบุญสุนทรทานมากินมาทานร่วมกันที่พระธาตุเจ้าสิริ42 เมืองก็ได้เป็นเจ้าภาพเจ้าฟ้าใบรากาเจ้าฟ้าปานลมฮือกับศาลาพระ42 เมืองศาลาที่ประดิษฐ์เจ้าสาธุอีแม่แม่นแล้วพระมหาสมชาติสาธุสาธุสาธุอีแม่เขียนชื่อให้เฮากำเดี๋ยวเขาจะบอกฮู้ว่าไผอีแม่อยู่ห่มๆเพะเขียนชื่อไว้กำไผที่จะหอมธรรมยาตราก็ว่าไปปิ๊กล่ะเอาไปกินดีๆนะบัดต้องมีน้ำแดงน้ำอย่าง สุขสันต์วันเกิดโยมน้องสมพรรัตนังมีงานที่พระธาตุ42 เมืองมาช่วยเหลือตลอดวันนี้ก็เอาหงตาลมาแจกเอาไส้อั่วมาแจกสาธุสาธุโยมน้องก็ขอให้มันคงในศรัทธาต่อพระรัตนตรัยบุญกุศลปกเก่าห่มเก่าเกษาผู้ที่มีชะตาวันเกิดในวันนี้ได้มีความสุขความเจริญ
อีปออีแม่กินข้าวน้ำจำข้าวตอนกันเฮืออิ่มหนำสำราญแล้วก่อยเคลื่อนคล้ายกับปันกับจองมาดแม่นว่าจะกลับบันกับจองก็ขอเฮือได้กลับโดยสวัสดิภาพปลอดภัยขอปอนกับพระสี่สองเมืองเนอะอีปออีแม่ตั้งหลายเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์กู่กับพระธาตุสี่สองเมืองที่นี่โอ้เจริญปอนอนุโมทนาบุญกับอีแม่เนาะโอ้บอกเป็นอย่างเนอะแม่เนอะโยมแม่นวลตาตุ้ยหัวทุ่งเปิ่นเกาะบันโลเวียงป่าเป่าอีแม่ร่วมบุญธรรมญาตาไปช่วยกับน้ำบ่อสาวาเนอะแม่เนอะอนุโมทนาบุญตัวอีแม่ก็แจ้งไปตั้งครูบาอาจารย์แล้วเนอะศรัทธาพี่น้องที่ฟังอยู่ทางบ้านก็ดีที่ฟังอยู่ที่นี่ก็ดีจะร่วมบุญกับอาตมาไปทำกิจกรรมธรรมญาตาไปช่วยกับครูบาอาจารย์หลวงพ่อท่านพระครูสุจิตตานุรักษ์เนาะหลวงพ่อเปิ้นอยู่น้ำบ่อสาวาเนอะสถานทั้งหลายเปิ้นมีสถานีวิทยุของเปิ้นที่หั่นแล้วก็ออกอากาศธรรมะเฮือพี่น้องตังเมืองฝางที่อยู่ในเขตพื้นที่เมืองฝางใช้ประการอย่างพ่อท้องกะยังใช้ประการเปิ้นได้ฟังรายการธรรมะกันจากนั้นก็อีปออีแม่ตั้งหลายอยากจะร่วมบุญกับเฮาที่จะเดินทุดงไปน้ำบ่อสาวาเนอะก็เขียนชื่อเฮียเฮาจะเอาไปถวายหลวงพ่อท่านพระครูสุจิตตานุรักษ์นะที่น้ำบ่อสาวาวัดพระบาทอุดมเนอะหรือว่าที่ฟังอยู่ตั้งบ้านนะโอ้อีแม่ไปบ่ได้อีแม่จะหอมท่านเนอะอีนะหอมกับท่านไปร่วมกับหลวงพ่อน้ำบ่อสาวาอีปออีแม่จดไว้เนอะเอาชื่อบัญชีก็คือท่านพระครูสุจิตตานุรักษ์พระครูสุจิตตานุรักษ์เนอะถ้าจดบัตรตันก็เดี๋ยวก็โทรมาถามอาตมาได้นะท่านพระครูสุจิตตานุรักษ์ธนาคารกรุงไทยสาขาอำเภอฝางเนอะ532-1099808เนาะอันนี้สาธุหล่อมบุญไปเนาะโยมแม่แสงจันทร์กองนอกบันโลเวียงป่าเป้าอีแม่ร่วมบุญไปน้ำบ่อสาวา100 บาทเนอะอีแม่เขาจะนำบุญไปส่งให้อีแม่เนอะสาธุบุญรักษาอีแม่เอาละศรัทธาพี่น้องสำหรับคนที่อยู่ตั้งบ้านตั้งจองอยากจะร่วมบุญกับพระธาตุสี่สองเมืองซึ่งก็เป็นโต๊ะเป็นเก้าอี้เนาะแล้วก็เป็นดอกไม้ที่เพื่อนจะเอามาประดับเอามาปลูกบริเวณสถานที่ใกล้ๆกับม่อนพระสี่สองเมืองตลอดแถวตลอดแนวนี้บาเดียวนี้ส่วนหนึ่งก็จะเป็นดอกเฟื่องฟ้าส่วนหนึ่งก็จะเป็นดอกไม้ที่มันขึ้นในที่สูงอย่างเช่นพญาเสือโคร่งหรือว่าดอกซากุระเมืองไทยต่างป่าไม้เพิ่นก็ว่ามันจะต้องพอแหมกำเนื้อจะปลูกไปเรื่อยก็บ่ได้ต้องปลูกไม้ที่มันสามารถขึ้นบนพื้นที่สูงได้เนาะอันนี้ศรัทธาญาติโยมที่หอมมาแล้วก็ขอทำความเข้าใจถ้าเขาจะปลูกอย่างจะใดเนี่ยก็คงจะเป็นส่วนหนึ่งก็เป็นเฟื่องฟ้าติศรัทธาปุจจามาส่วนหนึ่งก็อาจจะเป็นซากุระเมืองไทยหรือว่าพญาเสือโคร่งบางเตือกก็บางครั้งก็อาจจะเปลี่ยนเป็นดอกเอื้องอีนะดอกเอื้องเพิ่งก็ดอกเอื้องยังที่เปิ่นเพาะมันงามก็เอามาประดับประดาเอามาติดมาใส่ติดต้นไม้อีแม่หอมยังเขียนชื่อจีมธรรมยตากะเก้าอี้ล่ะเก้าอี้แม่เขียนกันเอาตังใส่แล้วก็เขียนเฮ็ดเนื้อแม่ห่มเขียนบาจ้างล่ะไผเขียนจ้างไม่มาเขียนที่นี่กันละบาใจอย่างตุกำไม้อยู่ถ้าไปเขียนท่านมันก็จะงงเนอะอีล่าถ้ากินเข้าแล้วมานี่กันมาเขียนยายกันอีปอว่าจะกับได้ปิกลำเดียวได้กะ2 ปอปเลยอีปอนี่ปอปอนี่เอาแล้วเอา2นี่ปอ2 ปอเอานักก็แหม2แหละนี่อีปอแกะเอาเลยน่ะเนื้อไผ่เขียนตัวหนังสืองามเมื่อเขียนนี่ปุ้นกันไปเขียนกันแม่อ้อยบ่หันหน้าแต่เจ้าเนื้อศรัทธาญาติโยมกินข้าวน้ำจำข้าวตอนแล้วไผ่เอาอย่างมาติวกล่องโฟมกะขยะมาช่วยกันเก็บกันพอเนอะเฮาบ่เฮอเป็นภาระกับไผ่ที่นี่
โอ้วันนั้นครูบาอาจารย์เปิ่นแชร์ภาพไปงานที่ไหนบ่หัวสถาโอ้กินแล้วเปิ่นเอาขว้างนิกาเต็มพื้นที่แล้วไผ่จะไปเพียวไปพัดมีคนโทรมาถามว่าโอ้ตีพระศรีสองเมืองกับอาจารย์ว่าก็เดี๋ยวข้าเจ้าจะไปเพียวอีนะเขาว่าบัดใจนะสถาบัดใจสีสองเมืองบอกเคยมีเรื่องจะนั้นเนาะเฮาระมัดระวังตลอดเจริญป้อนโยมแม่อุ้ยทิพวรรณจันทวงศ์237หมู่4บ้านโลสันสลีเวียงป่าเป้าเจียงไฮ้ร่วมบุญมา100 บาทเนอเจริญปอนโอ้นี่ตังใดจ้าอันนี้บอกเปิดทับสายเตือนนะถ้ามีเรื่องจะหอมก็บอกได้เนอะว่าจะใดกับภาษาครับ เจ้าแม่กับภาษาครับ ครับกะจากไหนจากดีเจปากตังเจริญครับปากตังเจริญเจตอนนี้กำลังประชาสัมพันธ์อยู่เนอะตักตายเจเนอะขอแหมเดินทางไปปลอดภัยด้วยครับสาธุขอบคุณนะขอตุ้ลุงยองเดินทางไปปลอดภัยเหมือนกันนะครับสาธุครับเอาละเนอะสถาบ่ได้เปิดไม้นะบ่ได้เปิดไม้เนอะบ่ได้เปิดสายเนอะบ่ต้องโทรมาเนอะเพราะว่าอยู่ในช่วงประชาสัมพันธ์ขอบคุณขอบอกขอบใจสถาญาติโยมอยู่ก็ขอบคุณทุกท่านทุกคนที่มาร่วมงานบุญในวันนี้ทำให้ครูบาอาจารย์เปิ้นนำบ่อสาวาสาตุป่อน้อยนวลแม่คำมุนปิงเมืองทำบุญน้ำบ่อสาวาอีแม่ฟังตลอดเลยสาธุดีแล้วได้หันแล้วเนาะได้หันแล้วน้ำบ่อสาวาแหมขอบคุณเนอะสับสนขอบคุณแม่แสงพลอยพิรารัตน์เนอะบันโลพี่น้องทั้งเมืองฝางมาก็จะฮะถ้ามาหากำเถอะจะฝากซองไปก่อนนะขี้ข้านกำไปตัวถ้าพี่น้องเมืองฝางมานี่เนอะไผ่จะไปน้ำบ่อสาวาวันพุกหรือว่าวันนี้จะไปอาตมาจะฝากซองไปก่อนบ่อยากจะกำไว้ก็ตัวเนอะถ้าจะใดถ้าบ่มีเตี๋ยฮับฝากที่ไหนอาตมาก็จะแกะซองแล้วก็จะโอนไปเอาก่อนว่าอันมันลำบากเนอะสถาพี่น้องโยมถามว่าจะเดินเมื่อใดวะก็เดียวเนอะบ่ายโมงเกิงอาตมาอธิษฐานธุดงวันก่อนแล้วว่าจะยั่ง2 วันวันนี้ก็เดี๋ยวจะครบบ่ายโมงเกิงพอดีก็เดียวได้เพลได้พัดตันบ่ฮู้ก็จะเดินต่างละสถาอีแม่จะหอมยังน้ำบ่อสาวะอีแม่จดเพเนอะแม่ครูจดก็ได้ธรรมะยาตราไปน้ำบ่อสาวาไผ่พี่น้องที่มาจากต่างอันเมืองฝางเนอะถ้ามานี่เขาจะฝากซองไปเหี่ยเขาจะได้บ่ต้องอุ้มไปด้วยเก้าอี้ล่ะเอาเก้าอี้อีแม่ใส่เลยเจ้าเขาประกาศให้ก่อนมั้ยมีเวลาน้อยหนึ่งสาธุแม่บันเย็นร้างแขกร้างแขกกำแพงหินเก้าอี้1 ตัวอนุโมทนาบุญกับอีแม่เนอะอีแม่นี่ยังไปเดินทางล่ะน้ำบ่อสาวาโอเคเขาจะไปร่วมบุญพุ่นนะเขาจะเอาบุญอีป้อว่าใดไปน้ำบ่อสาวาเนาะป้อมานิดอีแม่ยาแดงสาธุอีป้อ100 บาทจังโทกุเตอร์นาโทแล้วให้ตัวนั่นนะจัดเจ้ากับแปลงเห็นเทพเสด็จนะสาธุเก้าอี้1 ตัวแม่นวลยอดคำปันเก้าอี้1 ตัวใส่ไปเลยน้ำบ่อสาวาแม่นวลยอดคำปันกำแพงหินน้ำบ่อสาวาอันนี้อยู่รวมกันนี้อีแม่โลไปน้ำบ่อสาวาธรรมยาตราไปน้ำบ่อสาวาแม่วันนายามเลยเนาะแม่นก็แม่สาธุน้ำบ่อสาวาน้ำบ่อสาวาขายดีเนอะค่าน้ำกับไฟน้ำบ่อสาวาเนาะแม่จันใจน้อยใจจัดใหญ่น้ำสกุลบ่ได้ใจน้อยสาธุถวายความเคารพอีปออันนี้ไปทางใดอันนี้พระธาตุสี2 เหมือนเก้าอี้เนาะสมณสถานหลวงพ่อมณิษฐาวโลกะหลวงพ่อได้โทรหากันแล้วก็บ่ได้อู้กันเอาละนั่นกะแต่กะบอกเบอร์ขางเบอร์ลำไปขี้จิเบอร์ลำไปเปิ่นจมกัน
อ่านกรรมหลวงพ่อสดาคณะสมณสตาหลวงพ่อมณิษฐาวโรสำนักสงฆ์หอมบุญป่าไม้แดงเนอะตำบลแม่โป่งดอยสะเก็ดตานเก้าอี้ไว้ไปหนา5 ตัว750พระอาจารย์อำนาจวรธรรมโมเทพสีทองวราพรเทพสีทองเด็กหญิงวะนัชพรเทพสีทองร่วมบุญถวายเก้าอี้3 ตัว450นายสุทัศน์เด่นสถาพรรถนางสาวรถสุคนคำเขียวสันกำแพง2 ตัว300 บาทพ่อบุญศรีแม่ศรีออนพี่ไลล่าพร้อมครอบครัวบ้านป่าไม้แดงเก้าอี้1 ตัว150 บาทแม่บัวทองเพียงนาป่าไม้แดงหมู่9ร่วมบุญเก้าอี้1 ตัว150 บาทพ่อคำเมตตาอุตตมะป่าไม้แดงหมู่9แม่โป่งดอยสะเก็ดเก้าอี้1 ตัว150 บาทอันนี้คุณนเรศเสวิกาน้ำบ่อสวาอนุโมทนาบุญเนอะลูกบ่าวเปิ่นหอมไปน้ำบ่อสวาตัวทุดงไปน้ำบ่อสวานายอุดมนางเกษรทาวันป่าไม้แดงหมู่9ร่วมบุญเก้าอี้150 บาทสาธุอีป้ออีป้อนี่ร่วมบุญไปน้ำบ่อสวาอนุโมทนาบุญเนอะตุจะเดินทุดงไปวันเนี้ยป้อบ่ายโมงครึ่งวันนั้นอธิษฐานยุด2 วันอธิษฐานแล้วบัดเดียวจะครบบ่ายโมงครึ่งพอดีเดี๋ยวก็จะเดิน13:30 สาธุป้อบุญรักษาเด้อสาธุบุญรักษาอีป้อนานคำแม่ทองไผ่แดงพร้อมครอบครัวบุตรหลานอุทิศไว้ไปหน้าป่าไม้แดงหมู่9แม่โป่งดอยสะเก็ดร่วมบุญเก้าอี้1 ตัว150 บาทร่วมตานพระธาตุ4 เมืองป้อบุญรัตน์แม่ศรีไพดาวเวียงกันป่าไม้แดงหมู่9เก้าอี้1 ตัวนายไกรสอนนางศรีไลนายเลิกดีทาอินดอยสะเก็ดเก้าอี้3 ตัว450ป้อน้อยจันแก้วแม่บัวเรียมเฮือนคำมูลป่าไม้แดงหมู่9ตอมแม่โป่งร่วมบุญตานเก้าอี้1 ตัว150 บาทป่าไม้แดงหมู่9ครอบครัวแม่ขันแก้วตะริโยบ้วนบุญเก้าอี้1 ตัว150 บาทป้อสมหมายแม่ลำดวนเป่งโทป่าไม้แดงหมู่9แม่โป่งดอยสะเก็ดร่วมบุญตานเก้าอี้1 ตัวราคา150 บาทแม่ลาบุญยังทารัฐาบ้านป่าไม้แดงร่วมบุญเก้าอี้ไปพระธาตุ4 เมือง150 บาทนายพงษ์พิเชษนางกมลวันไผ่แดงป่าไม้แดงหมู่9 2 ตัว300 บาทป้อล่ามังกรแม่ถนอมศรีมหาวันเก้าอี้2 ตัว300 บาทแม่ศรีออนเตชาติป่าไม้แดงสาธุอีแม่อันนี้ไปน้ำบ่อสวาแหละแม่นก็ป้อคำน้อยเก้าอี้1 ตัวป้อน้อยนวลแม่คำมูลปิงเมืองเก้าอี้1 ตัว150 บาทเรียบร้อยเอาอันนี้รอแม่น้อยนวลคำมูลปิงเมืองบ้านสาเจริญอันนี้อะไรยังหอมหอมนี่นะ200 บาทเจ้าสาธุอีแม่ก่อยลงเนอะก่อยลงไปเนอะสาธุแม่วิไลพรแก้วคำแดงกุเตื้อจังโทรไปนี่โทรไปก่อนบ่ได้โทรกันวิไลพรคนใดบ่ฮู้เก้าอี้1 ตัวบรรษาเนาะบรรษาเจโฮมกันมันเป็นญาติกับบรรษาเจโฮมเนาะตีเดียวกันเนาะเปิ่นย้ายมาอยู่เพ160 บาทเก้าอี้เนาะแม่เนาะโอ้สาธุเนอะแม่เนอะบุญรักษาแม่เด้อบุญรักษามาเอาละแหมน้อยแหมน้อยคุณจันดีข่าวงามบานลังกาเวียงป่าเป่าไปน้ำบ่อสาวาอนุโมทนาบุญนางสิรินยาอุทหานคุณหารคุณบุญบ้านลังกาเวียงป่าเป้าไปน้ำบ่อสาวาร่วมอนุโมทนาตัวเนอมูลละสถาเดี๋ยวแหมน้อยเจ้าเก้าอี้มาเลยสาธุนายอนันต์นางอุไรศรีทาร่วมบุญเก้าอี้จากบ้านกำแพงหินเทพเสด็จเก้าอี้2 ตัว300 บาทรวมเก้าอี้เอามาอีป้อกี่ตัว4 ตัวเป็นตัวหือหมดนี่เนาะอีป้อจดชื่อเขาจิอีป้อเขียนชื่อกันเพราะว่าครูบาอาจารย์เพิ่นจะต้องไปลงบันทึกอีป้อนี่ป้อมาเพ่จดชื่อเขากับเขียนชื่อเหียเดี๋ยวเพิ่นจะบอกว่าเป็นไผป้อเก้าอี้เนาะขออนุญาตรบกวนเขียนชื่อเหียกำแม่วันเพ็ญดาววีบ้านแม่ห้อยเงินเหนือดอยสะเก็ดตานเก้าอี้1 ตัว150 บาทแม่จำลองดาวเวียงกัน
บ้านแม่ห้อยเงินเหนือดอยสะเก็ด1ตัว150 บาทแม่เกียงคำดาวตาวบ้านแม่ห้อยเหนือไม่ห้อยเงินเหนือ1ตัว150 บาทแม่ไหลมาบันเทิงบ้านสันทรายหมู่3ตำบลแม่ห้อยเงิน1ตัว150 บาทแม่อุ้ยบุญตาจันดีบ้านหนองแฝกหมู่5แม่ห้อยเงิน1ตัว150 บาทแม่สีวันตากองแก้วบ้านแม่จ้องหมู่4ดอยสะเก็ดตลาดใหญ่เก้าอี้1ตัว150 บาทแม่ประภัยยอดคำลือบ้านจ้องบ้านแม่จ้องเนาะหมู่4ร่วมบุญเก้าอี้2ตัว300 บาทเนาะอีแม่จะได้เปิ่นฝากมาเนาะเปิ่นฝากเก้าอี้เด้อยมแม่สมศรีใจบุญ1ตัว150 บาทนายสุเวศนางพรสิริกันทะวง2ตัว300 บาทนางชวีวันโพสลีขอบคุณอีปอพวกกำนันรู้นี่จะโพสลี1ตัว150 บาทนายสงการนางมนชพัฒน์เจริญสุขมนชพันธ์เจริญสุข2ตัว300 บาทแม่กิมทองเมธาวันนิด1ตัว150 บาทแม่กาบแก้วอภัยโรจน์1ตัว150 บาทนายโสพลอภัยโรจน์1ตัว150 บาทเน้อสาธุสาธุตึงมดนี่1,300กับ50 บาทเนาะแม่นละแม่นละอันต่อเนอะป้อกำนันองค์อาจไว้นี่ล่ะ1,350 บาทเนอะเอาเต็กไว้ก่อนเอาแล้วเนอะป้อกำนันองค์อาจนางกรวิไลขันใจเนาะ1,000 บาทเก้าอี้เนอะท่านพระครูนั่นแล้วก็แม่สมศิลเชื่อปาละทำบุญร่วมเดินธุดงค์มาตั้งนี้แม่บัวพายยอดชมพูนายสมปรารถนายอดชมพูแม่จ้องหมู่4เก้าอี้2ตัว300 บาทนายชัยพบระวิมีนางสาวสังวานยอดชมพู3ตัว300 บาทเนอะแม่ล้อกำนายกมลนางนัดกมลนางสาวเพิ่มกมลขาวช่องนางเด็กชายกมลเพิ่มจังหวัดเพชรบุรีเก้าอี้4ตัว600 บาทแม่บัวเลิศอนุรักษ์วรฤทธิ์วงศ์บ้านดวงดีเก้าอี้3ตัว460แม่ศีลาภัยพิรัตเอาใส่เลยจันครับพิรัตพร้อมครอบครัวเก้าอี้1ตัว150 บาทนางอัมพรภาวเดชพร้อมครอบครัวเก้าอี้1ตัว150 บาทนายไทยวัดดวงอาทิตย์นางพรรัศนันดวงอาทิตย์นายสมพรชาตรีนางสาวกันกมลรัตน์ดวงอาทิตย์600 บาทอันนี้เปิดหอมเนี่ยครับรายชื่ออยู่เนี่ยอาจารย์นางนี่ถอนได้เนาะถอนได้ครับเอาใส่นี่แหละครับนางพิมพ์กรเชลีตระกูลสายยุทธนายสุภเลิกตระกูลสายยุทธ600 บาทพระครูครับเก้าอี้3ตัวเนอแม่อุ้ยล่าเรือนคำเขตกันแล้วก็แม่อุ้ยปีโนกุลแล้วก็คุณอมรพันเขตกันเนาะเก้าอี้3ตัว450 บาทท่านฝากท่านครูบามาเนอะเรียบร้อยแล้วเนาะได้รับแล้วแม่นายมนัสจรินตระกูลสายยุทธ300 บาทพ่อทวีแม่คำปันสีอ่อนป่าไม้แดงหมู่7ดอยสะเก็ดเก้าอี้1ตัว150 บาทอันครูบาครับรายชื่อนี้เนอะเป็นกระดิ่งเนาะอ่านเป็นอย่างเนาะแม่เนาะอันนี้ไอ้อย่างแม่แม่ชินคมนี่เก้าอี้2ตัวครูบาแล้วก็สาธุป่อบุญรักษาท่านหลวงพ่อมณิษฐ์แต่ประกาศให้ครบหมดพอดีศรัทธาญาติโยมติจองเหรียญติท่านครูบาคุณสมพรรัตนังนี่ไปแล้วนี่เปิ่นฝั่งไปอันเลี้ยงวันเกิดเปิ่นน่ะแม่ดวงมาลัยปัญโยเนอะบ้านสันเข้าแคบกลางสันเข้าแคบกลางมาเอานี่เนอะแม่ใบจองตะกี้นะใบจองนี่กะมาเอาเดี๋ยวจะหายนะแม่ป้อปัญญากันทวีป้อปัญญานี่บ้านโชคชัยอาจารย์อันผมเก็บไว้ก็ได้เนาะนางสาวสุภักษรแส่เฮงจอมตองเนอะขวางเปาจอมตองมาเอาใบจองจิ้มแม่พองพันใจหลวงสันเข้าแดงเข้าแคบกลางสันเข้าแคบกลางมาเอาใบจองนี่แม่ป้อปัญญากันทวีนี่ฝากแม่เทียมจันมาเอากับเก้าอี้แหม2ตัวครูบาเก้าอี้แหม2ตัวเนอะ
อ๋อทุนนโอ้ยวันนี้ฮับบุญมานักเนาะโอ้สาธุสาธุเอาละปอบสุเวศนางพรศิริกันทวงศ์บ้านหัวเวียงถวายธรรมยาตราไปน้ำบ่อสาวา100 บาทแม่บัวลอยท่าเรือนบ้านสีเวียงตองอำเภอเวียงป่าเป้าถวายธรรมยาตรา100 บาทอนุโมทนาบุญกับอีปออีแม่ทั้งหมดเนอะตุเดินไปปุ้นก็จะเอาบุญให้อีปออีแม่ทั้งหลายไปช่วยครูบาอาจารย์สุภักษรสุภักษรสุภักษรนี่เนอะแส่เหงคนอื่นล้มีก่อจ้องคือไผ่มีก่อบ่มีเนาะไปแล้วเดินทางโดยสวัสดิภาพแม่บัวคำวงศาหอมหยังมันบ่สาวามาเพ่กวนสมองคู่บ้ายุ่งเปิ่น น้ำบ่สาวามานี่อีแม่หยังแม่เอ้ยวงพันตาบานวังมนเนาะวังเหนือห่วมบุญน้ำบ่สาวาเอาได้ไหมสาธุอาจารย์พระมาครูมหาสมชาติตนนี้ละหันกันละการน้ำกาแฟเนาะสาธุบุญทักษายแม่เนอะใจประโยชน์ทางพระพุทธศาสนาโยมแม่เฮ้ยเฮาก็ทำเพื่อประโยชน์กับส่วนรวมดีกะวันหลังก็โทรไปหาพ่อกับแม่ล้อมบุญเจ้าฟ้าล้อมบุญเจ้าฟ้าแม่น้อยทะล้อมเวียงป่าเป้าทำบุญเก้าอี้1 ตัว150 บาทแม่นายเอกกมลเอกพลนางทิพวรรณเด็กหญิงพิมลรัตน์สิงห์สุขสิงห์ถวายกระดิ่งประดับพระธาตุเนอะแล้วก็อาจารย์สุขสิงห์เวียงป่าเป้าอันนี้บอกว่าถวายอย่างก็ถวายพระธาตุสี2 เมืองนี้ละแม่บัวลอยท่าเรือนบ้านสีเวียงป่าเป้าถวายร่วมบุญกับพระธาตุสี2 เมืองแม่เสงี่ยมเปงเมืองบุญร่วมบุญเจ้าฟ้าพระธาตุสี2 เมืองใส่เลยอีแม่ว่าจะได้เก้าอี้เนาะแม่จันสมอินตาเก้าอี้1 ตัว160 บาทเนอะสาธุศรัทธาสาธุชนทั้งหลายอีปออีแม่เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพปลอดภัยเนอะมีหยังก็ช่วยกันเติมกันเนอะไผ่บัวบางกลับไปไหนช่วยเพลพัดปัดกวาดเก็บโต๊ะเก็บเก้าอี้ช่วยกันเนาะครูบาอาจารย์ก็ช่วยเตรียมตั้งแต่เจ้าแล้วเสร็จแล้วก็ถ้าพี่น้องเขาช่วยกันเพลกันพัดครูบาอาจารย์ก็จะได้ทำภารกิจอย่างอื่นช่วยกันเนอะเอาบุญด้วยกันเฮามาห่วมกินห่วมตานด้วยกันที่นี่บ่ใจวัดวาอารามบ่มีเจ้าภาพเจ้าศรัทธาคอยดูแลบ่มีญาติโยมคอยดูแลก็อาศัยอีปออีแม่ที่มาร่วมบุญด้วยกันเนี่ยก่อยช่วยกันพอกันกอยไปเนอะบ่ใจเป็นของหน้าหมู่ศรัทธาบ่ใจของท่านพระครูอภิวัตรบ่ใจของหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอบ่ใจของครูบาอาจารย์ตนได้สักอย่างเนาะเป็นของหน้าหมู่เป็นของเจ้าพุทธเป็นของพี่น้องหมู่เฮามีอย่างเขาช่วยกันเนอะช่วยกันเก็บช่วยกันเพียวอนุโมทนาบุญครับอีแม่ทุกคนโยมแม่พัฒนันมาจากเชียงใหม่มาช่วยเกี่ยวเพียวมาช่วยเพียวช่วยพัดทางตาเจ้าละเอาหงตาลมาตยนะแม่ดวงมาลัยปัญโยบ้านสันเข้าแคบกลางไปเห็นแล้วก้าแม่สมพรรัตนาคุณสมพรรัตนาไปแล้วแม่พองพันธ์ใจหลวงสันเข้าแคบกลางเนอะมาเอาป้อปัญญากันทวีเดี๋ยวจะเอาฝากโยมแม่เตรียมจันไปโยมแม่ฟองจันโยมแม่เตรียมจันไปเนอะเจ้าอีแม่จะกลับแล้วเนาะอีแม่จะกลับแล้วกะโยมแม่ดวงดีว่าจะได้อีแม่ธรรมะยาตากะธรรมะยาตาอีแม่เขียนคนเดียวไปก่อนครูบาเบิ้ลไปก่อนครูอีแม่เจ้าอีแม่เอามาแล้วเราใบจองอีแม่เอาไปแล้วกะแต่กี้เขาอ่านชื่ออีแม่กะเจ้าแม่เอามาแต่ว่าแล้วเหรอกะเขาอ่านอยู่แหละแม่ได้ยินเสียงชื่อแม่ก็เลยบอกแม่เอามาแต่ว่าแล้วแล้วเนาะแล้วก็ดีแล้วก็ดีแล้วสาธุแม่เนอะสาธุแสดงว่าฟังอยู่เนี่ยเป็นฟังกันจัดหลายเนาะฟังกันจะดูเพิ่นก็ฟังกันอยู่บ้านเนอะก็เหมือนกับได้อยู่ที่นี่นะศรัทธาที่นี่ก็ทำหน้าที่ไปเนาะก็บอกประชาสัมพันธ์ไว้ตอนนี้ศรัทธาญาติโยมพี่น้องจากต่างดอยหลอกก็ดี
พี่น้องจากต่างเวียงป่าเป้าก็ทยอยกันกลับไปพ่องก็มีพ่องก็ช่วยกันช่วยกันเพี้ยวกันพัดที่นี่เนาะก็ขอบคุณนะขอบคุณแทนครูบาอาจารย์กุรุกูองค์นะอีปออีแม่หลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอเป็นเป็นประธานสงฆ์อยู่ที่นี่หลวงพ่อก็รักพอรักแงงอยู่เนอะศรัทธาช่วยกันหลวงพ่อก็ดีใจนะศรัทธาพี่น้องเอาอีแม่บ่ห้องลูกนะกะคุณแม่กองคำทองคำเปิ้นบ่ห้องว่าเขาบ่แวะว่าแม่ของคำบ้านแม่น้องสันสลีหลักหันบ้านแล้วปอกกำนั้นจีพอแล้วอนุโมทนาอาจารย์อนุโมทนาไหนอาจารย์มีอย่างจิ้งจองเหรียญล่ะตุลุงมาสถานเนอะบัดเดี๋ยวนี้กี่โมงเพราะอาตมาจะออกเดินทางบ่ายโมงครึ่งถ้าบ่ายโมงก็จะเตรียมตัวแล้วบ่ายโมงครึ่งก็ไป12:21 นาทีแล้วครูบา40,000 ตอนเนอะขอบคุณในบุญบารมีธรรมของท่านอาจารย์รัตมาสมชาติที่ได้ เอ่ยกับสตาญาติโยมท่านทั้งหลายวันนี้ท่านอาจารย์มาสมชาติเดี๋ยวสักครู่ท่านได้ฉันเสร็จแล้วก็จะได้เดินทางธรรมยาตราเขาเดินธรรมยาตราไปยังอำเภอฝางน้ำบ่อพระบาทอุดมน้ำบ่อสาวาก็เป็นที่บรมวลเด้อจะตาญาติโยมงานสืบชะตาถวายเจ้าฟ้าปั้นลมเนาะแล้วก็ถวายต้นพระป่าอย่างก็ดีก่อนอนุโมทนาทุกท่านทุกคนที่ได้มาร่วมทำบุญและได้ ถวายต้นพระป่าเป็นจตุปัจจัยจำนวนมากหลายพระสงฆ์องค์เจ้าตั้งบ้านเฮาเนอะเบียงกระเป้าทายังปิกเดือนิมนต์ช่วยกันเคลียร์ครัวกำเนอะนะขอเมตตากรรมนะขอตั้งบนนี่มันก็ท่านพระครูเลขาครับขอบพระคุณครับเนาะท่านพระครูเลขาหลวงพ่อรองเจ้าคณะวัดพระสิงห์วรมหาก็ได้เดินทางกราบขอบพระคุณอาจารย์พระครูเนอะวันหน้าต้องมานอนด้วยกันนะวันหน้าต้องมานอนด้วยกันอนุโมทนาสาธุกับทุกท่านทุกคนทุกที่ทุกทางทุกจังหวัดทุกอำเภอบอกว่าจะเป็นเชียงใหม่ดอยลอบอกว่าจะเป็นบางเหนือลำปางเบียงป่าเป้าที่ใกล้ที่ไก่ที่บ่ได้ตักได้ตายก็ขอสุมมาไปบุญกุศลวันนี้ก็ได้ร่วมงานร่วมการกันช่วยกันทุกฝักทุกฝ่ายโดยเฉพาะท่านพระครูอภิวัตรพนาภิกรมได้ตอนนี้ก็ได้เคลียร์ตังบนนั่นนะเปิดเขาว่าเคลียร์ครัวละหลังจากตีได้สืบชะตาปัดเคาะเลาะน้ำเรียบร้อยหมดแล้วกราบขอบพระคุณพระสงฆ์องค์ข้าเจ้าครูบาอาจารย์ที่มาจากม่อนฤาษีที่มาเข้าปริวาสกรรมกราบขอบพระคุณครูบาอาจารย์มหาเถระนุเถระเจ้าคณะสังฆาธิการทุกวัดทุกวาที่ได้มาร่วมบุญในครั้งนี้วันนี้ก็ถือว่าเป็นบุญงานกุศลที่เราได้ฉลองศรัทธาเจ้าภาพเปิ้นซ้ำเป็นวันเกิดตัวก็ขออนุโมทนาให้อยู่ดีมีสุขพ้นทุกข์โศกโรคภัยขอบคุณอนุโมทนาทุกโรงทานบอกว่าจะเป็นโรงทานลาบวันนี้ลาบถูกใจครูบา40,000ขนาดแล้วก็อย่างข้าวจีข้าวปิ้ง เหมาะเมื่อกี้นั่งกับพระครูเลขาหอมสดยำพักก็เหมาะนอส้มก่อนลำเหมาะแต่เนาะก่อนอนุโมทนาสาธุกับทุกท่านทุกคนที่ได้มีเจตนาศรัทธาได้ร่วมกันนำข้าวปลาอาหารมาถวายเป็นทานขอบคุณอนุโมทนากับพระสงฆ์องค์เจ้าที่ลงแรงกายแรงใจได้มาสวดโยโกห้องติมบ่อนพระศรีสองเมืองในยามค่ำคืนตุยธรรมาภาพวันนี้ก็จะได้กลับเข้าวัดแห่งกรรมก่อนวันพุธก็สาธุอาจจะปิกแล้วบ่เมืองน้อยจะปิกแล้วเนอะรถจะออกละไปต่างเมืองน้อยขอบคุณโมทนาศรัทธาญาติโยมบ้านเมืองน้อยได้ทำอาหารเข้าป่าอาหารมาถวายเป็นทาน
ได้บุญเมื่อคืนตมาจะได้ไปร่วมงานที่สามเณรปฏิบัติธรรมที่ประจาแม่ห่างอยู่ศรัทธาญาติโยมนะก็จะได้นำศรัทธาไปโอ้งานบุญงานกุศลวันนั้นก็ไปเทศแบบด่วนจีก็ช่วยเหลือกันไปในทางด้านทางต่างๆขอบคุณอนุโมทนาท่านกำนันองค์อาจขันใจตอนเจ้าก็ได้ให้ลูกบ้านเพิ่นได้ทำอาหารมาถวายมีใครทำอาหารถวายพระสงฆ์อยู่นี่5 ตนเน้นตนก็ตอนเจ้านี่จีนี่ก็ฝั่งมาอย่างด่วนก็อนุโมทนาสาธุแล้วก็ได้สั่งเอาน้ำขึ้นมาใส่ถังเพื่อจะให้ศรัทธาญาติโยมได้ใจขอบคุณโมทนาท่านกำนันปกิสารพันธ์ได้มาร่วมบุญร่วมกุศลด้วยกันตัวกำนันตำบลแม่เจดีย์2 ตำบลนี้ช่วยกันพักกันแป้งกันศรัทธาญาติโยมนะอันนี้ก็ถือว่าเป็นสายบุญที่เราได้เพิ่งปาอาศัยกันในด้านของกำลังของเปิ้นนะบางครั้งนี่เปิ้นเอากำลังมาช่วยกันนะก็อนุโมทนาสาธุส่วนพิธีกรรมต่างๆวันข้างหน้าก็รอฟังทางวิทยุศรัทธาญาติโยมท่านอาจารย์บรรยงเปิ้นก็จะประกาศว่างานจะมีอย่างใดเวลาใดที่แน่ๆก็วันที่14 กุมภาเนี่ยนะวันที่4 กุมภาเนาะวันตาลพระป่าต้นไม้นะเขาจะทำตรงนี้มันล่มลื่นขึ้นอีกครั้งหนึ่งแล้วก็วันที่18 19 20 21นะมีนาท่านใดตีจองเหรียญจะไปลืมเนอะอาตมาเป็นผู้รับจองเนี่ยครูบาศรีหมื่นแจ้งไปเลยนะว่าเอาใบรับมาฮับเอาเหรียญเนอะใบสีเหลืองๆที่ท่านได้ไปนั่นน่ะเนาะนี่มารับเอาเหรียญตียังมาได้มาเอานี่ก็แม่สมพรรัตนาบ้านปลาเมือดเนาะยังได้มาฮับเอาเตื้อใบรายรับนะพ่อปัญญากันทวีบ้านโชคชัยแล้วก็แม่พองพันธ์ใจหลวงบ้านสันเขาแคบกลางแล้วแม่ดวงมาลัยปัญโยบ้านสันเขาแคบกลางอันนี้ยังได้มาฮับเอาใบเตื้อนี่นะจะได้แห่ก็ยังบอกปิกเตื้อหรือยังใดก็ได้ยินก็มาเอาเด้อก็ในงานนี้จะสำเร็จบ่ได้ถ้าขาดศรัทธานาบุญและญาติโยมทั้งหลายถึงแม้ว่าจะมีขออาจารย์สมชาติยังอยู่เนาะยังกำลังจะไปเก็บครัวอยู่เพราะว่ามีเจ้าภาพรักแล้วแต่ก็ยังต้องอาศัยบุญบารมีศรัทธาญาติโยมได้ร่วมด้วยช่วยกันก็ขออนุโมทนาในจุศลและเจตนาอันดีอันงามของเฮาท่านทั้งหลายบุญกุศลนั้นจะได้ต่อตุ้มหุ้มห่อเฮาทั้งหลายนั้นไว้เสวยไว้ภาคหน้าก็ดียามที่เฮารับตาลาโลกไปบ่มีกุญแจครับใครมีกุญแจตู้บริจาคติโต๊ะนี้ขอเอามาเปิดกรรมครับกุญแจตู้ครับก็ตอนนี้ครูบาอาจารย์พระสงฆ์เขาเจ้าก็เก็บเสื้อสาดอาสนะดอกจัดฮือตัวเก็บตัวก็อนุโมทนาสาธุในส่วนที่ท่านทั้งหลายได้ช่วยเหลือจุนเจือกันมาตลอดวันหน้าถ้ามีงานบุญเขาก็จะมาช่วยกันจะเนาะเป็นบุญเป็นกุศลทุกสิ่งทุกอย่างอันบุญทานการกุศลนั่นใครทำคนนั้นได้เนาะใครทำคนนั้นได้ก็ขออนุโมทนาปัตตานุโมทนาทุกท่านทุกคนเนาะอุตส่าห์ลุกจากบ้านจากกองที่ไกลที่ไกลเดินทางมากันเจ้าจี้บางพวกนั่นก็หอบหิ้วสัมภาระเข้าป่าอาหารมาเป็นลงทานกินนำสำราญเสร็จแล้วก็แยกย้ายกันไปเพราะว่าช่วงนี้มันอยู่กันสุ่มนุ่มกันม้วนกันได้ก็ระมัดระวังตัวเนาะส่วนของกิจกรรมต่อไปวันหน้าเขาก็รับฟังกันทางวิทยุเนาะรับฟังกันทางวิทยุส่วนของงานบุญงานกุศลจะมีอย่างไรก็ว่ากันไปทำกรรมหนึ่งเนอะใครจะต่อสัญญาณเสียงตอนนี้ก็เปิดเพลงไปก็ได้เนอะดีเจคนคุมเครื่องจะหยุดพักก่อนจะไปช่วยบนเก็บหันเก็บนี่ก่อนสุดท้ายนี้ก็ขอทุกท่านทุกคนนั้นเดินทางกลับบ้านด้วยความแคล้วคลาดปลอดภัยถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพขอคุณพระรัตนตรัยบุญบารมีพระเจ้าสี่สองเมืองพระธาตุประจำเมืองพระธาตุดอยตุงพระธาตุดอยสุเทพจงปกปักรักษาศรัทธาสาธุชนทั้งหลายให้เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเหมือนกันทุกท่านทุกคนเดินกันน้ำกับไฟสาธุโยมแม่จีเนอะสาธุโยมแม่จีอยู่ที่ไหนบ้านสุพรรณวัดสุพรรณสาธุเนอะนโมทนา
สาธุโยมแม่จีเนอบุญรักษาเจริญพรเนอ้าวเปิดเพลงเอาเนาะตอนนี้ตัดลุงตุ้งยองเอาตุลุงก็ไปหำศาสตร์หำเสือโดยเปิ้ลอาจารย์พระครูว่าไปต่อก่อนไปต่อไม้ก่อนสัญญาณยังไม่ตัด ก็เลยมาจ่าส่งตังให้พี่น้องเนาะส่งตังให้พอออกศรัทธากำลังปิกบ้านปิกจองวันนี้ก็พี่น้องศรัทธาหลากหลายทั่วสารทิศตกเหนือออกใต้ก็มากันนักกันหลายอยู่แต่ว่างานของเขามีเพียงกึ่งวันก็สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีเนาะโดยเฉพาะก็วันนี้เต็มอกเต็มใจดอกไม้ย่ำตันเหี่ยวได้ไหมครูได้เสียดาย เอามาประดับเลยนะโอ้คุณแม่คุณโยมพัฒนันแม่เขาก็ช่วยกันแปลงแล้วก็เอามาประดับต่างงานเจต่างแก่งเจดีปกติก็มีอยู่แล้วอันนี้ก็ต่างบนศาลาตู้ไปอ่อยเขาเนาะปกกำนันโอ้ยปกกำนันเป็นนายกหรือละยกเก้าอี้ งานของเขาเจริญพรเนอนี่วัดมังตาอันนี้เปิ่นได้มาถ่ายรูปถ่ายหุ่นเป็นที่งามเนาะเป็นนั้นช่างภาพประจำงานโดยต้องขอขอบคุณกับพี่น้องสถานที่ร่วมด้วยช่วยกันวันนี้ได้รับความเมตตาคณะสงฆ์จากคลื่นสีขาวโดยการนำของท่านพระอาจารย์วีระนะนี่เปิ้นจะมาเข้าปริวาสแล้วก็นำปาพระสงฆ์จำนวนถึงหมดได้มาเจริญพระพุทธมนต์มาสวดมนต์ในวันนี้นะเจริญพระพุทธมนต์เปิดว่าเป็นการสิริมงคลครับตนกับตัวเจ้าภาพแล้วก็พร้อมกับศรัทธาญาติโยมทั้งหลายทุกท่านและก็เมตตาบารมีธรรมในพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านพระครูนิวิตศิลสังวรหลวงพ่อใหญ่เขาเนาะเจ้าคณะอำเภอเวียงป่าเป้าพร้อมด้วยท่านรองตัวยแล้วก็คณะพระสงฆ์ทั้งนั้นเนาะแม่งานใหญ่ที่ได้มีส่วนร่วมด้วยกันงานของเขาเนี่ยดูโอ้กำนันตีนี่ไว้ได้กลางจัดตากำเดียวแล้วไปเลยกลางจัดตาแล้วก็เสือศาสตร์อาสนะทั้งหลายก็เก็บหมดเยอะการคนเดียวอีทหิมตายเยอะการหลายเหมือนเปิ้นเล่นอย่างเปิ้นว่านะเอาละโยมเนอะไปเอามีเพิ่มเติมเนาะขออนุโมทนาเนอะที่เปิ้นมาร่วมทำบุญโดยเฉพาะก็มาสั่งจองเหรียญพ่องอันนี้มีเพิ่มเติมเนอะแม่เอี่ยมเราแล้วก็เราแซวก็ฮะมันเขียนไว้2 ตัวนึกเราอย่างแน่กันเราแซวกับเราแล้วเนี่ยนะขอบคุณคุณแม่อันนี้ด้วยเนอะอันนี้แม่แม่ศรีดานะฮะแม่ศรีดาเพื่อนมาเป็นขวัญใจแฮปปี้เบิร์ธเดย์วันเกิดตุลุงด้วยมีแม่ทองคำพรหมมินก็ร่วมทำบุญก็อีก1 ตัวเนอะแม่ทองคำพรหมมินแล้วก็อันนี้แม่เอี่ยมตัวเนอะแถม1 ตัว2 ตัวเนอะ300 บาทเดินทางปิกบ้านปิกจองโดยสวัสดิภาพโดยปลอดภัยเนอะวันนี้ได้เต็มอกเต็มใจได้กินได้ทานกันเนาะจากนี้ไปก็เดือนหน้าแห่งกรรมเดือนหน้านี้ก็วันที่14ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณทางพระมหาสมชาติชาตะปัญโยนะอันนี้นักเดินนักเตียวธรรมญาตานี่เปิ้นก็จะเดินทางโอ้เดี๋ยวนี้ได้เลิกงามยามดีสักกรรมเปิ้นก็จะเดินไปจะไปเลี้ยวไปทางแม่ริมโพดขึ้นไปทาง
อำเภอแม่ริมแม่แตงพดไปทางเจียงดาวแล้วก็พดขึ้นอำเภอฝางเปิ้นกะประมาณ10 วันเนอะญาติโยมกะประมาณ10 วันจะถึงวัดพระบาทอุดมน้ำบ่อสาวาเพื่อจะได้ทำบุญที่วัดน้ำบ่อสาวาบำรุงสถานีแต้มตุยอีหลงนะแต่วันนั้นก็2-3 วันไปทำบุญที่วัดนี่นะฝ่ายหินนี่เปิ้นได้เวลาน้อยเนาะแต่ว่าเปิ้นมาทำบุญส่วนตัวก็เอาหอมหมดเลย เอาหอมที่วัดฝ่ายหินหมดเลยได้4 ปันป่าย5 ปันเนี่ยนะแล้วก็วันนี้เปิ้นก็มาช่วยมานอน2 คืนโอ้กันมีอาจารย์มหานี่ก็นักแก่เนอะ ได้ช่วยแบ่งเบาภาระกันไปยินดีนะโยมเนอะเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยทุกตารางกิโลเมตรของการเดินทางกันนี้มีจิตอาสาเนอะทางบนนั้นก็มีสวาตุเจ้าตุปี้เป่งตุปี้บุญเก่าตุปี้อ๋อยแล้วก็ลายรูปลายตนลายองค์นะตุปี้หนุ่มโดย ช่วยกันปฏิบัติปัดกวาดแล้วก็ขอบคุณทางคุณแม่จันเพ็ญคำโพธาเขานี่จิตอาสาแม่พัฒนันคุณโยมพันนิตาเขานี่ด้วยการปฏิบัติปัดโปกกวาดเพลปิกง่ายเตื้อไอ้ลูก ตุลุงก็ท่านพระครูกัลยาณปราโมทท่านพระครูสถิตจวนปิกตัวกันว่ารถว่างอยู่ไอ้ลูกโอ้ก็เฮาก็มาโดยเปิ้นจะบรรละได้กันใดนะเจ้าโชคดีเนอะโชคดีเจ้ามาโดยเปิ้นนอนโดยเปิ้นถึง2 คืนจะมาละกันง่ายๆมันบังงามหน่อย มาโดยกันปิกโดยกันท่านพระครูพยายามปิกด้วยเนี่ยทำใจตุลุงรอดปิกก่อนก็ปิกเตอะไอ้นี่นะถ้าอย่างใดก็ดีผมมันแล้วการเนี่ยนอนคืนเนี่ยลุงก็อยู่ต่อนะกะอยู่ด้วยกันเนี่ยเอามันแล้วการแล้วงานเนาะมาด้วยกันไปด้วยกันไม่ใช่มาลอยแพ เอามาแล้วการแล้วงานว่าเนาะสถานใดๆก็จิตอาสาแล้วนี่นะตึกกันแล้วก็จะนอนทั้งคืนเลยนะนอนก่อนนอนนะเนาะ แล้วก็ขอบคุณทางคุณแม่ครูธนวันโดยเนอจิตอาสาแท้ๆอันนี้นี่ช่วยหลายอย่างตั้งแต่ห้องน้ำล้างถ้วยหมดอันนี้นะตั้งแต่ปฏิสัมพันธ์ต้อนรับนะต้อนรับโหวัดกามอย่างกาองค์ตาลกาจะเอาจุดไหนลงที่ไหนก็ขอบคุณคุณแม่ครูธนวันตัวเนาะแล้วก็คณะสัตยาหอทั้งหลายทุกท่านตัวเดี๋ยวก็สังฆทานนะก็เอาละวันนี้กะเนาะ ครูบาอาจารย์จะม่อนฤาษีเพิ่งเอาไปก็ไว้ที่เนี่ยหนุ่มกำล่ำไม้เขาก็ไปฟังไปทางใดเนอะช่วยกันกำเนี่ยพ่อกำนันไม่ย่ำไปไหนได้ลูกได้ช่วยกันกำอันนี้จะร่วมทำบุญกันนะเดี๋ยวไปที่ท่านพระครูเนอะที่ท่านพระครูเดี๋ยวฮับปอนที่ท่านพระครูเนอะลูกเน้นก็เก็บกล้องได้เลยเนอะเก็บกล้องถ่ายทำเอาถวายท่านพระครูเลยเจ้าดีเนอะพ่อขอบคุณนะโอ้ท่านเลขาสาธุครับไว้สาเนอะโอ้ท่านเลขาก็ช่วยแต่กับพ่อหลวงก็มาส่งโดยอันเนี้ยได้ช่วยกันเนาะพี่หู2น้องหู1ช่วยกันเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันขอบคุณทีมงานวัดไฟหินด้วยเนอที่เปิ้นถ่ายทำนอกสถานที่โดยการนำของตุปินหนุ่มนะแล้วก็คนขับรถพลขับรถโดยแล้วก็ลูกเนนนัทพลโดยอันนี้เปิ้นของเปิ้นเก่งงานช่วยงานจนแล้วเสร็จเนาะอีแม่เขามีรถบอกด้วยจะโบกรถเหลือง แล้วก็จากนี้ไปศรัทธาญาติโยมสำหรับพี่น้องที่ได้โทรกันเข้ามานะได้โทรกันเข้ามาเปิ้นได้หอมก็จัดแจงไปตามนั้นแล้วเนอะเปิ้นก็โอนไปตามที่หมายเลขธนาคารของม่อนอันนี้นะที่งานเนี่ยนะธนาคารธกสที่ตามบอกเลขนั้นไป
โอ้ช่วยกันเก็บช่วยกันปัดช่วยกันกวาดตอนนี้ถ่ายรูปหมู่แล้ว จิตอาสาเฮาเนาะโดยกันนำของคุณแม่จันเพ็ญคำโพธาแต่ว่านั้นก็ป้าแผ่วแม่เลี้ยงบัวผินสุนทรเวชจากเมืองศาสตร์ปักกันวันซืนกันเนาะตานผ้าป่าที่วัดฝ่ายหินการชุดนี้ไปนี่ก็ม่วน ป้อนเลี้ยงไม่เลี้ยงต่างหลายเนาะแล้วก็โดยเฉพาะก็กินตานที่ไหนเพิ่นก็ไปกินไปตานร่วมบุญกุศลด้วยกัน ถือว่าที่ลอยต่อที่นี่เนาะลอยต่อที่ดอยนางแก้วนี้เป็นสิ่งที่สำคัญเป็นจุดสำคัญเป็นหน้าหมู่นะเป็นของหน้าหมู่ที่เราจะต้องร่วมด้วยช่วยกันเหลือแต่2 งานเนอะเหลือแต่2 งานที่จะได้มีขึ้นมา2 งานต่อไปก็มีนะ2 งานต่อไปก็จะมีกับวันเดือนหน้าเดือนในลดจากนั้นแล้วก็ง่อมมาเนอะศรัทธาเนอะง่อมอกง่อมใจแล้วสังฆทานก็คงจะเก็บไว้เนี่ยก้าเนาะ เพราะมันเหลือหลายอันนี้ก็คือว่าตังครูบาอาจารย์ตังวัดม่อนฤาษีเพิ่นบ่ได้เอาไปก็เอาละไว้นี่แล้วก็ที่เอาไว้กินไว้ทานช่วยกันคนกรรมเนาะช่วยกันคนสังฆทานเก็บหอมรอมไว้ดีเป็นที่เป็นต่างไว้เอาพระกำนันไปฟังปิกเนอร์ ช่วยกันคนโอ้ขอบคุณเนอะต่างจิตอาสาต่างหลายต่างๆแล้วก็ต่างครูบาอาจารย์ที่จะปิกวัดปิกวาก็เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยแล้วขอบคุณทางเจ้าของเครื่องเสียงตัวเนอร์เมตตาบารมีธรรมอาจารย์ท่านพระครูบวรธรรมาพินันท์แม่นะกัน เจ้าคณะตำบลแม่เจดีย์ใหม่เจ้าของเครื่องเสียงตัวนะแล้วก็เจ้าคณะตำบลเฮานะมาทุกครั้งทุกคราถ้ามีการมีงานแต่ละครั้งแต่ละคราก็ช่วยเอาเครื่องเสียงมาบริการแล้วโดยเฉพาะแรงงานนี่ขาดบ่ได้ ตัวพี่เป่งตัวพี่อ๋อยเขาตัวพี่บุญก่อนนี่สลาทั้งนั้นเนอะอันเป็นลูกศิษย์ลูกหาของท่านครูบาดอยเพราะว่าจะเป็นช่างปูนช่างเล็กช่างออกช่างเสื่อมมีนี่หมดตัวพี่อ๋อยเขาในใจได้หลายอย่าง เป็นสลามีหลายตนนะหลายก้อนหลายตนวันนี้หันตัวพี่การเฮ้ยได้ติดงานอย่า แล้วก็ขอบคุณทางท่านพระครูปริยัติรัตนโชติอาจารย์มหาเสาแก้วอันนี้ก็บัพพลาดทุกครั้งเนาะแล้วก็เมตตาบารมีธรรมอาจารย์ท่านพระครูชลทานพิทักษ์อาจารย์ครูบาแดงแล้วตะกี้ก็หลวงพ่อมานิดก็มาได้ตักตายกันน้อยหลวงพ่อมานิดถาวโลมีทำร้ายตนหลายองค์ที่ร่วมด้วยช่วยกันที่ได้เสียสละแรงกายแรงใจแรงปัจจัยในครั้งนี้ด้วยแล้วนอกก็เดียวจะได้นิมนต์ท่านอาจารย์พระครูได้ตัดสัญญาณวิทยุแล้วก็จะได้ตั้งเครื่องเสียงนั้นก็จะได้ยุติเสียงกันจะได้เก็บหัวก็เกือบจะแล้วเสร็จแล้วนะในช่วงนี้วันนี้อาตมาภาพพร้อมด้วยท่านพระมหาสมชาตินะตลอดถึงครูบาอาจารย์ได้มาทำหน้าที่โฆษณาเป็นโฆษกพิธีกรถ้าว่ากรรมอู้กรรมจ๋ากรรมใดก็ดีที่มันบาเข้าหูเนาะ ที่ผิดพลาดประการใดก็ขอส่งมาอภัยมาณโอกาสบัดนี้ตัวเนอะขอความสุขความเจริญจงบังเกิดแด่ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายทุกท่านทุกคนโดยเนอะขอยุติเพียงไว้ตัวอีโชคดีมีใจปะกันในงานหน้าเนาะอยู่ดีมีสุขเจริญปอน